เทียนนี้ลำอาการช่วยปัจจัยนี้อาการอมปีเอาไว้ซ้อมเรียดเล่ไว้กว่านัก HBA Bible Conference ตัวเขาดึงเงินจานชาจานส่งลอยกันนุนนักลำช่วยตู้ปัจจัยเสกันปัจจัยอามินเที่ยงทางเทศกาลเสในไทยจริง devotion อาการช่วยตู้ดึงเฮ HBC นีปีบัพติชัดอินพาสตาวันทัเจลเสอามานี้ปกวาเลเชวินประชาเตียงหัดจานกันเปกีอันนี้ขัดนักอสิจ้าใจมาจัดเตของท่านนักเล่เฮลมีเตชิมเรียลเฮลจ้าขันจานเตจงเฮอวันแข่งนนมีจงเขาไม่เห็นนะอามานี้จานอาหุนกันติมตัวเปียกติกาเห็นกันในโลมตุกชิงชันติกาชิมกันดูdevotion กันดีอินHBA General Secretary Reverend Champeng Mong Ne Don Nak Betoi Chim Nak Kha Ahon Ngai Te Lai I Chu Adi Tik Chun Kan Thut Dil Ning Le Chon Kan Chon Nak Kong Kha Khong That Nak Kri Fa Bu Lain Se Se HBA Lain Se Se Pe Zul Te In Khong That Nak Kan Hon Ngai Ten Ha Lai Tu Chan Chu Devotion Shwe Nak Chan Asalai I Chan Ngai Tu Kuda Kan Hon Chan hello สิแลจันทราจันสุงลอยกันเปตูกันเปเทียนบินทองชัยเกาเสHBA นี่กันนี้ขั้วไหลเรียนตัวมีปาสตาเตดิโวเซนจานะทองตะชิมระไอติมไล่เตะขันกันเอเจียนได้ขันอารักกัชิปกันลุงลบหนักตั้มปีกันไงเห็นบรรทุกจานให้กำหูบ้านมีสลาวลุงลบหนักตั้มปีกันไงให้กายกุมทองนี้และไหลกว่าเฟบรุรีนี่กุเลยนะครับ HBA เอาไว้ซ้อมงานแล้วไว้คัดหนักอาคันไอ้กาให้มินิสเตอร์รักแปลกกษตรตูกุมทองนี้แล้วกุมกุลแล้วกุมลี HBA เอาไว้ซ้อมเรียนหนักไว้ซ้อมเรียนแล้วไว้กวนนะ HBA Bible Conference นะ Devotion นะจันทรากับท่านจ้าลุงลบหนักตั้มปีกันไง จันทราขเปตู HBA กำปาเลยจงลุงลบหนักตั้มปีกันไงที่เขาเป็นชิมตากระดูมีเสในเห็นกำเบารัวกันทิลริดกันทบัดนักกันลงระไทนักช่วงว่าเห็นอาการเนมเข้าตูดิ่งตะตักเฮปะเทียนลองเสติเฮอปคัดหนักกันทิ้งลงวันตาเสติกระดูมีเสจะเทียวเทียมมีชันดากุมารที่มีในเห็นจ่าเทียวมีประคัดท่าสร้างกะหลักไงมีโจจะบรรทุกกันระไทกันทบาทกันถวกบาทกันทิ้งลุงอโศกเลี้ยวจานนี้ไม่นุ่งซุ่มตูน่านี่การลันหนึ่งกันเทียมหนักหาดิ่งกองขากันโจนเปียกจะโจเขาใส่ลำดาบอยปาที่เขาเส which way Lord ที่เขาเสเขาใส่ลำดาบอยปาที่เขาเสจะบรรทุกดิลมุนจะบรรทุกลุงระไทหนักทบาทหนักช่วงเห็นใจบรรทุกลำดากันสุดไล่ปะเทียนนังมานี่กันช่วยเขานังมานี่ลำกันมุสักตีข้ากาเห็นอาการสมดุบิมีเสกันนี่เห็นกันตอนมีกันกอรำปีกันตอนมีฟ้าตกสิ่งแรงnatural disaster กันตีก็ไล่ตาก็แก๊กทิลซีนิงสองอินหางหนักกันตองนี้พุ่นหางหนักกันตองจู่ชงเวียลเตะอาเบปีตกมีจนนี่เห็นซุ่มตูกันดีลมันกันเสจู่ไอ้กาเห็นกันโจมเปียกตูเสียเตะตรงนี้ฝากเปียกวันชิมเตะก็ไล่จ่าขันนี่กันดีลมันซุ่มตูมีหน้าอีไบเบิลละใส่อุ่นสาออกไงมีทิลประคัดช่วยสิที่จุดจีซูนี่one day at the time ที่จีซูนี่นี่คัดช่วงเห็นอันนู้นหนักอันต้นมีนี่คัดอันนู้นหนักอันขวดต้นหนักอันโมอันโจมเปียกหนักอันโมทิลประคัดอันชั่วเพราะว่ามาจูนี่อาคินอภิสินแปงมีนี่ดำหนักอันดูอันรักฟูติกาอันรักฟูนี่บอกอาขันอดัมเต้านะจ้าจนนี่หินกันที่มีให้ไปปีตกตูนี่จานกันในมีให้เอาไปปีตกซุ่มตูเวียลเตนี่เห็นฮีกันในมีจานนี้อาหารซงะกันนี่ลบซงะลบลซงะกันถาบาซงะบาดลซงะจูอินตะบาดนักชงจนมาจูนี่จูอัฐาบิกมันโคหาวจูอันนี้อัฐาบิกมันโคหนังหาจู
กันหินนี้อัฐาบิกมันไอ้หักหนักอารวงโจกันถ่ายสิงจ้าสีที่มีค่ะฮิกาหินจูเอชันดากุมานี่จ่าเทียลมีคนใส่ลำดาบอยปาร์ตี้มีชงว่าจ่าเทียลมีอะ not tomorrow but today ที่มีอเทียลมีก็วอร์ตุกมีเสถ่ายสิงะสิลาวินนี่หินนะถ่ายสิงะสิลาวินกันนี้จันตัมปีโจถ่ายสิงะที่กันตีเล่ามามีที่กันเห็นกันนี่หินที่กันผิวต้นกันถ่ายสิงไอโดยอัชัดโคหนังอันนี้จุกันนี่หินบักสิที่เฮตูสิง devotion อะไรท่าจังแปลกกันดูมีน่าเสจุจ้าจน not tomorrow but today นี่หินข้าสกาวนี่หินข้าทาบิกินกันนี่ติปเปนี่หินข้าทาบิกมีนี่กันสารจนกันถ่ายสิงข้าทาเขาอะไรที่มีข้าเอกาโซนหินจีซูจงนี่จะจงa ministry chung velte ha kam mu mi cho jesu ne nikhat chung ni atua mi jesu ne rian tuan nak cha ne kum thum la zaim zat te long ngai na in atua mi pa he nikhada tha big mi thil atua cha khan tuan bia tang di mi zo dam tam mi velte na dam duwa fu mi velte na an fu ni baka a tha wa cham deu ta tu a na so na vai ngai chi ta tu ti kha asalo na zup achun na dam lai te an zup ning bak en khan jisu ni adam tar thoma na ti kha jisu irian tuan naka kam hu mi se cha chun ni ka zo na jisu jong le chan rikhia mi ning in rian atun ti mi kha ka kam hu e not tomorrow but today thai jing a se lo ni hin na ani hin ni abi pit nak te kha se e jisu ni hin ni achang mi pau kha ni hin baka hen asar sia me thai jing athat nak ha cha si ti kha he kan kam hu kho mi se jisu ni in anun liao he ministry rian atwan ne vai lam chung hi thai a si tiang ba ka hen a chung he tlung mi rian pau kha vai lam chung tiang atwan chu zai de si ti achun mi sual na pe ni ke jisu ol lai la ke lai e thai mi na khan kam hu mi se jisu kai chu ka sual ro nga dan tan na ai mi ka si cha patiam pe na lu tika hun ka thai ve te ti tika jisu ne le mi kha ni na paradaya kai ma sin lai ti mi kha lukka thong tha angan kul lathum ame somni le pathum magam hu mi se david ne kolia ni israel mi punna azum cho na liawa khan an bilak chu zai de city a chon is kolia ni israel ni na israel ra kap chu kai ma ni kan zuam na te ni na israel ra kap na kai ma ni kan zuam na Philistine rakap boy pa athong mi kai mani kan zuam na te David le nak war tuk mi cho sam a kot khan nak Samuel angan lai sri ame somli le kan pa boy tlom pal te ka tiale ni na him boy pa ni nang ma chu kai ma ku chunga akapek lai e kan tha lai e na lu kha kan tan lai Philistine rakap bu chung e athi mi ruak na chu ni na hin vani azuang mi vana le vlai e mi srang na ni sina pek ka pek na lai te hikazon te ka vindu tuk mi zai tin tia vlai chung di lak ni Israel mi laka pathiana ti kha an ngat nak ha cha se te hi zon te ka du tuk mi se ni na Israel kai ma ni kan zuam na ni hin baka pathian ni ka ku chung nang ma cha ka pek chang na lu kan tan lai na sa hi van ya zuam mi van ai lai chu vial te chan kho nak chu Israel mi na sina pathian a ti kha mi vial te na ngal dang ha cha sia te chu ko war tuk mi se chu cha chun pathian ne khro hal thil atwa a thon na ai lak tar te ka hen mi vial te ni boy asi siang prang vial te lak siang prang asi na an thai kho na nganding cha sa sung zal menung pakhan ni sung pal nak cha sa pal lo boy pani athon nak kro hal nak thil atua te ka hen menung sumpang nak cha sa lo ama kha pathian asina kha mi velte ni an ngal kho na nga ding cha tu asung zal kam pathian min thok tham ko sa chu cha chu ni ka zo na ni hin api bituk nak te kha hi kam bible cha chung fiam te kam hu mi se chu cha chu ni hin na paradaya kai ma sin na lai te jisu ni afak big mi thi nak vai lam chung hi thai asi tiam bada khap nak rian atun jisu ni anun leo zonga mi dam tar nak rian atun luat tar nak rian atun chun a khap nak rian atun ni vai lam mi afak big mi thi nak hi thai asi tiang zonga akai a hol kho chung tiang pau khap nak rian atun
จู่ๆกันบ่อยปาจิสุคริจะเสจู่จ้าจนโดนมีเรานะตูซิงะท่าสร้างหลักดูมันกันนี่นี่อาเบปีตุกนิ่งเฮข้าก็เป็นลักตาดูมิเสอัปนี้นะก็มุจามิโจอีไลซาเล่บาลโปรเฟสซวมนักเสบ่อยปาจุปะเทียนอาเซียจนอามาจูจูโลบาลจูปะเทียนอาเซียจนอามาจูจูลฟอนเขาอีไลซานี่ท่าจำเมโมปะเทียนอับรามอิสักอิสราเอลปะเทียนนังมาจูอิสราเอลมีจุงอาหิมปะเทียนนสิไกมาจูนัสลกสิฮีทิลเวียลเตหินังมาเบอินกตัวที่ข้าฮิกาซอนจงอาหินนิหินอาหินลักตรเขาเตนิหินอาหินลักตรเขาจ้าจน not tomorrow but today กันนิหินนี่ท้าบิ๊กอินกันนิติบตัวหาเวกันนิหินนี่ท้าบิ๊กบักเก็นกันนุนหนักกันตนมีหาหนัก challenge กันปะปะเวอัฐาบิ๊กอิน respond กันแปลกเอาจะโจกันถ่ายจิงจ้าเสจูจ้าจนนิหินอาหินลักตรเขาเตีย prophet เอลิซานี่เอลิจานี่อติมิเส prophet จะลีละสมมา prophet ประคัดหลงใจตินินดาราทักหนักอะไรกระเบียกมีปะเทียนจะอนุ่งเนี่ยฮีกระเบียกมีกระปะเทียนอนุนตักกวาจุนฮี prophet จะลีละสมมามาหินอากาเดียวไล่เราที่ข้า prophet ไลซานี่อจุปักจัวจุบจ่าจุนรัลชาเตนรวมโจหนักตัวงำหนักเสเนี่ยหินปะเทียนเนี่ยกันปีตักเขาปะเทียนนี้กันจุงอาเขากันมีพุนจุงอาทูเขาอากันจบเก็ตเขาที่กันตักอาจนพอเฟตจะลีละสมมากที่ดิ่งกันสลายเราจนหาเวียลเตลักตัวขันปะเทียนอาศีตักนักกันไหลจันตักนักอันลักนักหาดิ่งจ่าตัวขันขากันจำดิ่งสิทธิข้าเอกาโซนเห็นวิลักตากระดูมิเสจูจ้าจนสจำหนักอันเป็นตัวดินหัวพอเฟตเดวเวียลเตขักถอยนันตัวมีใจมันรีสปอนด์ได้เราเอลิซาสจำหนักลองรีสปอนด์ได้ปะเทียนอนุงตักสิตีนักข้าลักจ้าพอเฟตจะลีและสมมาเวียลเตจวนงอตันดินเสียท่าดินเสียเนี่ยอนุงมีปะเทียนอาเบียตักมีไอบอกฉันตักมีกันเสียจนที่ออกประคำมาเราก่อนนี้นักติโมธีงานปลีเมปนิจงใจตะกันมูรีพุงขัดชิมนะอาจารย์เรมซงเรมโลซงชิมนะฮิซอนเตียนนี่นับปิดตุกหนักโจที่มีขัดเชียร์ล้อริเคียมีข้างไงนี่นะสุสงมีโซเจ้าติงตั้งไงจึงเจ้าเขาใจรวงอารวงโจไทยซิงที่มีข้ามาหนูมาป้าจ้าพันที่เราเขาเมนไทยซิงที่มีข้าใกล้มาจ้าทรงพันที่เราเข้าเป็นจ้าจนนี่เรียนปะเทียนนี้ลุงเสียงไงอินอันคิดมีเรียนออกมาจนนี่นะท่าเต้นตัวเขานี่นะเฟลเต้นตัวเขาอารวงจูไทยซิงที่มีพอลมิสกันไงงับมิสแล้วกันไทยซิงไงตัวจะกันปะเทียนหลอกเสียกันปะเทียนหลอกนั่นกันไทยซิงไงจ้าจู่ๆนี่หินข้าท่าพิกันแปลกมิสิจ้านี่หินเรียนข้าลดลาวสิติข้าเอกาโซนะจะเที่ยงชาดินขันวันนี้ส้มนะก็ดูมิเสจู่จ้าจนเอกาโซนะปะเทียนนี้กันเลี้ยงจงนี้คิดมีเรียนนี่ใจได้สิจูเรียนจูอัฐาบิกินกันตกเจียวหนักหาเราโดดมัดหนักจานไงเราอินจานเลี่ยมส่วนละเสตีค่ะกาโซนฟินชิมตากระดูมิเสจูจ้าจุน do it today ที่มีค่ะฉันดากูมาในจุนอาการโจนเปียกชิดมีนี่หินบักอาการตัวเขาเตนี่หินบักอาการตัวเขาจู่ๆปะเทียนเบียร์จะใจได้สิเตจนปะเทียนร่างฟ้าหนักหูจานจูอัตูเฮเสขับหนักหูนี่จนหินเฮเสจีซูเนี่ยจะใครจงขาโถเห็นหินนาหินหินนาหินขับหนักพานี่ป่าจงให้อับรามเตฟาสีเตลูกกาทองช้างอะไรกว่าเมปกว่านี่หินนาหินปะเทียนโอขันนั้นไทยอาจนลุงของดุมลาโอนำปูปานานี้ปะเทียนขาอันรักเดาเอเทศรัมมีอันรักนักสักบรรทุกขันลาโอจะโจนี่หินนาหินปะเทียนโอขันไทยก็หนักหาได้ไงเห็นพวกฝักไงอินขวตัวตันเล่นหนักอินปะเทียนนี้อาการเฟียลดูมีกะลิกลักอรังเดวินตัวจานเสกันนี้อัฐาบิกินใจทุกเอ็นดานเฟียนี้กันนี้ใจทุกเอ็นติบลำหนาไงกันถ่ายซิงไอโดหนังหาดิงจ่าที่ขานี่เนี่ยสมทานกันดูมีน่าเสครีฟ้ากันนุนหนักต
ตามิลนาดูนี่อินเดียตามิลนาดูสเตทประคัดอะพุ่งทุกอันไหนมีจ้นังมาหนหุ่นเตียอุ้มมีลีเซอร์อันที่คิงลังนักฟ้าเดียวเตะเสียจะจูกระไทยเราเว้ลีเซอร์ค่ะนังมานี่อิมปองปะวันจีนี่อุ้มมีคิงลังไว้ตะเกาเสียหรอมามันก็น่ะโถลโคน่ะโดยโคเราจนมุนดังนี่อุ้มมี11วุ้ยจนน่ะโถลเขาบันไลเราแวะเตะเนี่ยกันมาแล้วกันเดียวมุนกันมาแล้วกันเรียนเจียวเตะอัตยมีนี่อัฐาบิกมีมั่งมีซีรวมสิติค่ะสวมกันดูมีน่าเสียบอยป้าอับราฮัมมีปะเทียนนี่โลดลิ้นนักกะเปโลบอยป้าสินินเบียนักกับมีขกหูตาเขาทีกันนี่อเบปิตุนิงคาเซเซตันนี่ใจทุกอัฐามีกันตัวที่มีขใจอาเรลมีสลาเวนี่นักกันตัวล้านเราชงเปาจ้นี่นักกันตัวล้านเราชงเปาจ้ใจทุกเอทิลชาที่มีสองข้ากันตัวล้านเราชงเปาจ้เซตันอะไรมาปล่อยเราเซตันนี้อาเซียเริ่มตั้งเราตุจ้นี่นะกันตัวมีบักเสกันตัวล้านเราชงพอจะใจมาปล่อยเวเรากันตัวนี้บักขันโจลทำไอ้ทบต้นมีกสิที่มีค่าไอ้กาโซนนาหินชิมก็ดูมีเสเมนูกันนึงนะฮังนักกันตองเจียวดิจูฮังนักกันตนนิงมีและกันตนมีค่าไอ้ดังดีไอ้เล่าเจียวเราจูจ้าจุนมีประคันแนวหนักต้นที่กระสันในตายเราที่ออกชาเราอามาปนัดกันในดัดเวลหันเราชงจ้าตนมีกันหัลเขาเราจูจ้าจุนที่กาโซนนาหินฮังนักกันที่มีเฮซาปีเตนกันตนเจียวดิมีเสสมันเสโลทิลอดันเต้าตูโจฮังนักชงเอกันลุงพุทนิงตูเส what make a difference is attitude กันลุงพุทนิงตูค่ะทิลอดันเต้าดิตูเสจูปนี่ค่ะนอนแจกลักอันตรายจูประคันนี่จนนอนแจกลองเตมูประคันนี่จนอ่องเจียวเตมูชั่วดิ้งค่ะอามูสงสารไอ้รวมสงสารอเป็ดสงสารเลยนอนแจกลองเตมูมีนักจนอ่องอามูมีจูขลวดจู่ๆทิลดันเต้าตุจุเสนี่กันหาหนักเฮกันเจมจนตุเฮอาริตก็ไล่อังันก็ไล่สมันเสลทิลดันเต้าตุจุชั่วหนักเขาคำหูตุ้มเขาที่เฮสิติค่ะเฮกาโซนเห็นชิมกระดูมีเสฮาวดกลิเบอร์ที่มีนี่2005 รักชิมมีกลุงไงมีเบียประคัตใจเดสิติจะมีตั้มปีนี้นุ่นหนักช่างเร็วอันดุอากอลหนักดังนั้นไทยเราอันบอกฉันมีอุปาไม่ฟิล์มแล้วปาสตาร์สินันระกันโดดก้าวนะกันซอนโรก้าวนะกันจางฟ้าก้าวนะกันไทยเราแลกันเทียมเราหลวงอ่ะช่างเร็วสลาวินลุงตูกันแปะหน้าเทไม่นุ่งตั้มปีนี้เห็นนุ่นหนักช่างเร็วอันกอลโดดหนักอันกอลบอกฉันนะอันกอลจู่ๆอันบอกฉันมีปาสตาแล้วไม่ฟิล์มอุปาที่มีอันฟุน่ากันโดดก้าวนะกันซอนรัวก้าวนาอินกันเทียมเล่ารวงแล้วกันหัดเล่ารวงสองอาสเข้าเมเน่ช่างเร็วตูสลาวินลุงตูกันแปะจันนะตั้มปีที่เฮกาโซนะเห็นกันหุโคมิเซจ้าจน อินเดียอัมฟาดาจงสบีอัมประธานมิสบีจงสบีนี้อับดุลกลัมที่มีเนี่ยชิมมีจ้ามังกันที่มีจานมูมีคิดสลาวินอิดเขาลาวินอาการตัวตุกมังตักจุดสิเตจ้าจนมังกันที่มีจานกันนี่กันมัดมีแค่มังสลาวอิดเทียมลาวินอาการตัวตุกมังตักจุดสิจุจ้าจนอีกาโซนะนี่หินนี้ไปปิดหนึ่งขาชิมดูมีเสนี่หินนี้อัฐาบิกกันตัวเฮลนักรวงจุกันถ่ายจิงจ้าเสจ้าจนสตรีฟฮาร์วีที่มีนั่นไทยดีไลไม่มินทางอเมริกันทีวีโชว์มินทางตาเสฮิปาฮีอนุเนี่ยจนเปียเมนจุกฟ้าท่าจำแปงท่าเนี่ยจำมาจนนั่นนุนน่าไอ้ทางเตไลเตสตรีฟฮาร์วีนี่ท่าจำแปงมีจวนนี่จลำกัมมีมีกุดดอกเสกุดดอกป่าที่ท่าจำแปงมีจะบอยป่านี่นักทิลปักขัดกันฮาริมาจนนักจันทร์ละจนมีเวียลเตกชิบนาละไม่เห็นนังมาเดสิตยานี่นักอเมริกันไม่ปีนักันชิบนา it is God เตปัทยันเสียเตลำกำมีมีใครมาปากขันนี่นะอเมริกันทีวีโซซูเปอร์สตาร์ปักขัดละ20 million billionaireปักขัดไอชัวมีไปจังเนี่ยจู่จ้าจนนี่นักอเมริกันไม่ปีกันชิบนาใครมาจนลำกำมีสตรีทฮาร์เวร์แค่กระรักเส
ถ้ากระจำแปงบ่อยปานี้นะครับตัวโคหนักแปลกจุนมีเวียลแต่กบ่อยปาไม่เห็นนังมาในสิทธิ์กันชิปไหลตะกรักเตียนี่น่าอเมริกันมีปีนากันชิปนะนี่ฮิดิลมุนกับผักเอ๋ปะเทียนนะสิที่คาสตรีทนี่อากันชิปมิเสนี่ซุ่มถูกกันนุนหนักหินปะเทียนกันทองทัดหนักสงะเบียกันกันผักหนักสงะสโลกันประคัดเดวิดแมกุลงนี่อาชิมมีกวลไงมิโจมีดังนี้กับมูนาเซตีนต่างอากาศติมละเวลาปีมูนดูร่วงตัวต่างอากาศรวมไปเถอะ Don't climb mountains so that people can see you. Climb mountains so that you can see the wool. ที่มีเหตุมีนุ่งนี้กับมูนาเซตีต่างกายเขาแล้วที่มูนดูร่วงตัวต้นดูร่วงตัวหลักดิ่งดูร่วงตัวต่างกายติมนี่ซุ่มตัวกันหนักสองเห็นมีนี่กันทองชัดหนักเห็นอภิยังทาปะเทียนมีมันเสียกันตินาเสตีสิลาวินปะเทียนจุดทองชัดออกเวียออกหลักปะเทียนใจสองเวียตีแปกเสียนอาการโดตุปะเทียนสิจ่าเห็นต้นดิ่งตัวทองชัดดิ่งตัวอุปัตดิ่งแปกดิ่งตัวเห็นอิโถน่าเสจะโจอภิปีตักมีสิทธิค่ายกาโซนเห็นบนชิมตักก็ดูมีเสกระจานนี่ใจจันทานข้างหัลที่เราHBCนี่จานนั้นก็เทียลักโลจ่าวินพังโลกเอาหนึ่งแล้ว The winning attitude ที่มีจอห์นแม็กซ์เวลล์จ่าเดียวมีช่วงทางสร้างกระหลังไงมีโจกันนุนหนักกันตนมีตีหนักเห็นตีหนักเห็น The four formula of fear ที่มี to handle fear ที่จุดตีหนักจะใจติดนะกัน handle โคไหลที่มีอัปคัดหนักกันชิบมีโจUnderstand God see your problem เถอะapa kan nak patian ni ton mi hal nak amu kau ti hi fiang kau te chu he lamkal tu angan peli chunga khan fiang te kam mu mi se Hebrew chung zonga khan lamkal tu angan peli me kul lakwa an kan sau nak he kan hal piak lo te zoom tu nak ka xem la ai an ton tika tuk phok na an ton tika kan ton mi he boy pa kan hal piak ko te se cha chun John Maxwell ni the winning attitude ti mi tai nak lung put ti cha uk ti mi atial mi chunga chun ti nak a hen pakhan nak a zai man tuk na ton na ngai chet nak zong na lung re thai nak zong na thaba nak zong pathian ne hal kau ti he chia phut kau ti fiang kau te God knows God understand pathian ne thai kau pathian ne hal kau ka ton mi vial te pathian ne hal di kau ti hi apakhan na ka thai kau te apani na as a feeling confident and love that greater than the fear ral that nak lung thon nak kan nai kho na nganing cha ka tha cham te chu chu dot nak ti nak na ngan deu mi dot nak ka se ti nak na ngan deu mi dot nak chu chu lam kal tu na zong ni an cham nak bak se kan ni na sal rual ni hin na bia chu ral tha chin chin in kan chim na nga anol kan pe ka wan te an hal mi chu ral that nan ngai na ha se apani na ka pathian ni khro hal thil atwa mi kha nanun na ka hak ka te chu cha chun kan nun na ti na kan ton jeng pathian ni khro hal thil atwa mi vial te kha met mi ni dam na am hu na nga na ku chu sap lo athiang mi na sal jisu menin khro hal nak le mel chut nak chu tal kaun ha te pathian ni khro hal thil atwa mi pakhat makha ngak kau jisu ni athai kau jisu ni kan ton mi vial te thai kau ti mi le ral that nak lung thon nak nangai kho na nga ding cha tha cham ti mi khase apathum na chun pathian ni khro al til le atwa chuama kau ti mi ngak ti se apeli na chun be filled with the Holy Spirit thiang thraun khat kau ti mi khase thiang thrau thon na kan hel thiang thraun kha kan hel ti mi kha ika zo nen lam kal tu na zong kam mu mi se an ni ni than cham di tika ani pup na mun chu ani ni thiang thraun an khat ni pathiam bia chu ral thang ngai ngai in an chim ti mi kha lam kal tu chung kam mu mi se e strif small termon ti mi ni chau atial mi pakhat ku war tuk ri mi cho big problems big gal gat ti mi ka se hikahin hal na ngan pi kan nai hikahin
chu hal nak in angan deuh mi pathian kan nei ti mi chau khatia le chu chau chunga ka wal tok mi cho azai de si ti chun atak asmi walai ahin atak asmi ro chan nak atak asmi walai hi nadu zong du lo zonga atak ase atak asmi jisu ka ro chan na ngai tu se e chu cha chun hope is a person that le ro chan na kan ti mi hi a person ase chu chu jisu sia te chu chu bethlehem ko e a choro ai na ko chok me jisu ka ro chan nak tu se zum tu mi vial te kan ro chan nak chu jisu ka se hope is a person is in Bethlehem jisu ka se te chu kai cha tial mi wal tok mi chu pathian na cha thabik mi kha se pathian na cha athabik mi tip cha chung God's way or the hard way ti mi kha se pathian lam mo hal deuh nak lam da ti kha se ni ai chan chia chung kan nun nak hen pathian lam min mo kan kalai hal deuh nak lam min da chu cha chun Bible chu thiang chung zong kan mu mi ma thai thong cha chung a lam cao pi cho zul anwa me lam bi te cho mi tampi ni anzul khawlo ti mi kha he ka zon chung kam mu mi se e ro chan nak ni when we let hope lead ro chan nak ni kan shwe se kan ti ti ka ro chan nak kan shwe zo ro chan nak start with a surrender ante ro chan nak kan ti mi he zain dai thok ti chon zai mat ka se lo kati khâu bhakti lo ti asung pek na ai thok ni nia zum tu kan nun na hen jisu sinahin za sung kan pek lo chun ro chan na ai thok khâu ai lo thon nak thalai thok khâu ai lo thon nak thalai thok kho na ha chun kati khâu ti lo I surrender ti mi kha jisu sina za surrender kan chia na khan ro chan nak thon nak thal ti mi chai thok ti mi kha he ka hen kan mu kho mi se pakan pathian ne vai ni nak pathian vai ni nak akhot ji pe tu pathian se the God of another chance ante kan pathian chu second vai ni na akan pe than tu kan pathian city bi kha he ka hen kan mu kho mi se ne nia kan za ten mani pthi long ka chan tang chang e zai khom sia avan pakwa la mani kul riat se kri fa kan nun nak leadership pakhata ka chon mi ka or ngai mi pakhat cho the city chun kau kek le thrau shwe tu ti se kau kek ni chun natural and spiritual leader kau kek ni chun ka thua kho lai ti azu self confident saman se lo thrau shwe tu ni chun place confident in God pathian sina tu kho na achia pathian sina tu kho na achia kau kek shwe tu ni chun ka tu kho lai tai zup ka tu kho kau te ti thrau lai shwe tu ni chon pathian sina tu kho na chia kau kek shwe tu ne knows people menung cha thai also know God thrau lai shwe tu ni chon pathian zong thai decision making skill angai bicha thiam na angai kau kek shwe tu ni chon saman se lo thrau shwe tu ni chon decide based on God's will boy pa du nak chap chanin bicha na atwa chu te chu be pi tok me se kau kek shwe tu ni chun be cha thiam nak skill phun ngai ko ba chim thiam nak phun ngai ko saman se lo kan ni thrau lai shwe tu ni chon pathian du ning tu be cha nak kan thiam ha pathian du ning tu khai kan ni chak chan nak si sa ti khai ka zo na som ka du mina se mb chet an ti chung kai du nak lung thin angai saman se lo thrau shwe tu ni chon tang dol nak angai ti mi khai ka zo na hin kan hu kho mi se e menung vial te ne hin kan nun nak chung a hin chang hia pe ni chu chang hia pakhat chu zai da si te chon thil chlau setan thin hun nak na chuan nak du fa nak lung fa nak shok trol nak zai mat ka salauti nak I wa nak ma vial te kha chang hia pakhat chu se chang hia pakhat chu zai da si te chun lung lop nak dai nak dot nak ro chan nak toy dol nak vel ngai nak lung tho nak betak chu vialte chang hia pakhat chu menung vialte ni chang hia pani kan ngai chang hia pakhat nak chu na chu nak zial ngai nak li rok thol nak zai mat ka salauti nak san na tai lo ti nak saman se lo chang hia pakhat chu lop nak dai nak nangam nak dot nak ro chan nak toy dol nak vel ngai nak chu vialte chu se betak chu se chu chang hia pani la ka rol na pek deu mi pok kha tai nak
หูตูจะสลายจ้าจนโดดนักลบนักได้นักตูให้กันนุนนักให้ขาดแต่เดี๋ยวอุสิฮิจันเชียชงจันหัลชงกันนุนนักเห็นได้นักนางนักลบนักตูให้โรลไปเดี๋ยวอุสิที่เฮสมกันดูมีนะสิอดกนักอะเทียนสังฟันอดีบักเตสสังกระจานเนี่ยกระดีมาส่วนเราที่กระพันตุกนาขันนี่เห็นกันเดียวมุนเห็นฮัลก็มันเสร็จแล้วกันถ่ายซิงกันเจ้าเต้งหารัวชีบุญกันละจนผูกเขานี่เห็นกันเดียวมุนนี่ฮัลก็มันเสร็จแล้วถ่ายซิงกันเจ้าเต้งหามีรัวชีบุญกันละจนผูกเขาจุจ้าจุนอับรามลิงกุนเนี่ยจนในกลับหนักเดียวมุนค่ะอดิกหนักมุนเตะนัดเชียค่ะอีเฟียงจนแฟกเตนเดียวเตะในกลับหนักนัดเดียวมุนค่ะอดิกหนักมุนเตะนัดเชียค่ะอีเฟียงจนแฟกเตนเดียวเตะจนนัดชีค่ะนัดชีอดกหนักเลยนัดผักติกะนัดชีเบลค่ะเต็มจนอีไทยริโก้เตะนัดชีอดงจังไรที่นัดผักติกะเข็นเบลริโก้อีไทยริโก้จนอีไทยริโก้เต็มริโก้เบลริโก้ติค่ะอีกาโซนเห็นอาการฟอกชิมิเซกันนี่เห็นนี้อาชาบิกินกันมันโคกันมันโครวมนาวสิโลกันถ่ายสิงจ้ามาเดอร์เตริซานี่จนนิจานโจเลียมจังถ่ายสิงจกันพันริโลอาตูนิ่งร้องกันไงอาตูนี่ฮีอาหินทกนาวสิเตถ่ายสิงโจเลียมจังถ่ายสิงจกันพันริโลอาตูนี่ร้องเฮกันไงอาตูนี่อาหินทกนาวสิแต่มาเดอร์เตริซาเนี่ยกันอากันสมมิเซมาเตเรซาเนี่ยกันสมชันมีไอโดตุกอวลตุกมิโจกันไม่ไล่กันจีฮีอารวงโจนี่หินกันไงมีกันสอกสัมจ้าสิที่ก็ดูตุกมิเซมี we fear the future because we are wasting today อธิมิเซไทยสิ่งที่มีกันไม่ไล่กันจีนักอารวงโจกันนี่หินกันสอกสัมจ้าเสียกันนี่หินใจมัดเล่าปีอินกันเลี้ยมตัลลังมังรวงจ้ากันไม่เลยกันรีกันราวเชียนักจุเสียแต่มาดาร์เตเรซาเนี่ยกันทีมิเสจ้าจนกันนี่สอกสำเล่าเสกันนี่อาชาบิมังอุสิที่มีค่าชิมกระดูมิเสอดอกนักบิกะลิชิมบุอินนักอินคิสนักอินเบตักนี่แบกอาชาเดียวลิชิมบุอินนับมีสีนักอินเบตักนี่แบกมีสีอาชาเดียวที่ค่าเฮกาโซนาฟอร์เฟียร์กันดูมินาเสตูจิงดิโวเซนนะท่าจังเบตักเตลาสิติกันดูมิโซนี่หินนี่เสจู่ๆจีสุเรียนตัวนักอันนู้นนาต้นมีปอกชาบิกินหินค่ะอาเซลเล่อัตวนเบียจีสุตวนเบียใครโดเอเวลาจงชั้นตั้มปีเตียงนี่หินนี่เตียงจีสุตวนเบียจะชิมสเปงก็ไลอามินเตียงจุลหอกสเปงก็ไลอารวงจู่อันนี้หินค่ะชาบิกินมันจงซาจ่าเสกันดีลักจ่าบ่อยปานชวนนักคำแปลกๆเขาเสdevotion akan suai tu kan pastor pa chunga lunglom nak tampi kan ngai mun khat te ha thacham na kan rak ngai halai thacham ding kha ka van chim lai ka chim di tika kan di lak mun khat te kan dil halai kaima amen kan nok isom ten halai thla kan cham ding mi kan conference tlam tling te in kan tua kho nak nga pathian sina kan ap halai apan hi naka akan chon piak tu ding naกันปาเลปัตนิสนาเสลัสหาดูมนุงปัตนิสนาเสปะเทียนนี้อมันหานักนะดำนักทนนักอันหูนักดิงจ่าปะเทียนสินาทากันจำเปียกนาลายอปทุมนักคริฟาบูจ่าไลเตนทากันจำเปียกนาลายอันเรไทอันทาอบาบอยปานิทาจังอเปกนาจนอะไรเตอินคริฟาบูชงจงคอนเฟรนเลี้ยวไงเช็ดนักลุงรถไทยนักต้องเล่าเตนกว้างเตนกันจ่าหาจางอันชั่วโคนะดึงจ่าหินฮีปฐุมฮีกันจำนาลายกันชิมโคเรามีปีนเลยกันลุงชงเตจองเงินเฮลมจะกันดอกจำเจียวเตนนาลายจางฟ้านาเตนกันชุดหนักหุ่นเจียวกันเดียวนาลายจูปฐุมเตจูปะเทียนสนะจำหนักเป็นไงเฮาเซหมอปะเทียนกันนุนนาไงตูมาสบิการนเมนเชียงกันนินทังทัดโอยปานังมันนักันโดดนังมันนิลำนักันช่วยกันเดียวหุ่นกันซีนิงนังมันนินังฮัลดีโอยปังปะเทียนกันตนมีทิลเวียลเตซงโอยปานังมันนักโมดีมีเซโอยปานังมันนิลำนักันช่วยโอยปาอวัยสมเรียนเล่อวัยกวนา
Bible Conference บอยปาปะเทียน IBC ตัวโคนักจันทานักันเปกจากกันเนโลกันคอนเฟรนซ์สุงบอยปันนังมันอีกันปีโลนัสุนปัลนักบอยปากันตินเจ้าเตลทันโลบอยปังปะเทียนไงเจ็ดนักลงระไทนักวลัยนี่อัชัวปีมีบอยปาตรงโลเตอินนักกุดทนนักอินกันปีโลกันหุบเพงชามเกาโซเตียนัสินะจางฟ้าหันทางกันจำจนเปียกตัวบอยปาสมจังมีนาบอยปากันเสียเตปันหิสนาเซละสาดิ่งบอยปาสมมีบอยปานาฟาเลสนาเซบอยปาอันชิมอันพวนอันเรียลนักอันสักนักอาหินนาเทียงคราวโทนักอินท่วมนาโลบอยปาอีกามหัวนาอรกผ่านอ่างไงเขามีกันดีลักษณะเซบอยปาออนไลน์อินบอยปาอรกไงมีวิาติดจ้าคราวท่าจังกันหลักนักดิ่งจ้าบอยปานังมานิขัดชัวนักกันเปียกเปียกชามเกาโซเตียนในสนัดทากันจำบอยปาคลุนอินอากันอ่อนเปียกตูบอยปาตวนวาวลาตูครีฟาบูจงอากันเนลมตุกชิงเครนบอยปาอันเรียนตวนนักบอยปังปฏิทินคอนเฟรนซ์ตามกลิ่นโคนักดิ่งจ้าอลัมกิบินเรียไทยตูอันซีบอยปาอันเรียนตวนนักนังมานิปีนฮาลัมช่วยนะครีฟาบูชงจงทองปังเชียไทยนักหินลาวินบอยปานังมานิกันกิลเวงแล้วลำกันช่วยชามเกาโซเตียกันนุนนักและกันจานกันซีนิงดิลักนังมากุดเทียงลิมจงกันอินชันอากันกันตูจิสูเมนินซบนักให้ทากันจำกันปากันปะเทียนอาเมนทูนฮาไลตูจันจู HBA General Secretary Reverend Champeng Mong ni don nak bia toy menit pathum tia kan ti ma chung cho tam tling ten akan chimpiak nak ding cha good back nak have ban som now seนี่ท้าจานทากันลันสงสารตูกันเบียมีปะเทียนนี้ IBC มังเงิน avoidสอบเรียนระบบกวนนัก HBA Bible Conference ตัวคนนักจานทากันทันจ้าจานทาเปตุปะเทียนมินกันทางทัด IBC ครีฟบูจอลจักนักเรียนตัวนักเวียเตจงสงะอุปนักกันแปกกันในลมฮีคอนเฟรนซ์อะไรกายเขามีลำทาลำนายนอยากเอ็นข้าเต็งกับวันนี้ตอนโคจ่าส่งลอยตุกรักกายเขามีนันดีลักกันในดอนฮะอุปนักทรงกันในแปลงนานั่นกุศลกันในใจนาส่งลอยตุกนวมเตกันในตรงเขาหาเตียกันดีลักกุศลนักกันจะไปแบ่งทันเฮาส์เตกันในลมตุตันฮีไว้สมเรียดเล่ไว้กวนนัก Bible Conference จนเปียกตัวกันเสียเตปันฮีตามจริงแต่ในการเตรียมตัวเปียกราชาเตียนรักโทษจังกันยังไงตุกวันเดียร์ตาเขาจังฟาเตียนจันทำเป็นที่อินชักไล่เฮเรเวนดอกทัตันมังอาเซียชิบีซีนเซหันนักจานะคริฟานุนเตียอาการจนเปียกไหลจนทั้งไล่เฮปาสตาเบเนโกเซCCU lecturer ตัวเหลียวมิเซอามานีเฮนชัรทาร์มีสีนักเตียอันกันจนเปียกไหลกันในลมโคเรียของรามีนเหล่าหมอไทยแลนด์เตกันในลมตุกจนลากันสักเปียกตูดิ่งฮีไม่ต้องปัญหากันฝ่ายและกันสมนะปัญหาเต็มเป็นกันเดียร์เปียกตาโกเตจานกันเป็นไงจุงอ่ะกันฟนูฮีไหลกลางนั่นสิIBC ICAนูเตียเกไตชันนักกันเอามิสิโมอามินจูมินจีเซจนเฮกาเห็นกันฟ้าป่าเฮงุนเลี้ยนมงอาเซียHBCเซและสักอันเทียมตัวตันนวมเตียนจานกันพันปีไรกันในลมตุกนั่นกันเตลปิจ่าเตข้าดังลุงลมนักกันชิมันตีไรแล้วจานพังตัวเวียเต devotion อากันฟวยตัวเล่อากันตัวเรลตัวนั้นดีหลักจงอากันในลมตัวตันเฮกันต้นมีหานักทับอิงกันต้นเลี้ยวฉะไงอิงกันพอกเลี้ยวจานเซกันตีนักและกันเหล่านักจงอาทวดตินทวดตั้มปีอมเลี้ยวจานเซฮิเลียวจานะคอนเฟรนซ์นี่หินตั้มปีกันเทริตอาการชันไลกันเทริตอาจารย์เตอร์ไลที่กันซอมจุดจานนี้ฮิเตลองตุตันฮิจานกันมาอาการทีมตัวอรวงจุกันขวดจานเตหินพันนักรวงจงไอเตลอันนี้ฮิตัวเดียวเต็นสิโกเซกันตีกับคำนี้ชิมและเรลเจียอันสิโกจานจะลองเตลนวมเต็นนี่ฮิชงจะปนิทยังในถุมชงจานกันมังจีนฮาไลนวมเต็นทุดเดียร์ตีเล่
ตอนเล่นที่รวมกองหาสลติค่ะวันชิมกระดูเอมันได้ปฐมจะเลี้ยงเก่าจังไรเตียกรัวเอได้ที่ออกท่าจานเตะตัวชิมจานกันเงี้ยสิแลกันรักเบียชนทันเตลายตั้มปีกายล้อมประเทศนั้นดีลักษณะทัชวนักจุนเตอร์กุศลดนนักดิตัวกันชิมเปียกดูกันเชียจงลุงลบนักตั้มปีกันไงอันนี้ขัดนักอาศิจาเห็นทองทันดิ่งเตะอาจงตั้มปีอวันจาคันกันจันนิงอาเชลาตีหินเลาเตอินอันกันรวดเทียมนักหลายคากันเนนนฮะจนเปียกนักจ่าอกกันริเลามีก็จงริเลมจะอินตังะทองนิเตอินเวลาโคเสลายที่ขาทองกันเนนทันนาตูนายลัสาคาเบเทลบักดิชาดินปาขาสีติเตจงคากันฟันเรมดูมีอาศัยตูจะคริฟาบุไลนี้ทองอันวันกันทันไลทองทันอดีอินอีกาเห็นลัสานูเอมินจีนี่ลัสักนักขาอังไงไลอาศักดีอินโจนนักขัดนักเรเวนดอกทัดตันมังนี้อาการโจนเปียกไลประชาและมินิทไลงาขันดิดนักอวันตัวดิดนักที่จะลัสักนักขาอวันทันไลกาเห็นปางุนเลียนพุงนิคันลาอวันสักเตไลตูเจอคริฟาบุนี้เฮลมีทองทันนักเป็นไงมีนักจานสไลพาจุกษาไล่แล้วทองกับมันแทนไล่ทงนี้กลุ่มกุลและกลุ่มลี HBC Bible Conference กันคริฟาบัวกันตัวโคจะประเทียนมินกันทางเทเตอีกาหุ่นไม้รักรามีเวียลเตคริฟาบุนี้ลุงลอมเตอินกันอินโดนฮา HBA นี่อวิสมเรียดอวิกัวนะ HBC Bible Conference นั่นคริฟาบัวสลายอันกันตีติกากันอิลมตักอันไงส่งกันยังไงทิลทูซานตั้มปีกันตัวอะไรกันตีอปขัดนักปีกะไก่มะกระสมไก่เม็ดก้องนอนเต็นอเป็นหินักะกันสลิงฮีกันแขนลายกันตีกันแขนนี้ขีเดียนมุนให้กันผ่านสนายนกำเบารวกและกันสีนิงรวงะเชียงโคลนนะสัวละจนได้แรงอันใกล้โคนักถึงจะสเปกเอากันตีขีเดียนมุนให้กันผ่านนี้รัวเซียกันเทียมพรามุติคาโนลกันอินดูน้ำจีวุยดนเล่คอนเฟรนดนฮีถ้าชั่วมุนักเสมกันคริฟาบูถ้าชั่วตั้มปีนันกันพอร์กันอิลอมตักกันคริฟาบูซงสารเซียมดิ่งตั้มปีกันอิสารเซียมถ้าชั่วนันกันพอร์นันกันฟอม HBA กันนูและกันปาเล HBA รำชงมีเวียลเตนันจงะกันอิลอมตุกติคาบันนอลทานกันดูมีเสมกันทุดนักกันอินและกันเล่ากันเบียกอินอเตตโตจ้านันเสียอารมณ์ไหลแล้วสิมันเสโลอัฐโคชุงอินกันมะกันจวมีสิจ้านันมะทรงนี้อัฐโคชุงเตอินเจ้าทันเสียรักกันเทียมพรามูติคาโนลกันอินดูมินฮาเซมทุดนักฮีกันมะติมตัวอินจมนงเสียจ่าจนกันติมตัวชนะเตตุกันบรรทุติกาเห็นจะรุกทองทางกันถูกไหลเตะกันด้วยฮิกากันป่าเลยดาวทรงข้าจังฝันนักเตนขวยยาทูมีข้าจังฝันนักเตกันหนึ่งกันทุบยักนักไหลทรงข้ากันเป็นอินโนลฮะจนฮิกาจุงทรงทุบนักอมเกาจ่าขันทุบนักสารเสียมตูทรงนี้จู่ๆนั่นเป็นกันติมตัวเปียกนักไหลข้ากันอินโนลฮะขวลฮีกันมาติมตัวอันจนตั้มปีกันติมตัวมนุษย์สักแค่จ่าแรงกันติมตัวไหนนะตูเตียงกันสินขวลอภันมีเฮปริยัตนั่นเสเปซุลเตอินกันสินะนันรักกันตุนนักไล่กันอินโนลฮะกันในติมตัวมีตั้มปีจ่าขันกันโจนเปียกตูเล่ภาษาโปรจงกันสินะนั่นเรียกไล่กันตีนาเตอินหุ่นเจียอันสิจ่าขันกันสินะอันเรียกเขาแล้วเหตุการณ์กันสิงกรประคัดลองเฮกันสินะวันผ่านเขามีเสกันดูในงาโจนเปียกตูจงกันสินเตียหินบันกันลุมสัตตรุติคากันดู HBA อะไรกันดูแล้วกันป่าจงกันสินเตียหินกันลุมสัตตรุติคากันดูมีเสเหตุการณ์หุ่นมารักรามีเวียเตจงกันสินเตียนรักกันตรงทามุติคากันอินโนลไหนตุนนักดึงจ่าพาสตอร์เตสิเสจนคริฟาวปาสินะทองรักกันแทนทามเตอุติคาโนลกันดูมินาเซมจุนเตจุนนักกองจุนปีจุนนักกองกันเป็นแทนตาลายจุนเตจุนกันดูเสียจนฮิกากันเบียกอันหูไหลวันตุ่มนักเตะเข็นเกะไหลเตะเข็นนูป้าตีมไหลจุลุขอเสป้าไอเตียนักอนูลุงอะไรแล้วจุกันไทยมีสิเกาจากกันนอตีไหลแล้วจนฮิกาไหลกันเป็นกัลทานไหลฮิกาอัตลาร์ปียเข็นจุนเตจุนนักตั้มปีไหลอัตังเดาในวันตุ่มเสียจนจุนปีกัลนักสลายจนอันดักสวลเสียจน
คิกาโซนกากันซุงจนมูจูปองทองช้างหินกัลโคสกาวติคาบันลังตรกันดูมีเสจนนักมันไม่ปีดาวมีโจคอยกาปะว่าฮิกาทองช้างอินละเลาฮีIBC จ้าจนตูเต็นไบเบิลคอนเฟอเรนซ์กายมีจ้าจนอันอินละอันเลาหุ่นเปียกเจียดิสิติคาบันลังตรกันดูมีเสอินชักซิจงะอเกอดคอยกาปะนังกัลปะขันจุนเตจุนปีซิจงะไอเลดินนักอิเลซาวนักซิจงะตูเต็นกันขวลนันจ้าหินอนสิติคาบันลักตรกันดูมีเซมอินตังอาหินคอฟีมูทายฮาร์มิเวียลเตเชียเปียกเซฮิกาหินบริกทามกันตัวที่ไหลเราจะขันมาเลสเรมเตอินขันนั่นกันเปียกหนักไหลจงค่ากันอินโนลหายนั่นตุ้มรวมเราเสียจนฮิการกันฝันแล้วปังอาเรดีนั่นนั่นกุฏินั่นที่เส้นดักราไหลเส้นนั่นอันนั้นที่อะไรกปาที่มันนั่นตั้งไหนแล้วกระตาใส่เดินในหัตถิคาอันดักอันหาดึงมีกระเสฮิกาเห็นกันฝันละปอลสงข้าเรดียนุ่มเขาโจฮิกากันนูละกันปานหานี้เสร็มเต็มปะเทียนเดียกันไงโคนางหาดึงจากขันอินตังตุมซีจงะที่กันหัตถิซีจงะขันโจรักชิมชนเต็นเอาสิติคาบันลักตรกันดูมีเซมจะลองมันสิริลาเวนกันทีนหาอากายสัวละจนกันลุงหาอมิสัวละพุ่นดังหายินกันสัวละเสียจนฮิกาอักมเตียหินฮิกันเบียกันเอฟเนเปมีอินเตียหินนาร์สปันฮีเรดีนันมากาสินะจนศิลาไอจงฮัลโคซีทีจงอิตาโคซีที่ทุ่มจุนทุ่มจงใจจงเบียเตจงฮิกาหินอิจอกตรโคสิติจงข้าบันลักตรกันดูมีเสอฟอยนักกันชิมเสียจนเสกขันกับกัลติบันตุกันขินรวดอุลอจังดำเตอินจนบามิตรนให้ตีปาราให้ตีจงฟรีเตอินอะไรปอกกามีปอกขาฟรีเตอินลักโคมันโคสีตีจงขาทองทันกันบันดุมินาเซนวมเตอินหิชงจานกันพังทลายบอยปานินิคุทากันเปเสถ้าชั่วนั่นกันพูดบันตุกอินเห็นนั่นหิเทียงลุงล้อมเตอินเบียกอินแคเตอินตังจงะทุดนักทีวีกันเชียกันเสร็จอินตังจงแคดูสิติกันดูฮิกากันติลักเตอินหินนวมเตนิหิชงจานของนาวสิติคากันดูมีสิจ้าจุจงจุทากันจำเปียกเวอุติคานอลกันเป็นดูนายนันติลักจงะลุงหลบนักตั้มปีกันไงกันฮาร์สวลมีอดังเสียจนพาสตอร์เตเลคริฟาวปาสินะจังดำเตอินทองรักกันทันอุโลกันในบอมชันฮลายติคาบันลักตรกันดูมีสินันติลักบอยปันส่วนหาเซอาเมนHibantukin sungloy tukmi HBA Bible Conference amhu ballomi atom ballomi hika amna ama bel hai somti khona chang sunglo kan pe tu kan bem bithen cho masabiga mi thang tha kause men boy besun parna digin cha a na thong tha ken tu consider timil thiang selaกันรำซุ่มตุนเจวาเกยกระไดทำโมบอยบานากะเฟียลมีเรียนกันฮัลลุงดูอินกระจวนเขาโลชินลุงเมมาบังอลิงตนสมาเรียมังดำลวดนาดิ้งจะทิ้งหวยปลีเธอชัวเป็นโมบอยบ้ากันรำแค่เราบังจังลัวนักดิ้งจะเธอเราตีโรน่ะท้องเธอเก่งตุกันสีเดมีนุ่งจอยไทยนักอาจุนเรียมเที่ยงจวนนักปิงา
tiếng lâu mô bội ba chim rê thiêm tâm bị lạc à vur chum cả mi cái gì bầu chân đi ngày mi cái ngày lâu Samaria mang trăm luốt na tiếng cha thiên vui bali thật chúa bé tu mô bội ba cần rong thay rau mang trăm luốt na tiếng cha rau ti ro na thong cha gen tu gen si te San thái lâu chim tu bội ba tu gen si te se kan zan tlong palte kan bun luan deu chang cha khan tia sia sui ni nang ma badir lo chang ko athi e kan zan lai du sia sui ni ai thin hun ka dir tar chang ka lom tu e nin hi ben tukin pathian ni chan tha kan pe ke lam kan throi bian khat ten nan ra chuak kho yel te pathian ni lam kan throi na chunga hin kan lom tu pathian amin thatas ko se chon ke zong chon piak tu dir munin HBA kan throi tu kan pa le pol kan nu le pol le chon EC upa te ni nan ka fiel ve cha zonga kalom tuk ti kha ban chim tak ma sa ka du chon apan hi na ka ani hin ar chuak mi kan hu na tin kalom tuk e pathian bia nan du pathian bia zai da kan lak lai tia ro chan nak te he nan ra chuak chiao i zai hi da cái ni ka chim kho nga zai da ka pek kho na nga ti ka wan ro ti ka khin ka lung re zong a thai pa i pathian tu ni kan lakara rian tuan ko se lo nan du mi pathian ni an pek thana kha ding cha ke zong pathian ni kamang ko se kum pi ko se ti kha ka thin lung cham nak si i kan bible cha chen hi tuk lem lo cái tu jing chom piana konga hin harton liu chana khri phanun zia ti hi atang pi tu hi thim piak ka se e bible cha hi tuna khan krak I thim lo na ten atu hi ka thim mi pani me musite chu kovan rel ta lai e pakhat nak chu Genesis dal som nga chang kulin chang kule chang khat Genesis dal som nga chang kul in chang kule chang khat kha kovan rel tam sa laiก็จงนี้ทัดเล่าหนักตัวออกขวานันคานเสมเซโลจูนันขุขานนักจูแต่เทียนนี้ทิลท่าอาจารย์เตอร์จูอาจารย์เตอร์จูใจจ่าดาสีตีอาจุนจูท้องอินนี่หินนี้อันงมีตำปีนหาฮิอันนุนนักคำออกรักสีจูจ้านันทินพังลาอูนันมาเลนันฟาเลเฮท่าเต็นการจบเข็นหาไรดีhi Joseph ya si hi apan hi nak chu Philippi dal ni chang henga Philippi dal ni chang henga kha selai chang hei ruk tiang kha krak re lai chang hei nga in chang hei ruk tiang phok phol nak le that lo nak in akhat mi chana hin sual nak ngai lo le athiang mi si ulo pathian phalban tukin nungu nun nak bia nan pek thana ka hin an laka arfi bangin cheu jutin an tua chun khrini a nan ma ruang a kamhai anghal lai ka tu mi vial te le ka zo mi vial te kha pok polong an selo ti kha alang lai hi te hi tutan hi kan tang tar chungwa hin bible in chapchanคุณอิลักชีกระดูมีเสอีฮับต้นเลียวจานะคริฟานุนเซียที่มีต่างตารินอันนี้คุมทรงกันเจียสปานิขันIBC นูบูโจดนักขันรักโจมเปียกจังท่าจะเป็นตัวเห็นนี่คุมเทียมมักขันปาบูคอนเฟรนซ์ขัน
เรเวนดร.สคาร์นี่ขันฮีต่างตาหินรักกันโจนเปียกเบลจังตุตันน่ะไกส่งขาตาร์เปียกกุนสิติกาอย่ามีหลังบางทีโจนเปียกก็จะได้ทินเดียอุปาปุลกุนทัลนาติกาอันก็เลยมีจูตุฮีฮันนักกันต้นเลี้ยวจานสิติกาฮีฮันนักกันต้นเลี้ยวจานเตหินใจฮิดักกันนุนเสียสิออกสิใจดินดักกันนุนออกสิที่ฮีปีตุกมาจะจนกันนดลังมังหาวก็เวอันก็ดีจู่ๆสิตักตรงดีค่ะไกส่งกระถิ่นลงชัวเวจุดเตจูกสิโคโตเตคนอีทีมตัวเวเบมไฮที่ค่ะกระเรลดีตุกเล่มหาอะไรละเวกันฉันส่งโซชุนป่าหินตรงป่าเตอารันนักเดี๋ยวหินกันเขาไหลจากขันทางปีเดียวตัวหินกระชิมดูมีตัวขันกระชิมไหลกันตักกันไหลสมัยสโลหิกาหินลายมีจูปะเทียนที่มีพุนกันสีที่มีเด็กค่ะกำลังตรีลายมีจูปะเทียนที่มีพุนกันสีที่กันซุ่มจู่ๆกันดีรปีตีค่ะกันชิมลังมังเทียวตัวนี้จู่ๆใครส่งนี่กระชิมเบลังมังเทียวตัวนี้นั่นอาศัยเสพเตโซนกันดาปะเทียนนี่อากันทีมีอากันพันที่มีโซนขี้เช็บเช่นกระไงตุกเล่มเบลอาศัยนั้นไว้ขัดจูพวยกรัวดีกันลายมีตัวเบียกรัวจนกันเสียงบอยเตเรียนตัวหนึ่งจังแต่นักกรัวติกาไว้ขัดจูเสียงบอยเตกันฮัลข้าหนุ่มพันชิมเฮกันลายรำมันหนุ่มพันชิมเฮฮีปะเทียนนี่อากันทิมเราจนอาสเขามิสเราที่เด็กกันทินลูกชัวอัจฉริยะเจ็ดที่ฮิกาส่งกันกระลังตระบันตุกินเสียงบอยคาร์สันเตนูปาคาร์สันเสียงบอยเตนูปาฮีอเมริการามาดูตอบอินอนุมเขาเมียนสกูดูตอบขัวสาเขาเวเมียนสกูนวมเตนขัวสาเขาเวเมียนสกูเซเว่นเซโลชราวโซนรัวรวงปะเทียนอันโดดรวงโอรามันไรโอรามันรักติกาเห็นเตียดขัวอันสาเตียดขัวอันมีกุมกัวราทองอันนัวขันต่างจังหวะลายมีพุทธนุมรีตีกันไทยมุจนาสนาปกัลจุดทามินลายเดียขันนันทีที่ชัวจุนอันรักร้ายเปลวการเปล็ดเตโพซองอันราจุนติดิมเลฟลามที่มันถูกส่งอันรักเจ้าดีฮัลคาจงหนุนผ่านเดีฮัลคามันมากันขวดลาลายต่างกันลาเยันทีลายต่างกันจุนรัดอันหุ่นโถกเลมิวอันผ่านกเลมิวว่าฮัลคากุลิพอร์บอลอันบดนนะนูเฮป้าเฮอันฮัลคาบอลอันดักหูตินาจุนอันริมโฮบีอันหุ่นไทยนาติกาหินหายจูกูเรียนตัวนั้นสีจ้าฮัลคากันพักติกจุนอันเรลเลี้ยวเตะกบไลอันริมโฮซงเลี้ยวที่ไหลเราเดียอันดักดีสมัยสโลฮัลคาอันหุ่นพานีมิรางโพลจูมิรางราลคาโพลอันดักหูเรามันอาจจะขันอันดักหูปะจังกูนานาเตนมิรางบอยนูซองรางนูซองอาราเวเดียเสียงบอยนูข้าอันดักดีเสียงบอยนูซอกกูว่าจนอันดักดีโทษดิสิอันนี้เงี้ยเราจะไล่กันสุยฮาเดียตินาจนฮิดาร์ฮินเดียตินาขันสีตัวเบียจงค่ะประคันเลยประคันเอาวันอีโลโลนักเตจงอุ้มไปโมค่ะอันดักอิสระมีสิทธิกะจูพุ่นดังเตสิโกมีจูเจ้าอันดักดูตุกีเตจงอันดักตกจากน้ำมังดีกันสิจูตองมีนาโพลอันริมโฮโพลค่ะอาจจะขันดักเจ็ดเลยลาวราเสียงบอยนูจูลุงดองตุกีจานจุนอันดับสวมาคาร์สันเสียงบอยปานิจุนข้าฮิตลุกินอสิไลเดียกรวดเลยsorryสิจะจุนดูจานจูอิตริเขาสลอไทยจิงนี่เจ้าต่างทันเทเขาละไทยจิงนุ่มโทษที่ก็จุนกูได้พอร์นูเด็กค่ะที่อาสกัดอันนี้เลมาเลยเรียกทองสิดีก็สิก็อาสนั้นอันนี้จะอันต่างให้กูฮักขมีจะอันต่างอันลังตลอดเดียตัวเป็นเดียร์บนขันเดียร์เลยนิ่งจังเดียวเด็กขันอันสีโคชงเด็กขันอันดักอีเวนต์เวนี่เด็กค่ะหงไรกูเลยมันฮัลละขันอภัยขับปันซิมเยี่ยมเด็กที่กอดกันชิมสิกันในยินนี่ไงจังกันในไทยเที่ยวไงจังที่เด็กขันหงรัตติกะหินหงเดซงนี่ประเทศนี้โดนมีฟ้าเบสีเวจูอัต
เท้าไปเทียนนี่อดเฟมไปสิจูที่เด็กค่ะอาทินลุงชงองค์รักคนนั้นกันชิมซุนเทียงเท้านี่อาทินลุงชงอ่ะขานุเตมังคันเรียนหุ่นทวนเจียมามีที่มันตุโอลกูสินะจุนไปเรียนทวนเอร์จูอยากขันหุ่นดีฮาร์สันเสียงบอยนูนี่ก็เกียร์ไล่อาทิมิจูก็เกียร์ทันไล่แล้วอาทิอันป่าอาทินูเทียงอ่ะอามาลองเงินกุมกุลเทียงหักหาทานอีกอ่ะอาทวนเบียกันจะตุกี้ฟีนุ่งใจเฟียกเอวมีนฮะกันมาสินะกันขวและกันรำมะอีรัวฉันออกสองใจเห็นเรามีตักสลายใจเห็นรัวฉันออกไงเรามีเลยดูอนุงเราตักมีสินีอันหุงพัดก็มีเมรังอ่ะตัว USA ที่บนดุกจุกกัลกันดุกจุมุขี้กายนวมตุกี้ขวสาก็มีมินุ่งกันสินอันรักพันที่มีพุ่นขัดลองรัวออกอัฐาเราอีประเทศนี้ใจจุกันด่าลายมีอาการโดดลายมีอาการทิมเวดีค่ะจุนี้จุนอลังตรกโลโมที่เด็กค่ะที่กาเห็นประคัดนาค่ะลังตรกระดุมิเสอีอปันที่นาก็เห็นกันบาลูจ้าชงเห็นอิสราเอลมีพุ่นโบลฮีประเทศนี้อธิมินหาเดียกันเรลลังมังกันหุลังมังมิเสอีกฟ้าเนี่ยเดียอธิมินหาสองอันสิอิสราเอลมีพุ่นโบลจูสมัยนั้นอิสราเอลมีพุ่นโบลตัวเบียกันสองติกาใจรักกันหุกันเสียจุนอาฟ้าเนี่ยสิอันสีวันดุกินอดดนายถ้าชวนนักตั้มบีอเบกนากันหุบันดุกินอาจารย์จันจุนส่วนปัญหาอันตัวเวดานอัตตนายอาชิมรินนายตุกสุภูรินดานอัตตนาสัลเดนะอวตารตันนะจุบันดุนุนอันพัดจานสงฆ์จานตั้มอยู่จุดนี้อาการโจมเบียงใจเสียกันดิเสียจุนกระโดดมีกระฟ้าเดินหาจูกระชิมรินลังมังไทยอย่ากันไว้เวลาส่งกันอุบันตุกินอิสราเอลมีพุ่นโบสงฮีประเทศนี้อาชิมรินเวลังมังนะอาโจนเบียกลังมังเวนะประเทศเบียกออกอัตลักษณ์เสียบูชัดออกอัตลักษณ์เสียเดินหาสงฆ์อาโจนเบียกลังมังมีทางกันหุยจะจนฟ้าเนี่ยอันสิ่งที่เห็นโดดทอดอินโดนฮาโลวีชิมรินโจนเบียกเอร์จานะอาชิมรินอาโจนเบียกนายอามาป้าประเทศบูชันเอร์เสียสงฆ์อาจารย์อาโจนเบียกไทยอาไทยหัลตันไทยประเทศนี้ใจจงเตที่ละที่เขาดูที่โจนเบียกอดุติงหาสงฆ์ขันอาพุนินอาโจนเบียกหนักหนาเตียนหาสงฆ์กันหูจะจนอิสราเอลมีพุนโพลอันนุนนักอาโดดมีอาฟารินอันสีบันดุกินอาโจนเบียกหนักหนาและดานอัตัดหนักหนาเตียนสงฆ์กันหูบันดุกินกันนี่ลายมีจงฮีอาฟาริกันสีอาโดดมีกันสีอากันทิมีกันสีที่กันซุปที่กันอาศีตักมีสงฆ์สิเบบันตุกินกันนุนนักประเทศนี้ถ้าชั่วนักอาการแบกจานตั้มเปียบันตุกินอาจารย์จานจุนดานอาการตัดจานอาการชิมชินจานสงฆ์มีจนประเทศที่ใจบันตุประเทศนั้นสิตีลังตรจานกันจงอาการโจนเปียกจานสงฆ์จานตั้มเวเขาดีค่ะข้าจะเป็นหายเถียลังตรกระดุมีสิจะจนหินนี้ฮัดนักกันตรงโปไลเฮกสักนักกันตรงโปไลตูฟอดนักสงกันตรงโปไลฮิเวลเตนายประเทศนี้โจนเปียกอาการดูมีเตอารักนักโซนเตขันนักเสียข้าโซนเตจงขันประเทศใจละอาพวนที่ดูค่ะกันนี้ซูมดูมีนะอะไรอินลายมีคริฟานฮานีหินกันเจ้าเอร์คุณที่เด็กค่ะจะเตจูวันชิมตักมาซากระดูมีเสียอปันที่นักประคัดนักแต่ขันกำลังตระหารนักที่มีใจละสิที่ค่ะคุณชิมตักกระดูหารนักกันที่มีจูกันดูเรามีฮิลโพลกันจงองตรงมีโพลกันสิจะจูที่นักที่เป็นตัววันเชียดนักส่งจุดลักนักจนกังอุนักที่เป็นตัวที่หาโพลข้าโพลข้าหารนักไงเชียดนักเดียกันที่มีหาโพลจนสิสมัยสุลข้าฮิลโพลข้ากันจงเห็นองตรงเบเทวตัวนี้จูใจรวงระทุนที่มีเตโพลข้าตั้งงะกันทุนสกทันเทไลอีกาหินบายูปริฮาดีดูที่มีนี่หินฮาร์นักที่มีอลังตรมีปัสรินกลังตรอีฮาร์นักที่มีอพุนกันเดียลเสียจนคุณเฮตั้มตุเสมันเสลอฮีอเดียลมีเตลองฮีคุณลังตรตาดูเวมีสิอีปักขัดนักจูโดดมีปักขัดส่งเดียดีสิฮีจูที่ขึ้นเขากันโดดมีนะปักขัดอันกันที่ตักที่มีข้าสิข้าบรรทุกข้า
กันหารนักกันไงเฉียดนักประคัดสิอีฮิกองไอเห็นปะเทียนเริ่มรวดสิเดียที่เรากันให้ต้นมีจงอะกันตีมีคืออะไรขนาดไงที่เราเดียวันต้นจังหัวจุนปะเทียนเริ่มรวดสิเดียวันตีโคดิ้งจากเห็นอะไรไงมีสิอาสนะอาศัยตักมีรักษาพนจุมิคีอีข้าจูหอยถุเดียวจงกันชิมทันเตลัยอีอะไรไงมีทิลข้าอาศัยมีจงพารักษาเบกูบัดนี้นะงันดำเล่านะฮาร์นักเดียที่สิฮิจดฟ้าเจ็บตัวนักบุลข้ารักษาอีอะไรอินจานสาวงันดำเล่านักเต็นหาบุลจงพากันฮาร์นักบุลสิจนปฐุมนักจุปฐมนักจะตั้งกาเลยชัมบ่าวนะ financial instability เดียขันกันตีอีฮิจูมีฮาร์สามีเต็นปั๊มกันสีนักที่เดจงฮีกันฮาร์นักเลยกันบวยใบนักนักสิเวจนปลีนักจูลุงทินและตักษาเลยเฟรมนักเดียขันกันทีที่มรางฮอลมรางจ้าที่เขาเดี๋ยวนี้เฟียนชินนักดิ้งจ้าเดียขันมรางฮอลเด็กขันเตลชิมีค่ะสิลุงทินเลยตักษาเลยเฟรมนักกันที่กาทินลุงเลยอีเฟรมนักทินลุงเลยลุงระทัยนว่าอีตัวนักเต็นหาบุลขี้อภัยง่ายมีสิเฮียเห็นตัวปาเดวันชิมชับกระดูมีจูรำดังกันบักลติกาขินพาสปอร์ตเซนเดฮิโกรมนี่กันทันมีพาสปอร์ตเซนเดอะไรอย่างโพติกาเซนเดคิสก็ขี่พาสปอร์ตเซนเดอันวันมุ่งปักเสียขินอันกันนาวตัดจลจูโอรามยันซีอันกันนาวตัดจลใจรวงกันรำอัฐเหลาตุกรวงกันรำอาศีฟ้ารวงกันตะก็เนกเจียดิ้งแค่กันรัวจูใจทุกินบิเลนายกันรุมเขาจงขินบรุมเขาเป็นอุศลโอรามีพาสปอร์ตเซนเดไปพุทธิกันบักเลเซียขันชนรำดังบอลขึ้นเนกเจียขึ้นกันรัวจูข้าแต่นะกันทิ้งลุงรวมที่เรากันทิ้งลุงโซ่สักจังจูข้าจงกันหานักพุนขัดขารักเสวจนปังนาจนเรียนส่งนักอีการจนกันเรียนประคัดกันตัวนี้เรียนประคัดตัวนอกกระทำจริงที่เราจงเรียนดังๆที่กันบ่ายเทียนเขาหลังบังนี่สมัยสุรรำท้าจนเรียนประคัดตัวมีส่งเฮที่อารักนุ่งตุอะไรเรียนพวกมีมาเราเขาเลย fire ดีวันพวกประกันชนข้าพวกนักกงข้าอันตัวเดียกันเดียลกันสิเรียนดังประสบติ๊กซงกันเรียนคำพูดอาร์ตุกจังหอยหัวชนลำกำมินุงะวายชั่วฟุยตุกจังข้าเป็นตุกลำกำมินุงะวายชั่วอะไรข้าจีตุกเชียวมีกันสินุ่นนักรอกดีจังมาจนเรียนส่งที่มีรำท้าดิ่งจังเดียอากมีนารำจานั่นจนที่รักนุ่งตักมีขรักเสวยอีกันรำจงเห็นเรียนไงเราจูพอโจมนักจ่าจงกันหารีฮิจงเฮไงเฉียดออกไงเลยกันหานักประคัดเสวยจนสถานนุ่นดูดินเล่านักอย่าเห็นกันทีนูนป้าไทยดันนักเดินหามีพุนไทยดันนักอาศิโลสถานเดียร์มันอีไทยดันนักรวงนุ่นนักหานักชัวข้านี่ฟิ้งกันนุ่นนักโกรำกันกันทีอีโกรำชัวกันนักเห็นควรกันประตองโกลมีพุนนักกันบ่ายต้นติกาโกลนี่อันทิ้งลงชงเตียอันกันรัวเจียมีจูต่างจุงมีโปลจูกันทำให้ NCT พุนเด็กเห็นอันกันรัวเจียดีจังใจทุกอันพิมเลี่ยมโลซงก็เห็นต่างจุงมีโปลที่จูกันทำให้ NCT พุนเด็กเด็กเห็นอันทิ้งลงชงจังติกาอันมาให้บุญอีกบดิ้งจากเห็นบุญอีหอยกบดิ้งจากเห็นรักหารงไงอาสนะเชื่อกันพิมเบมีจ่าตัวกันจนฝอยเขาอนุมเขามีท่าดำเปลี่ยนรักเบเขาสมัยสลบมีดำเด็กทิ้งลงไว้เห็นมาขากันจะเป็นเจียนสิไอ้กันมาดักอันเนียมเดียวที่พุ่นเห็นอันกันรัวที่กระชุนหาง่ายดูตันเดาเทนนักกงจงเห็นโกลเลยมีหาโพลกันอุณาโพลอันทิ้งลงชงองเฟียงไงจังรัวเดียรัวมีประคัดกาลกไงมีจูโอ้ยะต่างจุมีโพลจงเฮอันนักพิมไงเบเขาตรงรำท้าจงตั้มเปลี่ยนนักพันเดจังกันมาโอรมีซีนิงล้นอินไปอันนักนุนโคตุกจังอันมุไทยนางจงตั้มตุกอารักเบจังเขาฮีดีค่ะอันนุนเฟียงเบจังอัตัวจุนต่างจงมีโบเดนหาตูค่ะบอกอันทัลไทยอันมาให้ตูคันเรียนทวนดีข้าเป็นตุกอันหงจังที่แกเห็นอัตูกันบวยมีนี่เห็นทิลท้าตั้มปีอารักชัวปีเวมีโจโอรำชงกันที่แกเห็นประคัดอีไทยเทียมหนักเลยอีโดดหนักจงเฮตั้มเดียวหุ่นชั่วตัดจังไรท
ดีเคกระถิ่นลุงชัวอุมีจุด social injustice เดียที่มีกองอาคันฮีกันรำชัวเห็นตลมปัลเตอหงจอร์เขียมาจังเอารัวเดียขันก็หุ่นหูเวมิเสอีขับเป็นตัวอีไทยดันดักเสียจนขากันทารนักประคัดจังนี้จะเป็นตัวเห็นอาเชฟขันจูไกมีรุมเด็กก็เสียอันนี้สิฟักก็เสียไกกระบอยเดียวว่าอันนี้คืออันหาวตาเดียวว่าที่เป็นตุกเต็นหาปอดอีไทยดันดักเต็นหาเตียงสงขาเขาเป็นตุกสงขาอัฐาลงง่ายสิอีกันนิคริฟามินากันลำทรงอารักษาที่ข้ามาเด็กเขาเป็นหลังตาตากระดูจนภาษาหนักริดนักนี่อะไรมี addictions ปอลแต่ขณะที่สิอีริดนักนี่เลี้ยมจังเห็นจนอีขี้ผัวรักหาตุตักที่สิจูอดิ่งตุกจังมีจนที่โฟเดปอลบิงอภังตุกจังมีท่าปอลขี้อีขี้ผัวดิ่งอันรักหาตุกเจียวรวมขี้อันทิ้งลงจะอดุตุกเขาอาสนะอันหนึ่งนักนี่ขันรักใจเวทีเราข้าเป็นตุกสงขาหันนักชัวกันลาทันดีไลเดียกันอันที่อีจุนตุเตียนหาปอลจูกันหันนักขันสิอินหินนี้กันหนึ่งนักสงอันหินนี้ดูกันรำซีนิงสงหินกันโดดมีนหากันฟาดนหาเตะสงกุมไหลสรีไหลเรียดเตนหากุมกุลเตนหาปอลนี้รอแล้วปีเตนหันอันกันที่ตักเตนหาสงเฮกันหันนักอันสิจนนิ่งจังเต็นงั้นดำหนักสงอีทบบลโคโลวินเสียสงเดียงสงพันโคโลวินอลอกช่องอินกันมีเสียบอยท่ากันที่มีท่าสงตัวกันพันโคโลมีท่าตั้มปีอันหุ่มจนอปทุมนักจนพอสักดินตุกหนักใจกันฮาร์ตุกหอยตัวนั้นรำดังกันฟานาปอลนาลาเซโลใจลุกหินดากันอลอกไอชนค่ะรำดังกันฟานาปอลหินตั้มตุกอันกันบ่มรวงกันเรียลเดียวง่ายที่ข้ากันหูจนลุงทิ้งและตักสลายเชื่อมนากันที่ก้าตัวจูแรงเป็นประชวกอะไรกันที่ทรงว่าดีนักเราเด็กข้ากันหนุนนักดีจังเห็นปากกระจังส่วนลายมอกับฝนอันเช็คส่วนลายมอที่เป็นดุขันดีพันนักลุงทิ้งเลยหัดนักเลยจนตักสลายทรงอาเชฟก็จะไล่กันสิที่ก้าคดีหัดอย่างขันทิ้งกันถึงต้องจนเรียนส่งนักกันที่ก้าตัวปุ่มปากตรงนี้ผู้ชมนักใจฮีเรียนก็ทวนไล่ขาเรียนก็ทวนไล่เตี้ยกันในทิศมีนหาเลยหลงหุ่นเต้นหากันตักอีจอกมีเต้นหาอินท่ากันในสักนี้เราควรเรียนนักก็ตัวอะไรเตี้ยกันดีมีเต้นหาทรงนิ่งจังกันกัลปีเขาดีเลยกันเรียนกันส่งมีเต้นหาทรงตั้มตุกหุ่มจังนี้ฮีกองเห็นใจลุกเป็นตากันเรียนให้กันอลอกชนค่ะการกันถึงบุคคลมีสิจนสตางนุนดินเราหนักเตี้ยที่มีทรงขันนั่นนี่ฮีนั่นสิจ้ากันนี่ฮีกันสิจ้าที่เป็นตุกเตียนฮะอีใครดันหนักปวดขตั้มตุกอูมีจูกันลักะไงเชียงไงหงชีริจูฮีทิลกันต้นกันลักะเห็นรีทายสีรักลูกปีมีเดนักฮะตั้มตุกหงชินลังบังจังเฮจูการดังขันเขาเป่านี่รักลูกปีเลยแห่เช็ดเดียมาปุ่มปากมาชุงคาร์เมียกนักจ้าขันเรียนดวนโกลโจลจังค่ะหงตั้มตุกติกะขันขัดเดินหาปลข้ากันหารนักง่ายอันเสียอะไรอินครีฟามินหากันนุนนักครีฟาบูกันจะเข็นนักกันหารนักง่ายอันเสียที่เด็กข้าอัมสเตอร์ดัมชิมตากกันด้วยยาตุจูสักนักจานที่สตาร์ทแล้วกันในลมจานมันเต้นวันกันกัลปีจากในลมสาธุดิ่งขันป่ามุนเลียนพงกันสมลายลาสักติบักขันกันกุดกันนกแบงเต้นหาลายกุดแบงข้าอัทอกตูมเล่าจุนที่พุ่นกินกันรัวแต่กันรัวมาข้าออฟฟิเชียลเต้นลุงลมเต้นตีพันนักเล่าเต้นนกแบงเต้นหาลายตีข้าในนี้จ้ากันนกทันเจียภาษาตูดิ่งมุนเลียนพงกันสม bồi bê tô đạp dù san riêng cả thiên long nị ruột bàn lâu ít lâu in mi xua mi lây đồ đọc lạc lâu mi ngờ mân mi tha lê mi tin mi phê mi thiang lim bằng áo cân dấu làn ở trong màn sinh răng
âm huy tốt bồi ba ôi bà tốt nạc sân lối riêng ở thiên lung nị ruột ban đầu ít dọc in mi xua mi lê đồ đọc thác lâu mi ngà mân mi tha lê mi tin mi phê mi thiang liêm băng ngã cân châu làn ở trong mơ sinh chân âm huy tốt bồi ba cần đốt thức mơ có bồi ba cần thấy chân có bồi ba cần tu thức mơ có bồi ba cần bầu chân có bồi ba nang mà hiếu đi bèn lệ là cha nên bèn cái tu nang mà hiếu thân lâu sống ra ốc cái tu ôi ta đốt lạc lung áo riêng cả thiên lung nị ruột ban đầu ít dòng tình mi xua mi đồ đọc thác lâu mi ngà mân mi tha lê mi tin mi phê mi thiang liêm băng ngã cân châu là ở trong mơ sinh chân âm huy tốt bồi ba cần đốt mô có bồi ba cần thấy chân có bồi ba cần tu tập mô có bồi ba cần bầu chân có bồi ba nang mà hiếu đi bèn lệ nên cha nên bèn cái tu nang mà hiếu thân lâu sống ra cái tu thiên lung nị ruột ban đầu ít dọc in mi xua mi lê đồ đọc thác lâu mi ngà mân mi tha lê mi tin mi phê mi thiang liêm băng ngã cân châu làn ở trong mơ sinh chân âm huy tốt bồi ba cần đốt thức mơ có bồi ba cần thấy chân có bồi ba cần tu thức mơ có bồi ba cần bầu chân có bồi ba nang mà hiếu đi bèn lệ nang cha nên bèn cái tu nang mà hiếu thân lâu sống ra ốc cái tu cần đốt thức mơ có bồi ba cần thấy chân có bồi ba cần tu tập mô có bồi ba cần bầu chân có bồi ba nang mà hiếu đi bèn lệ nang cha nên bèn cái tu nang mà hiếu thân lâu sống ra cái tu nang mà hiếu thân lâu sống ra Ôi bạn đi xung quanh cho cuộc sống bên hi nak zai ruanga da har na kan ton ton ti kha tlang pia phun tar thani i hi konga hin atang lei te khan kan zot na lai i apakat nak minung kan nun nak kan ti mi hi pathian sunpar nak lak nak ding cha khin raksie ti kha amster biga hun chim tak kadu i pathian arkan sarun ho chande zai cha ra chi zai ro na kan sar ti kha minung kan phian hau zoom tu min han kan phian hau i devotion akan throi tu kan sia pa zong kha chim len chang kha i kan nun nak pathian ni khruar rian hun tuan ni sumpalingan nak tha hung lak tika khin kan ma kan sumpalingan nak cha silawin
ปะเทียนสุนปาลิงันนักจ่าหลังบังตุกีอารักเสียอยากขัดอดีจะจนมินงชิมทรงเฮสารกันนักสิทธิ์กันหินอามาปะเทียนสุนปาลิงันนักลักตระนักหาริงจ่าหินสารกันนักสีไอสายดัลสมดีเล่ดัลทุมจางสรีนักขันใจดักันหูที่เสียจนอันนี้จูไก่มามีอันสีไก่มาสุนปานักเปตูดิงะกษรมีอันสีอดีที่ข้ากันหูสิปะเทียนสุนปานักเปตูดิงะกันนี่เฮสารมีกันสิจู่ๆปะเทียนสุนปานักกันเบกโคชินลังมังนักหาริงจ่าหินกันนักแอบมีเตะบอลฮีปะเทียนหินเรียนอดวนอีจนจุดที่เรียนอดวนโคนักหาริงจ่าจนกันจงว่าหินฮิลอดุนตารมีเตะบอลสองพีเขาดีขาจู่ๆอัมสเตอร์บิกาเป็นชิมตากระดูอีกาหินหันนักกันตนนักอรวงฮีปฐุมินกำลังตารีอีอดังก็จนจากดังกันเรื่องจนอดักตั้มปิดอมไหลนาเตนอีเกมักกระเทียนโคตอกตุขาปฐุมินกำลังตาร์ประคัดนักจะได้สิกันที่เสียจนกันสวนรวงอ่ะปะเทียนนี่ด่านกันตัดนักฮะหันนักกันจงหุ่งจงมีฮีปะเทียนนี่ด่านกันตัดมีสิที่ขับประคัดนักอ่ะกำลังตัดมีสิจนอปันนี่นักจนฮีหันนักกันตนมีเดฮีกันทันเช่านักหาดิ้งจ่าใช้บรรทุกเดนถ้าชัวกันแบกมีเดทุกรักสิที่ขับปันนี่นักสิจนอปฐุมนักจนdirect ปักกินปะเทียนสุนปาเลี้ยงกันนักลักนักหาดิ้งจ่ารักสิที่ข้าจู่ปฐุมินกลักตารีอีปักขัดนักจู่กันสวนรงอดานอากันตัดที่มีข้ากันหุโคยอีบาเบลสังเตจงเฮการกัดเจียลโลนาเตนเกมินการอีเจียลมีมีอาเจียลเขาเน้นสันดักอีเจียลเตโอโลโรมดัลขัดจางรูปเป็นจางไหขัดโรมดัลขัดจางรูปเป็นจางไหขัดจนเฮบรูดัลไหนี่จางรูปเฮบรูดัลไหนี่จางรูปโกโลสดัลทุมจางกุลจางาขัดเตจงขารักเรลชิทันเดียวเดียการสมหาอีกันบาเบลจ่าชงะอันสวนรวงอ่ะประเทศนี้ด่านอัตตมีฐานมีอันจงอ่ะจูชงอ่ะเดวิสยังพรางกองเล่เอนินัสเล่ซาฟิรากองกันหินเจ้าลายเดียกดีเอนักเดวิสยังพรางสวนรวงอ่ะอิสราเอลมีพุนชงอินทงสมสรีอันทีดีขาการกันหูมีเสียอีเดวิสยังพรางป่าชินลุงชงอินเสตันนี่เรียนทวนเรียนหุ่นตัวอีมาจุนแกไม่นุ่งโบลกระเรลน่าไรอิสราเอลมีพุ่นชงว่าจะดักกันยูดาห์มีพุ่นชงว่าจะดักกันโคนามตายเขาจะดักกันเดียกันหุ่นที่เขาอะไรจุนจูเรลจะใจด่าสวยปันหนักสวยปันหนักจูปัจเจียนนี้ราลอะไรเดียกลังมังกรหาบัวกันปัจเจียนนี้อากันไตเดียกที่พี่อีพิลตาร์ยังมังอินไกมานิกระไตที่ทินุบุตเตค่ะมาขับเป็นตุกไอเดียรวงอ่ะคันประเทศนี้ฮีส่วนหนักเดียมุมีสิอีจุดที่กะแกมันนุ่งกระเรลฮาลาหุ่นที่กะคันจวบที่มีอาราลบอยปานี่คันบอยปาเสียงพระหังกับบอยปานี่อามิดอินอามุโคเลียวอะตุยหินักเล็ดสักขัดอินมีจูชับเกาหนาเสสมัยสุรใจจ้าดามาบรรทุกตัวฮีเสียงพรางกับบอยปานี่หินนาดูอาราลบอยปาบักในขันอาศิกอาสนาทันอ่างไงเราอีจุดที่ก็จนอภิยาอันอัลโคที่เราติกาขันโจอับเล่อารากับกูฮาวตุกอลค่ะอภัยกาจนอันวัชวาอันเรลนะอันเรลนายทกัวและนิกุลอันเราหัวขันเยรูซาเล็มขันผ่านทานจัวจนรีพอร์ตอันระเบิดมีจูข้าอิสราเอลมีพุ่นชงอินโพนามอะไรเข้ารัลทามีสิงเรียดอันจนจูรามีจูสิงาอันซีเดียกันรีพอร์ตอันหงเบกข้าอันหงเบกและจ้างกับขันเดวิสยังพระหังป่าทินลุงชัวขันอลกชงเสียวางอินทินลุงชัวขันเรียนอทวนจังเบลาสังกโรไม่
กาปัลจิกจักจังฮีทิลก็ตัวมีประเทียนดูมีสีตรงเรากาปัลจิกจักจังตรงแต่ขันเอาหุ่นตีอีจุดที่กาอีไงชีออกสงขาชาเวทีเราเว้ส่วนนักปัลนักปีข้าตัวจังจ้าขันโอยปานี่อธิมิจูเดวิดโปรเฟตอาเซมีเกตค่ะเอาเรียงมังอีปากโลเดวิดจูโอยปานี่ทีบออกทิลปฐุมกระเบกอดูบิ๊กมีทิลปากอินรักอีทีมเสจู่อาจงว่ากระทุนตั้งหลายดานตัดนักกระทุนตั้งหลายที่ขัสโกอีจู่ชงจู่ปฐุมเสด็จสิกันเสียจนกุมทุมชงมังจามทุนหาปากนักปัญหานักก็จนนราลหาสินินขทุมจามอันนี้โดยไล่ฮัลโหลจนอัฐาจงนินทาโคจุดอัปทุมนักจู่นรำชงอีนิทุมชงไรจุนปากนักจู่มังจามปัญหานักจู่โดยจามอัปทุมนักจู่ไรจุนนิทุมชงไรจุนจุดที่ก็จนเดวิดเสียงพระปานิจนทีมเราออกอัฐาที่เราวิทีมมีจูอาจารย์ตัวก็เซตที่ขันนิทุมไรจุนค่ะทีมอีจุดที่ก็จนนิทุมชงจูไรจูทุมเจียมามีดันนินเบรสบายังอาขันอามินุงบอลทงสมสรีสังสรีทงสมสรีโมขบักค่ะไรจุนอันทีดีก็วิเซเว่นเซโลบอยพาจงพาไงชีเวจางฝักตัวสิจาจังเสเดียกันวันจงมีขบันตุทัดโลนักท่านักเรียนทุนปากอันไล่ท่านี้อันเท่าท่านี้จาจังเสเดียกันเท่าอีทงสมสรีเดียงอันทีดีค่ะกันบุคคลสิอีกการเดวิดเสียงพลังปานี้เห็นเบบบี้เดินส่วนนักตัวมีปัญหาอุเมปากจูอุรายานุบีเบสบาเฮอันสวลีอีขรวงขันดันตัดนักฟักงายินอจงะปะเทียนอจุนตร์จดข้าเบสบานี่อาชินเบียกนี่อัฟปาดิจงข้าอาทีที่ข้ากันหวยอีปัญหานักจูฮีอามินุงโอเรลฮีปัญหานักส่วนนักเบบบี้ตุกอตัวมีสิอามาเดวิดนี่อปัลรัวขันดอกอารัมมีทงสมสรีบักอันที่กูจูอีการกันมุขมีจูช่วยดูประคัดอีปัลเลที่รักนุ่มตักช่วยดูประคัดรวงรำปีบวยดีที่เราหนักตนจดฟ้าดังหัดลุนรักจังเที่ยวตัวมีสิโกลพุงทุกทรงหินเสียงพลังทะลุไงอาจุนหัวชงบังจามเดนาจงอัดลงชัดเราหนักพุ่นอัดลงเลยอันนี้อันซุกเวดานสิก็อีจ้าจุนเดวิดเสียงพลังป่าประคัดปัลรวงอารัมมีทงสมสรีเดียงอันที่ดีค่ะอันบุคคลสิฮีพุ่นดังกันจิมเสียจนข้าที่นักฮาร์นักอันจงอัดลุนมีค่ะอันสวลดันตัดนักค่ะสกาวดีค่ะข้าประคัดนักกันหุ่นมีสิจนบีนักขันเอนิเนียสและสฟีราจูลีอันชิมรวงปะเทียนอัฐานาดีค่ะบาเบิลสถานจงกันหุ่นเจียมีสิเอนิเนียสในขันอันอินอันจวรมีข้าอันหุ่นอันจวรมีข้าข้าอันทอดยังมังอีอดีลักินจุลดูนฮาลำกัลดูนฮาสินะรักพุทธลวินอเทวชุมลองฮารักพุทธิกาข้าปะเทียนนี้ปีเตอร์ข้าเทหัดนักรักแบกเวจังติกาพกทลเรียนอันจวนติข้าปีเตอร์รักหัดตุกจังฮีอดีลักตะสโกโมเดียเอาวินหัดนาติกาขันอันป้าเอนิเนียสนี่ขันอดีลักสกูเด็กขันอดีเซเบนเซโลปีเตอร์เนี่ยอดีมีจูมินุงสินาลีนัชิมอสีตรงละเวฮีนัชิมมีลีฮีมินุงสินาลีนัชิมอสีตรงละปัจเจียนสินาไปลีนัชิมอสีจูยาอดีมีขันจะเป็นครีฟาบุจงนี้ลีชิมฮีที่รักงูปัจเจียนสินาว่าลีกันชิมขรักสีจะจูอันที่นักยังพันมีกันสิจนสุยมรามปฐุมลุกอารมณ์หัวขันอันนูจงข้าใจฮัลโหลเด็กขันอารลุดเวปีดันขันปีอารักขันเว
นันจวรมีมันจุฮีมออดีลักจุสีเขาหุ่นตีติกขันอาศัยเขาเด็กขันอดีเวอีปีดานิขันนันป้าอวุยตูนหามเพนตัวเห็นอินคำหลอนพันริมาจะจุนนังมาทรงฮีเท้าบอยปัดเท้าจุนเน็กซับเดลออกขวานันรักขันจ่ายหินลีนันชิมจ่ายหินอีนังมาทรงพานันป้าอวุยตูนหานิขันอันนี้วุยเวลาเด็กขันอดีอีอาทีเวจดเลยอันป้าขันมันคัดเดียอันวุยจดหากันอีประเทศสินาลีชิมที่อารักนันเสียเลยข้าส่วนนักอันตัวรวงขันได้รักบักินประเทศนี้ดานอัตไหนจุดจุดอธิตรโคนาดีค่ะกันมุมิสิอีครีฟาบูเลประเทศสินาลีชิมเฮประเทศสินาลีกันชิมมาเสียเดี๋ยวสองขันกาเดหินคุณเจียมิค่ะสิอียูดาสเอสคาเรสกองสองหินตัวเบียกันเจ้าติกาลำกัลดูดัลขัดจางเฮียดนักสองขันกันมุมิจูกันบอยไปสุขีอจวนนักภายสาขันลมหุนอจอกจูลมหุนอจุดอเวริลลีอเกกดีอคุยดีอโปซงพาช่วยดีอชงริลเวียเตซงอช่วยดีกันมุอิมนาจะจุนจูดาสเอสคาเรซงนี่หินจิสุอะไรรอยรวงอจวนรวงข้าส่วนนักตั้งตายจอกนักลงหุ่นนักขันอามาทรงข้าอนุนักอเวลียมเบที่ข้ากันมิสิอีจ้าจนที่การกันผู้คนมิจูกันสวยรวงหินได้รักกันดันกันตัดนักทรงข้าผู้คนสิจ้าจนนี่ฟิงกันนุนักทิลปักกันตนที่กันหินฮิใจรวงนั้นสิที่ข้าจูบนเจ้าทันนังมังข้าหาวิอีมาไทยดัลกัวจางขัดอินจางเรียดนักทรงขันมีแสงปายิสุครีนี่อดัมตร์นักองขักันหูอีมิจังป้ายิสุครีนี่อดัมตร์มีจงเฮใจตินนาที่กันที่เสียจนนัสวลนักไงเทียมนัสจังอสวลนักไงเทียมอสินูขันอดัมพูดนังกันซิมเสียจนข้าอโศกนักข้าอารักสวลรวงอโศตินักขัดกุจูอสวลรวงขันอารักสวยเซมันเซโลอสวลไงเทียมรวงขันยิสุนี่อสวลไงเทียมรวงขันดำนักผู้ทานกันผู้คนมีสิจู่ๆประคัดนักเสลออปันนี้นักกันทันเช่านักหาดิงจ่าหินกันทันเช่าโคนักหาดิงจ่าอาสางเดวิกันวันนั้นโคนักหาดิงจ่าหินฮาร์นักเน็กซักนักทุกฟอนนักที่มันถูกหายกันนักอิงเที่ยวตัวเน่ตีขากันผู้คนจู่ๆโจเซฟตัวนเบียจู่ๆกันผู้คนมีสิอีการตรงปาลเทวันเทียลกระดูกมีเทวเมอีเตะหอยนกันมันเจ้าทันเทไรอีโจเซฟกงจุกันนักเทเจดีมิสีก็เห็นเฟลไฟเดวินจิงเดวินเรลกันดุสวลาเตียกงหาตั้มปีนกระเทียลเสมือนสโลกันชิมติกตัวจนโตมเดวินกุนชิมไลอีโจเซฟจูกุมเลยสรีตั้งปาลปาติขัดเสอีอาปานหินอดง่ายง่ายอนุปีบิลฮาเลจิลปาอีอันปาเลโพลค่ะข้าโพลข้าอูเลโพลจนสีขันหานี่ขันอันน่าช่วงไงจนอาปานี่หินอังเกลงบานสาวอาศัยเปียกหอยจะจงชูอันดักฮาร์ไงโดสิอีขันอาปานี่เอาหุ่นโดไงมีสิติกาเอาอูเลนขันน่าช่วจนเอาอูเลโพลตัวเลไม่เห็นว่าจกหนักจงขันอันนี้จะอักลตัร์โลจะไม่สละเอาอูเลเวตัวดิ้งตัวขันอัจฉริอีอาปองเตะขันอาปานี่ตร์แปงมีสิติกากันโคอีไว้ขัดจูมังอามันนี้อีอามังงะจุนฟัลอันตมเจียวไทยอีอันนี้อาฟัลค่ะหงดีริจุยเอานาโปลเอาเลโปลอันฟัลสงการหงดีริจุนอันกุนตีค่ะอามังละขันอีมาติกะจุนจู่อาชิมนาติกะขันอันลุงขัดท้าโลอันทิ้งหงนังมาเมื่อกันเบียกเตลัยนังมาจุบเสียงพลังนั้นสีเตลัยเตียขันอันดักที่อีจุบันตัวกันปักมังอามันทันริมิจูนิกาเลท่าปาเลอาร์ฟีไลขัดนี่กับหายกาอันกูเน่เตียขันอธิหอยอีจู่ๆนอูเลนักกันตีดูโนชันมิสิเตียขันอันดักที่เวหอยอีอาปาเตียงนี่ขันอาศิกนันอูเลนปาเลนอูเลนาโปลินโมนำหายกากันคุณไลเตียนรัวที่เตียงขันอาปานี่ขันอาร์เสมสุดอดตุมีอฟ้าสีเวจาขัน
ข้าทิลเดียเตะข้าอาปานี่อาทินลุงชุงเตดูขันรักอีเกนเป็นเขาเวอาทิอิมุจูมังอบันติกาจนที่เอาเล่นหาในขันอันหวดนักพระอจวลชินอีไปขัดจูเอาเล่ตูเล่ไม่ให้อันจ้องนักขันอาปานี่ขันพระสงฆ์ฮะเดียดีอีเอาเล่พระสงฆ์ว่าจนฟักลอีอาภพันธ์ที่ขันมังมันป้าอันที่อ่างที่ทรงขันดักพ่อยเปียกอีจนติขอรันทักติขอขันกันนักกันอุณาวเตเปซีจุดที่อันที่อันชั่วท่านี้อีการกันบาบิลจะช่วยอิสมาเอลอธิเชลอิสมาเอลมีพุนจนอาจารย์จะนะมีเดียนมีพุนที่อันที่อีขับอลควอลต้องมีท่าสินตัวขันอันจวาร์ยากันผู้มีเสอีอันจวารีไพซับตั้งตาพาร์ปุลินอันจวารีอันบายกัลปีหอยหัวจนอียิปต์รัมอันบาพันปีอียิปต์รัมอีอันบาพันอาขันเอาสินาดันจวาร์กันดิเสียจนฮีโปติฟาร์ที่มีโปติฟาร์จูอียิปต์เสียงพรังฟาโรอีอบอยโอลเฮตัมเปียนุมีจูอบอยโอลตัมปีลักอะประคัตอสิบิโปติฟาร์จะไม่ใจละสิกันดิเสียจนอินจองดูโอลอีอันบอยบิกสิดิสิอันมาเวลาจัวขันอีมุดจูโปติฟาร์นี่จนอารักอีจอกโจเซฟเฮอารักอีจอกโจเซฟจูประเทศนี้อุ้มปีจาขันอาเรียนตัวนักปวะหลวงยาอันมาเป็นจ่าชงะกันมูอีจุดที่ก็จุดอันโดง่ายอีสมัยสโลข้านักขันรักปอยง่ายไปมิจูโปรตุฟาร์นูปีนี่ค่ะรักวอร์เซียร์อาเลียมซอยลังมังอาเลียมซอยลังมังอีอาเลียมซอยเขาเล่าอดอกนักจุนแต่เชมอธิมีอ่างที่ทรงข้าอภัยตักอักลตักอักลิกตักได้ก็อักลิกตักได้สมัยสโลโปรตุฟาร์นูปีนี่ขันอามาหนิงซาไลพานาขันข้าโจเซฟดูข้าอามาเนี่ยอักเลเชมนี่ที่ดูขันลิงเตเลตินแต่สาช่วยกันที่ไรจูอีโปรตุฟาร์รักพัดดีกันขันอาทินข้าหงตุกีทองอาทักอีทองอินชงจนอวอมอีทองอินชงอวอมชงอาขันกันหุงโคริมิจูฟาโรอีอบอยปะฮิอาสมีประคัตโจดินออกเลยข้างตูบอยดินออกเลยข้างตูบอยแล้วจนช่างเร็วเซอร์ตูบอยปะฮิค่ะฟาโรลงอันต้นเวลรัวขันทงถักเห็นฮะโจเซฟสินจนทงเส้นอันประทาเดอีอตัวนักกันจิมเสียจนมังอันไงเว้ยอันลงเรือไทยไงอีโจเซฟนี่จนยันนั้นลงเรือไทยเขาใจนั่นอาจังเดี๋ยวไปตีนหาเดียขันมังกันไงมุดสุกันครัวหารเขาเว้เดียขันนั่นอีดินออกเลยข้างทูปาจูน้ำมังจูกระชิมตัวใจตินนะสิเดียขันอดีติกอีกำมังอาหินเน่กำหายมิสูรวงพัดเอามีเงยปฐมอะไรอันหาอันเจาะจ้างกาขินอปาร์ค่ะอันหุงชวกอีอัฐิจูอันหุงหินจลฟาโรไทยค่ะกาพุติมิสูรไทยจูกระโหลกไหนไทยชงอาจุนกระสูรไหนฟาโรจูกระเบอีมาข้าเอาตัวนักกันชิมก็ไหลข้าน้ำมังค่ะอตูนูนิทุ่มนักหินนังมาจะชั่วในสลายหอยทันนเรียนเกลิงเตนนเรียนขันนดวนทันไลฟาโรเรียนค่ะนดวนทันไลอีจุดที่ข้านังจนนลวดไลนชวกเตไลข้าขันกับพิลเตฮาโลยาพิอาจาอีจุดมันตุกินช่างเร็วสารตูปาซอนขันแกส่งมังกับมันเวจูกะเลเปียกเวทัวเปียกขันหงทีอีอติมิจูกะลัวช่างเร็วบอมทุมกาคินี่อาจงบิกบอมอาจุนฟาโรจ้าช่างเร็วพุนอมอาสนาอินบานิขันอันรงเอ็นหายอินนังสงอตุนูนิทุมหัวชั่วนั่นสลายเซเมนเซโลนังจุนนลูตันนั่นสลายวานิสาเบียเตเอดีนั่นสลารักเลียบอีฟาโรชั่วนี่ค่ะหงพานีอันนี้ทุมนักเนี่ยจุนชั่วไปเวจนสิเซเมนเซโลดินออกเลยข้างตุปาขจูอาเรียนทิ้งอาขันอากีร์ทานีสนาเดนช่างเร็วสารตุปาตุขจูอัฐายขตขันอันทงจังที่ขากันหูอีเซเมนเซโล
ดินหนักดินออกเลยจนโบราณตูปานิขันโจเซฟกงชิมเบียกลิงข้าอภิลหอยนัวจุนฟาโรโซนขันมังเท่าหุ่นมันเวเยอะตัวนักกันที่ก็ไหลจูอามังจูอัครวะฮาร์ตัวก็อเล็ดเขาดูข้าอันดีแล้วอีจับเทียมบอลและไม่ฟิมบอลหาโซนขันอันเล็ดเขาดีแล้วหอยนัวจุนข้าดินออกเลยอาสารเบียกตัวบอยปากข้าอารมณ์โอ้โหแบบนี้กุมหินัวสิดิสเซจูนัวจุนโจเซฟไปมังอเล็ดเขาดูป้าข้าปัจเจียนี้มังเละโคนักละชัวอาแบบมีป้าไปข้าเดี๋ยวดีจุนทองอินชัวจุนอันตรงลากข้าขันท้าเต็นเสียงพรางสินชวกดิ้งสิจ่าขันอันจับมีอันหุ่นชัวพี่อามังจูหุ่นชิมติกาอามังขันท้าเต็นอเล็กเปียกอียิปต์รำชัวหินฮิกากันบอกทองพรางหินไงกุมสรีอัตลงไหลบางตามกุมสรีอัตลงเวไรจุจ้าไงกุมาหินโรลขันท้าเต็นอีคนนี้มังตามติกจ่าขันหากันในคนมีค่าทาลายจู่ๆตัวตันดูจูเป็นนุ่งเชียนหาหล่อท้าเดี๋ยวหุ่นที่ติกาขันนังมาดูมาจุเรียนจูกันเป็นแปลกล้าเดี๋ยวขนาดนี้อียิปต์รำพรามมินิสตาวันจีชัวอันหุ่นเชียที่ข้ากันหุกโคมีสิอีเจ้าจนที่กันหุกโคมีจู่ใจเลยสิกันที่เสียจนโจเซฟทงนี้อัตลักษณ์เตโปลฮีจนเอาอูเล่โปลนี้อันสวรที่มีเตหาโปลฮีแต่จนนั้นที่การเห็นโปรติฟาร์นี่ทงอัตลักษณ์นี้สมัยเสร็จแล้วข้าทงนี้อัตลักษณ์รวงกันมังเตหาอัฟเล่ฟาโรบอยเป็นที่ให้เราขันอันใบเพียงกันเลยหอยนู้จุนที่ข้าฟาโรอาชังดูบักโปรติฟาร์อาจงเดียวพระมินิสตาร์ยังกันหุ่งไก่ก็เรียนกับแบกสก็มาสุนชิมก็ดูมีจูโจเซฟฮาร์นักอัตนมินฮาโปลค่ะโปรติฟาร์จะเปซีนักอินฟาโรอามิซุมมีพระมินิสตาวันที่ชอบซีนักยังขาดีรุ่นพันนักขาดิงจากขันขาทิลฮาร์ค่ะฮาร์นักโปลค่ะอัตนมินฮาซีที่ค่ะกันหุกโคมิซีอีมาจะจนฮิการกำลังทำมีจูฮาร์นักกันตนติกาหินข้าฮาร์นักกันดิมิเตค่ะกันแรงอวกาศเดียวชินนักฮาริงจาตัวปัจเจนี้กันจอยสันชินนักฮาริงจาตัวถ้าชัวรักแบกมีฮาร์นักเดียร์ตุกอันนักเสลียนำเขาที่ค่ะกันไปเป็นจ่าชงกันหุกโคมิซีที่ค่ะจุดเอจูบุญชิมจากกระดูกมีซีอีอัปทุมนักจูปัจเจนสุนปาร์นักจ่าเสียที่ค่ะกลับตัดฐานีอีจูกันบาเบลจะชนเอาดีดีร์มุนนักกันหุกโคกันที่เสียชนเดนิเอลและโฮยันฮานุนนักอินกันหุกโคอีเดนิเอลและโฮยันฮาโพลฮีอันนี้จูอิสราเอลมีพุนจูดามีพุนขันสิติกาบาบิโลนเสียงพระในบุคคลในจำนี้ขันจูดารำค่ะอวดาวีอีอันเสียงพระป่าเจโฮยากิมค่ะอวดาจูอันเสียงพระป่าสุดอัตไลจนอามินุงโพลหาสงสอากลปินหายบาบิโลนรับมาขันกลปินหาจูชงอาจนเรียนรวนดูเสียงพระเรียนรวนดูดิ่งจากขันจูดาตั้งบาลมินุงเปลี่ยนทิมูเดียขันอดีนหายจูอันทิมมินหาจูเดนิเอลและโฮยและปฐุมซาดรักเมสักและเอเบนกูฮาอันเซจูเปลี่ยนหาจูท่าเด็กขันอันจอกเข็นไหนมีฟิล์มผู้ที่มีช่วงสองขันอันเตลเวมินหาอันเซอีกขัดจูเนบุคาเนซาร์เสียงพรางปาริขันมังอามันนี้จูอามังจูอามีฟิล์มบอลและจับเทียมบอลค่ะฮัลนาดิกาโฮเป็นอันเด็กเขาละอามังสงสารชิมเบนฮาลูจูอามังมันนี้ใจเดซีนั่นฮัลฮาวดินะชิมโลบิบักขันใจมังรักมันนั่นฮัลฮาวจนอสวลลำซงชิมโฟนุดินะเขาเป็นดูมังฮัลเล่ค่ะฝอยบักโลมิงคือสิอามีฟิล์มบอลและอาจับเทียมบอลฮาดิขันอันฮัลเขาที่บักโลอันเล็ดเขาที่ละจุดที่จนท่าดีดิ่งขันสังจวนจนอาเตลเวมินาจูเดนิเอลและโฮยและปฐุมสงค่ะท่าหาดิ่งมีจินชงขันอันเตลเวจวนจนอันที่มีจูจานกันเปริวอนุมีประเทียนกันเบียกมีสินะท่ากันจำตามสาลายอามากันฮัลตาลาขนาดที่ท่
านประจำอันประจำอีเดนิเอลสินะปะเทียนอาพวงอีจุดที่กระจุนเนบุคาเนซาร์เสียงพรางไปอามังสงข้าปะเทียนนี่อาชิมดีอาส่วนลำเตียงพันอาชิมดีจู่อามังบัดมีนิงเตจุนเลยอาส่วนลำสงข้าเนบุคาเนซาร์เสียงพรางไปจู่เดนิเอลนี่อาชิมทานอีกค่ะกันมุ้ยจู่อามังปงจู่เดนิเอลดัลนี้จางกุนจางลินจางสมดีจางอาขันค่ะมิเลมงั้นปีศาจมีมีจู่อาเกหินทีร์ละจนดาร์ละตักปีศาจมีเดินหาโพลสิจู่อาจงเลยลุงนี่หุ่นริลลี่ที่เดินหาโพลข้าสิอากวยดีที่เป็นตุโพลข้ามาข้ารักมันมีข้าสิจู่อาส่วนลำตาจะได้สิกันที่เสียจนเสียงพรางเป็นหนักของอารมณ์ฮาดิ้งของเดินหาข้าข้าโพลข้าสิข้าเพียลเตกงข้าเดนิเอลนิคันรักชิมอีจุดที่ข้าจุนเนบุคาเนซาร์เสียงพรางปาร์ตีมีจูเดนิเอลเตปะเทียนจูทิลอัติเขามีปะเทียนเจ้าหลานทิลอัติเขาตักมีปะเทียนขันเนบุคาเนซาร์เสียงพรางปานี่ขันเจ้าหลานจังจนเดนิเอลจูบาบิโลนรัมเบียลเตอุกตูเลบาบิโลนมิฟิมเบียลเตฮาวดูบิกขันเรียนจงหากายทะเลอย่างกันมุ้ยจ้าจุนฮีเดนิเอลนี่อามังอเลมีรวงไอหินใจดากันหุ่นมุขกันที่เสียจนปะเทียนจูทิลอติเขาตักตัวสิดีค่ะในบุคคลในสารเสียงพรางปานิกันอาจจะอุทานโคจังจู่ปะเทียนสุนปาเร่งกันนักอาลังนักประคัดสิดีค่ะกันปุ่มิสิจนเดนิเอลหอยเล็บปฐุมซาดรักเมสักและเบนกูจงขาขจงนี่ขันปะเทียนข้าพันเตอันเบียกลังมังรวงอะไรจนเสียงพรางในอาสามีเมลมค่ะอันเบียกดูเล่ารวงอาคันไม่ผู้ชงอาคันไปอันสีไม่ผู้ชงอาจนปฐุมอันไปก็นานาเตนไม่ผู้ชงอาต้องแรงนี่จูไม่นุ่งปลีอันสีอยากคันเสียงพรางเลยอาทางพิโปลนี่คันอันให้มูนาดิกะอันครัวฮาร์ตุจังจูอัปลีนักมาจูปะเทียนอโลเวอันที่ฟอนปะเทียนนี่อมบีนักนะคะอันหูดิกะจุนอันครัวฮาร์ตุจะจุนdirectบักินปะเทียนสุนปาร์ลิงกันนักอาลังนักสกูที่ค่ะกันหูคนสิอันบัชวนหาดิกะขันอันอ่างกีปักเตมันอากางเลวีไม่ริมเม็ดอันนำเลวที่ข้าซอยอันครัวฮาร์ชินฮิวิลเตหิปะเทียนเรียนตัวนักสิอันที่directบักินปะเทียนนั้นตั้งจัดกูจะจูปะเทียนนี้directกินสุนปาลิกันนักอาลังนักสีขากันหูคนมีสิจนเนบุคาเนซาร์เสียงพรางปานิขันเดนิเอลจะอดตุกโกนาเตนวันจีเดียขันบาเบชานีอธิมูวันจีปฐุมอธิมไทยจูปฐุมลักกันจนเดนิเอลขับขัดอาเดลเบมิสิอีอดังปะฮีค่ะเดนิเอลจะอภิมเทียมนักและอหูฮัมมินอหิบตุกท่าอเตยตุกท่าขัดที่ขันอันนักชวกใจดินดันเดนิเอลที่อธิโคไรดีค่ะควรขังอันตัวตันอันนี้ค่ะอาชับบาวนักเตอันให้มุมีจูปะเทียนสินิท่าจำลังมังมีค่ะอาชับบาวนักอันโคมีค่ะรักเสียอาจารย์คดีค่ะเดนิเอลทนนักรักสีขันกันแล้วจุดที่จูอันนี้โทษยังมังอันหลักอันชาร์ยังมังอีอามาท่านักกันหันลายอันหุนดีท่าจำลังมังมีปะเทียนไอเบียกลังมังมีค่ะอามาท่านักหาดิงจ้าอามารับปีอันหุนสารมีค่ะขันยิงเด็กขันอากาศเขาเว้ขรวงขันเช่นได้ทงะอันให้ทักกูเซเมนเซโลในบุคคลในเสียงพรางปานิกันนบียักมีนับเทียนนี่จนอันคำโมเดนิเอลเดียจิงกาเดียอวุงดีที่กันจนบอยป้าอากาคำเขาเดียอวุงดีกันในบุคคลในเสียงพรางปาจะอักครัวขารุตุกฮิตุกินโมเดนิเอลฮีอบียักมีปะเทียนนี่อักคำยี่ขาอวุงมูที่กันจนจูเช่นได้ทองจนอันหุนชั่วท่านอีอามาใจขุดทะเลอาข้างมีเพียงที่หาดูค่ะอันชุมคาร์อันนุปิเลฟาเลนเตียงหันทองจูเช่นได้ทองจูจนอันให้ทางหาที่กันจนอันนี้ดูจูเช่นได้นี่ขันอันดักเคบดีจนนาอีกจะจนใจลุกินดาปะเทียนฮีอามินุงนาอรุณเวนนาอาหุมหักนาอาคำนาดีค่ะ
ในบุคคลในเรื่องพระปาติยังนี่ขันอภูติกาขันปะเทียนอทั้งชัดเตที่ค่ะกันบาเบลจ่าชงะกันหูมีสีจะจุนฮีเดนิเอลเล่โอ้ยเดินหาปูลของกันโซติกาในบุคคลในเรื่องพระปาเลยอทางพิปูลหานี้ปะเทียนได้รักอันทั้งชัดนักหาริจ่าขันอันจงอาหารนักเตะอารักถึงค่ะข้ากันหูคนมีสีจะจุนฮีกาเห็นอทางปีชิมก็ดูมีจูอันนุนนักหารนักอารักถึงติกาเสร็มเล่ามีกันไงติกาขินฮีใจรวงระถึงติการวกันหางกันส่วนนักรวงอะสมอกันส่วนนักรวงอะดันกันตัดนักอะสมอสีเราสีเล่อีพรุ่นนักกันไงเราสีเสียจุนฮีกงหินประเทศนี้โจยสันดูดากันดูเดียวติกาอาเป็นที่นักกันรัวดิ่งสิจนอาปทุมนักจนฮีกงหินได้รักกันประเทศสุปาลิกันนักใจดาอลังไลที่ทรงข้าปทุมเด็กข้ากันนี่กันเจ้าเล่กันเหยียดไทยแรงบังอารักเขาเสียข้าที่การกันโคมีขันสีจะจนกันจงอาทิลอัตลุนติกาฮาร์นักอัตลุนติกาหินอาโซโซอินอารักลงเราประเทศนี้ติดเปียกมีเดอารักกันไงจู่ๆอากันติดเปียกมีเดจู่ใจดาสีที่ข้ากันนี่ซูมตูมีฐานี่กันไบเบิลจานิงเห็นกันเจ้าเล่กันเหยียดหาวที่ข้าตัวนักเต้นชิมก็ดูมีสิตัวเฮการันตุกนักมินิปะกาเป็นจานหุ่งปะก็นาติขันอีทิมตัวนักจ้าจานกันปังไหลฮิตยังฮิวินสตาเซโลจานในตัวขันเกี่ยคุณเปิดทันเตลัยเอกอารมณ์ตุกที่ข้ากันส่วนเปียกตัวเสียปาจงอากันในลมตกชิงชันเราไงมินหาจงเนลงเท้าตักอีเปตักนะนั่นไงมีกันหูจาหันกันในลมตัวอตูโจกันถ้าช่วยตูนานี้คริฟาลบูฟงคัดซาปีกันเดียงหาไลกันช่วยไลสักดีอินกันจานค่ะเฮลนิงกันนกเปทันเตไล
กันในลมตูโจนนักเป็นหินักกันหนง่ายน่าไหลอีพาสตอร์เบเนกูสลายโจนนักข้าเจ้าข้านัมเบอร์กุลรุกอาคันสลายมาชงไปกันตามติงเตอินกันดอกเดียลจังจงโจนเปียกตูกันวันสมทันเดียวเตียภาษาตูกันวันสมมาสัททันไหลลากันสักเปียกตูดิ่งการนูข้ากันเน้นสมรู้และสักนักอดีตเกณฑ์ชาบัดนี้หันเปไหลใส่คัดและมันนี่สมลีและปังอาคันและสักนักข้าจานกันบรรลาทานเตลัย
อาเซียจุนไม่สุบิกาจานชาจานสงลอยอากันเปตูกันปัจเจียนอามินทางทัศกาวเสเฮกามุนเตียปัจเจียนเดจนดิงเล่กันนุนนักทาร์ชัวทานนักดิงจาเล่เซอร์เซียมนักดิงจาอารักพานมีครีซุมตูซูลตูนันตีลักจงะบอยปานิทชัวนักเอ็นเปกาวนาเสตุตันฮีกาลมตักตักอากูมินจุนมินาวเตกสีสิมันสโลปัจเจียนนี้ลำอากาศวยฮิกามุนะHBA กันนูกันปาเลใจขันนักเลเรียนเปียกนักทองอินฮิกามุนะกระดักดีร์โคมีเอเซมูตันนักเลอากุมินจุนมินาวเตกสีสิมันสโลปัจเจียนนี้เห็นใจดาอากันโจนเปียกดูไบเบิลนี้ใจดาอากันโจนเปียกดูที่มีเฮเสโคชุงเตอินกันรัวตีนาไลกันชิมตีนาไลจนปัญหานักฮิกามุนเตียฮิกามุนะอิตาลโคดิงอินจานอากาเปตูเลมุนมาอากาเปตูเลอากอนตูCCUดวนหอยนันดิลักจงจงะลมนักตัมปีกังไงที่มีข่าวชิมตากระดูกันจานเฮอดีขวามาลุงลบนักจุมาเวียเสกเอาสโลจนนักจงะกันลุดนาไลตูตันกันดีลักตีนไบเบิลกันจนดิ่งมีกันต่างตาเฮเซรทาร์มีสีนักเซเซรทาร์มีสีนักเซอีตูตันไบเบิลคอนเฟรนซ์เห็นลุงโทนักเลถ้าโทนักเลอีคลิปเท้านักเตียงลงขาอสไลแล้วตูตันกันโจนนักทองอินกันอิเซอร์เซียมนักเลปัจจัยนี้ฮิตินนุงนาเซยิสุครีซุมนักเลยิสุครีซุลนักหินกันนุนฮิจัดจูอาซาติแล้วฮิตเลยตูอินอิเชียลนาอุสโลทั้งเดียวนาอุสิตีนักเลยเห็นกัลตีดิงะกันสมนะอาเซียจุนกันทุดนักสงขาอวันสาวป้าจ้าอดีร์เขาเวียลกันดีร์ตานาลายโจฮันทงทาเดลเรียดจางสมทุมินจางสมทุมนี่แหละจางสมทุมแหละจางนี่เตียงเตะขากันหุนเรียลตานาลายจางฟ้านักเต้นอดีร์เขาเวียลโจฮันทงทาเดลเรียดจางสมทุมแหละจางนี่เตียงขากันวันเรียลจีนาลายการเห็นจุนกันวันเทียนไหนวันพลันพลิงเดียวเราจะโฟนไอแคนมีค่ะโฟนจงวันกันเรียลนาวสโลอภิยาและสุลลัมเตคารวดบูเตนกันเรียลจีนาไลกันมัวจนเรียลจีนาสิโจฮันทองทาเดลเรียจังสมทมินกันเรียลจีนาไลฮิบิยาอัชิมมีอัทัยมีมิตัมปีนีจีสุขาอันซุมจูจาอาจีสุนีกันล้อมกันทุนอะไรอีตุตันกันกลางตาเฮเซรทาร์มีสีนักเสียอัตลางปีอินเอฟิซาเดลนี่จางขัดนักเอ็นจางชากระลักนี่ใจตินดาเซรทาร์มีสีนักฮีอากันโจนเปียกดีเลยค่ะกันชิมมาซาลายกันชิมเตลัยโจฮันทงทาเดลเรียจางสมทุมและจางนี่ยังอากันมูโคมีจูยิสุครีเฮอีเปียไตนักเห็นเบียฟังปันนี่อลังเตอร์นี่ฟัตินกันนุนนักยิสุครีเฮกันนี่เปิดไลนักเห็นเดี๋ยวฟังปันนี้อลักเตอร์มีเอามีอปคัดนักจูซูมตูซีนักเลอปันนี้นักจูซูลตูซีนักเสอปคัดนักจูซูมตูซีนักอปันนี้นักจูซูลตูซีนักเสกันบอยปายิสุครีเฮกันนี่เปิดไลนักเห็นซูมตูซีนักที่ยังลงบอยยิสุครีนี่อากันสมแล้วครีซูลตูซีนักอามานูซูลตูซีนักที่ยังค่ะอากันสมมีเสสมัยเสลตูฉันครีฟามีตั้มปีฮีฮาร์กันต้นจานจงอาศิเสนี่ฟัตินกันนุนนักจงอาศิเสอปอยตักนักจูกับคัดมันซีเหล่าอินกับเชลที่ยังลงปัจเจียนอาจารย์มีและครีอาซุมมีกันต้นทงนี่แหละเลยเรียดใจอันติปิลครีฟาบูชุงคาร์เซอร์จันฟตินเตทงทชิมนักะทงทชิมดิงะโซมกสิเวอีไว้คัดจูตีตะลำอินCCUเลยกะกิรนักละมาเลยสนะมินาวพอลอันดักอิทวะอันรีอันเอาอันควงอันดักอิทวะอันดักอิเวลกะเจ้าอีกะไทยงั้นมีพอลอันนี้เตลจ้าไซเคิลคากะดีรีกะตุนนี่กะวักลอีกะเทนนะเสียเบ็ดนักูซีเตียเชียวคันนี้กุดงโซอินอันชิมรีกะเทนนาอินอันนี้เทนดุแล้ว
โทรปัลกระโดนะอันใดอันนี้สีทานอันนี้เวลทานมาเลี้ยวเตียมิตามุนโบราสงมาอีโดรตัวมีปเล็กปาค่ะอารักช่วงเวยปเล็กกสิฮีเตียอาวีมินาโปลอโดชินาอัเทนนานาอินมินาโปลอันนี้เทนดูแล้วมาเลี้ยวเตียมาปเล็กปานี่อัชมีเบียเตนี่เห็นอตูเตียงกันุนนักเฮอากระดกตอนอัชมีเบียนี่เห็นกันุนนักเฮพุนดังปีนขวากระรัวเตอร์อัชมีจูใจเดซีเตียจุนอตัวไอเวลมีมินาวนาอาเวปเล็กอัชมีเกยมาเลปาสตอร์อัชมีมันนี่เห็นกันอินเทนไหนนั่นนี่เทนดูเรานั่นนี่เวลชีเจ้าเตวเจอปนีจานอภันไหลไลทิลเตโดเตนนันนี่ตั้มมวยทันไหลนันนี่สุกทันไหลควายทุดนักเตียนันทูไหลนันกุเตจนันเรียไหลฮาเลลูยานันเอาไหลปัจเจนทั้งทัศกงทัศเซติเตนะนันเอาเตไหลเจ้าเตมันเบียกอินชุงอาจนันนี่รบเกาตุกริอตูมันนะพาสตอร์เล่ปเล็กมันนี่กันนี่เทนเขาเราเตียเอาชีมาเบียเตนี่กันนุนนักฟักตุกอินอากาเคนมีจูนี่เห็นครีฟามีตั้มปีจูเบียกนักมีสำลองกันจวงยิสุคริมีสำกันจวงเราเบียกนักจูกันเต้นไงนาเตอินเบียกตักกันเต้นทุกทีเรากันปองกามาตัวดินเรานักเลยฮาร์นักเลยชุมไอนักเลยบวยใบนักตั้มปีเอาเกาบูอาครีฟาซูมตูซุลตูกันสีนักนี่กันปองกำสีนี่ไงเรียนทวนเขาทีแล้วเชลคัดจูเบียกนักลงกันเต้นฮิตินกติติกาเบียกนักเลยถ้าเรามีสีนักอาคันถ้าเรามีสีนักอัฐาเดียวที่กระชิมดูมีขัสเลาเชลคัจูเบียกอินชุงอาทาราวสมจุกันท้องไงนาเตอินกันเนี่ยลบเกาไงนาเตอินเบียกอินเลี้ยงกันชัวติกากันสมมีทาราวนี่อากันอุกเขาทีเราจูจ้าอตูเลียวจานเตียหินฮาร์กันต้นเลียวจานเล่ดินนักเลยกันกัลชัวมาเลียวจานเตียไอเฮร์ไงมีจูกันมาเลยอินดิริยมนักเลยลุงโทนักทะโทนักเองปัจเจียนเลยอินอารามีเซลทาร์มีสีนักนุนข้ากันเฮร์ไงปัจเจียนเลยอินอารามีนุนอินกันทอกหาวกันลุงโทจานเป้าเล่กันเพียงทาร์กันลุงโทตีเราเป้าเล่เพียงทาร์ตีเราจูจ่าครีฟาบูโปรแกรมฮิเจ้ามนุอโปรแกรมตูนี่อากันมองฮิปัจเจียนนี่อากันมองเราวินโปรแกรมนี่อากันมองตอนกุมคัดชุงอาครูใส่แคมปิ้งจูกันตัวเลนเกานาเตอินอโปรแกรมลงอดีแรงมังอีกันนุนนักอาแข่งจีแล้วจูจ่านี่ทุ่มชุงเตียเห็นปัจเจียนอินอิทกฐานนาอุสโลกันนุนนักฮีทัทโทนักและลุงโทนักเมนซีลาเวนปัจเจียนนี่เซอร์ชัวมีเซอร์เซียมมีเซอร์เทอร์มีระยะการทางนาอุซีติเตค่ะโสมกันดูมีนาเซภาวะไปเตค่ะเป็นงอะไรมาโจฮันทองชาดลเรียดนักกันเรียลติกาเห็นยิสุครินีอามาซูมตูสีนักเตียงลงคาอากันดูเปียกมีอสลาเวอามานุซุลตูสีนักเตียงคาอากันดูเปียกมีอเซจูจ่าครีฟานุนกันตีมีอาศิลาวะซูมตุนุนกันตีมีฮีกับคัดเลยลงอเซตนเรากับคัดลงอเซตนเราตีค่ะอีกาโซนาเฟียงเตนกันมุขมีอเซจังตั้มปีหันกับคัดเลยลงเตหิกันอวร์ปีกับคัดเลยลงเตนกันกัลติกาเห็นกันเรียนเงินอสิมีเฮกันรักตนหลังมังครีฟาที่มีเบียฟังเฮค่อยการด่าอารักทอกหน้ากันรวดเบลมาดิใจจ้าด่าครีฟาที่อันรักกันที่ห้ามากาโซนินกันทอกหาวอาศิลาวาจุนปัจเจียนมินอิปุตตุงนาเตอินมาดิริยมนักและมาดุนักลุงลงอินอนุงมีกันสิส่วนไรครีฟาที่มีค่อยการด่าอารักทอกหน้าครีฟากันตีติกาเห็นครีอีอัฟาตีนักอสโลแอนติโอควาอินอารักทอกมีอสีแ
Antioch kuai mi pol ni Jisu Kri azul mi pol ka an zautika an khurwa hartuk hibantuk minung pol hi khurwa har an si kan ma bantuk an selo kan ni chu kan pathian ai lom nak nga ding cha le kan ma diriam nak nga ding cha hen pathian kan biak an ni chu ti chun aselo an mak nga ye ma pol hi an ni chu Jisu Kri bantukin Jisu Kri me te bantuk an si tia Jisu Kri bantuk an si Jisu Kri he an lo tia an mu cha a Antioch kwami ni hin Kri fa tia an dak chinmi kha an dak au mi kha se chu cha Kri fa ti mi I amru chu Jisu Kri azum mi Jisu Kri azul tu pol kha an se Juta Jisu Kri ni ama azum mi juda mi na sina zaitin da chim nan ka zuma chon ka bia kha nan zul lai hundang kan chima chon nan ka zuma chon ka chon piak nak le ka bia a nan hun lai ate zoom tu sinak lai hi chu kan chuan tol leng mang na te in Kri nu zul tu sinak lai hi kan chambau thwama chu cha apyang tharngai mi chu kan lo tar ko na te in kan chau ka le kan I nak mana da ko pathian dot nak le pathian vel aleng khauti lo he biak in long longa diriam in biak in long longa hin ma thlop tau nak in pathian kan biak I kan lo le kan rian tuan nak le phim thiam chon nak le zaklang nu na le in chung khur khara pathian tharau chol chang nak pathian tharau umpi nak kan tep tuk ti lo chu cha Kri fa kan nun na khi I check than nau si ti kha som ka van indu mi na ase ya chen ka laptop te kha thong chu Paul zong ni him bepi to kin arwa mi se zai cha kan tia chun Paul ni Kri fa bu cha akwat na te ka le Paul ni Kri fa bu sina hin cha atiel tika kap khat lei long ten atiel belo kap ni fon in atiel lang mang mi kha kan mu mi ase Efisa chakwat zonga hin zoom nakin athok mi pol chu thil thatwa ding cha le pathian lamkal tu Kri lamkal tu nuzul tu sinak nga ding cha akan som mi kha kan mu kho mi ase asikau aman kau Kri fa nun ti mi chu zoom tu in kan thok ma sa haw chu zoom tu kan si kho nak nga ding cha minung lai in kan tua kho mi pakhat man aum lo zai ruanga kan ma le kan ma kan ni kham kho nak nga ding cha le kan ma le kan ma chiam kan ni chau tar kho nak nga ding cha kan tua kho mi pakhat man aum lo thil tha si kan ngal tua kho lo thil thalaw si ti kan ngal phone kan zul thwa ma phone kan tua thwa ma phone chu cha zoom tu sinak nga ding cha hen kan nun naka minung lain kan tua kho mi pakhat man aum lo zoom tu kan si ko nak ding I amru akan khan piak mi chu vel le dot nak in akhat mi kan pathian kha se pathian ni zoom tu sinak nga ding cha ni fatin te kan nun nak kan ko au zungzal kan mani kan lung chungin kan diriam lo cha pathian hi aum nga mo pathian hi kan in chungkur khara hin aum nga mo tia kan ma thluak in le kan chin lung mu kho zaten pathian hi ri kan khia na in pathian chu zaitik mana ri khia kho mi asalo chu cha kham nak ti mi chu pathian ni athok mi asi pathian ni avel le adot nak in athok mi se chu cha kan nun nak hi pathian in kan thok leng mang haw zai zong viel te hi pathian in ai thok cha pathian in kan thok leng mang haw pathian ni hin ni fatin kan nun nak cha Jisu Kri in athok I thiang tharau in akan shwai chu kham nak kan ti mi zoom tu si nak chung kan lu nak ase minung lain kan tua kho mi chu zai de si ti a chun o abet na ko nun nak hi abet na ko ne ai uk shwai kholo Zingka katho ka ten zan ka I lai tiang a hin abet na ko nun na khi abet na ko ni ai shwai kho lo cha boy pa zai zong viel te athok tu pathian nang mani
ฝปังไงชุนเตนักันเปกมีบอยจีสุครีลองนี่หินกัดลวกสิเซกัดชินลุงสิเซกันนุนนักกะเซียกัดทาราวเวลเตหิอุกดิเกาเซที่มีนุนเตลองฮีกันตัวโคมีเซจู่ๆคัดไลอินกันชิมาจุนไบเบิลเบียฟังอินกันชิมาจุนมีส่วนกสีตีอินหัลนักเล่อิงไงชีนักนุนเล่ซุ่มนักลองฮีกันมาไลอินกันตัวโคมีเซจู่ๆซุ่มตูสีนักzoom tu sinak ding chahin kan malen kan tua kho mi te chu o misual ka se kaima la kaima kai uk shroi kholo chantam pia mi maya chun atharau ngai mi ai pe chan ngai mi biak nak atan ngai mi kan lau i mi ni upat mi kan sikau na te in kan in la kan lau te nu la wa kar lak le fa le chung manahin ai upat khâu lâu mi le nun ai shom khâu lâu mi tam pi kan chu cha kri fa nun hi biak in chung long a rikhia phung asalo kri fa nun zoom tu nun kan ti mi chu biak in chunga pathian dot na kan tep ve ban tuk en kan chau ka le kan tap pi mana kan tep ok ding ase chu cha tu chana hin chon piak nak tam pi achuak e chu chunga pakhat ai tel mi chu thang that biak na khi biak in chung longa diriam te in kan pek angai ngaya chen thang that biak ti mi ni fatin pumpak nun nak rian ase jingka ka tho ka te in pathian biak nun le thang that nun ai thok chang rian ka tuan liau chua ma zonga pathian biak le thang that nun ai thok chang a biak in theng longa tharau tlak mi kan sia chun kan zup na khi ichak than ngai kan hau zai cha kan tia chun boy Jesu Christ ni akan khap na khi boy Jesu Christ ni zoom tu sinak nga ding cha akan ko out na khi kan ma diriam nak cha selo boy padu nak atlin nak nga ding cha se pathian atlin nak kha fiang ten kan mu kho chin lang mang nak nga ding cha se pathian pi nak khan ni fatin kan nun nak chunga khát lăng mangin kan tep kho nak nga ding cha se chu cha atu liao har kan ton liao i khri fa kan nun nak te khi van tuak tan lang mang man kan lung tho cha na chun kan ni nuam i kan thong ruwa tia kan ruwa kan lung tho ti lo pau a le tharau atla ti lo pathian kan sina ti lo phunin hin kan zor chuk seman se lo pol anun nak kan zau tik a korin kwat ni nak chunga te akhan mi chu kai chu ka der thom chana hin ka thong tia arak te zai cha tia chun aton mi har nak le lungra thai nak le zai zong viel te ni ama kha atai kholo zai ruanga anun na kha pathianin a thok i boy Jesu Christ hen nun ai shomi pathian tharau pi na kha atep cha thong in chung mana pathian sna lom nak bia chim khomi pa se ni nang lakai kan har deu kan vi vai deu hio kan har deu biak in chunga kan ma diriam nak in pathian thang that kan tim deu he kan har deu le kan pek deu hin pathian ni akan pek lai tia kan pek mi klom te nak in kan hu du mi tampi chin lung in pathian kan thang that choma chu ban tuk nun chu apui tling mi khri fa nun asalo chu cha a tu ten kan chon ding mi efisa dal ni chang khat nak in chang sha nak chunga hen atlang pi in zoom tu sinak in khri zul tu sinak leile Jesu Christ nun ai shom mi sinak in volei cha anung mi kan sinak ngading cha atlang pi in kan zau tin halai chu efisa chakwat ni akan chon piak mi asipina chu bantuk nun chu te asilawa zoom ok tlak sinak asilawa tharau mi sinak zoom tu khrifanun thiltha atwa mi nun tia min kan but mi kha ase i efisa chakwat nu lai kong lamte kan van chim ta lai tu tan hi efisa dal ni chang khat in chang sha ki atang lai efisa dal ni adi lak asilo cha kawan ilak lo ngai asina te in efisa dal ni chang khat in chang sha kar lakte ni hin tampi kan nun na khi akan sersiam lai akan thar cho lai ti zum na ka ngai efisa chakwat ni hin minung pumpak nunin chungkhar
ชุงคาร์นุนินครีฟาบูนุนอินครีฟาตวนวาวเตียงอลังเตอร์ข้อจูจ่าเอฟิสาจะกวดทีมีตั้มปีนี้อันอวร์ตุกอัตลางปีนโรมจะกวดที่จูซาปีนี้อวร์เซ่สมัยเซโลเอฟิสาจะกวดอาโดนักเตจูใจเดซีเตียจุนปุ่มปากนุนเตอินอิทอกจูปุ่มปากนุนจุนชุงคารินครีฟาบูอินครีฟาตวนวาวเลยอากันกัลปีตูอาซีจาเฮนครีฟานุนลำทวนเตฮีอามานิงเตอินอากันมุสักตูอาซีติคาเฟียงเตนกันมุขอเบเซฮิคาซอนเตอิกาเซียเฮร์จากันวันชุมทันเกาไลโจฮันทงทาเดลเรียจางส้มทุ่มละจางนี่ก็หลักกันเจ้าติกาเห็นซูมตูซีนักเล็กครีซูลตูซีนักเฮไอเทนเขาเล่าไม่กันเทนตอนอภัยตักเชลคัดจูโอบอยปะเวลฮิกัยมาจาอาซาเตียจูชงลงไอติมมีกันตั้มปีซูลตูซีนักเลยกันกัลตีเล่าเชลคัดจูอาซูลลงกันตีมีกันซูมดูฟอนเล่าจุดรวมปลากวันมุสักเตลัยอาศัยเขาซูมตูซีนักจูคอยการด่าอาทอกเตียจนปัจเจียนินอาทอกซุงซาลกันมาอินกันเนี่ยทอกเราตุนายกับชิมจังบันตุกินปัจเจียนินอาทอกซุงซาลซูมตุนุนกันตีมีจูปัจเจียนินอาทอกซุงซาลมีนุนนะเซจูจ้านิฟตินนันนุนนักนับประโจมโกลฮอลนักฟิล์มเทียมโจนนักจัดลางนุนะปัจเจียนซีนิงไอเตลเวลาอาจุนจูบันตุกนุนจูปัจเจียนเฮอินเนนุนะสโลโมกันนี้จูเบียกอินชุงอาจุนปัจเจียนเนี่ยดิ่งครูลายเรลกันเตนาเตอินกันประโจมโกลฮอลนักเล็กกันนุนจันเซียซาเลจัดลางนุนะปัจเจียนกันเตลตร์เราจันตัมปิอุมเฮียจูซูมตุนุนอาสโลซูมตุนุนกันตีมีจูปัจเจียนินอาทอกซุงซากันมาตวนเบียปัจเจียนกันส้มมีพุนคาสโลปัจเจียนตวนเบียตัวกันมากันนิเตลมีตูคาเซจันตัมเปียกันนิเปลตนจูปัจเจียนคีวานากันเชียวลัยจุงากันมีบอยปากันเปเกากันปีเกาเตียปัจเจียนฮีกันเดร์ทอมจานลงวานินอสมอินสมมีพุนปัจเจียนสลาวปัจเจียนจูวานจงอามีกันมาสินจงอามีวลัยจงมุนสกิปาดีมีดิ่งครูลายเรียลปัจเจียนเสจู่กันนุนนักเห็นปัจเจียนกันทกทันลังมังอ้าวปัจเจียนทกลังมังอ้าววันนี้นักซูมตุนุนกันตีมีจูเยซูคริสต์ชงนุนทาร์คเซเยซูคริสต์กองอิฟยังไงตรงนี้เยซูคริสต์รักไงเราจงอฟวยเตจุปีน่ะเยซูคริสต์กองตุยลักอินชิมเขาไงนาเตอินเยซูคริสต์นุนรักจนเราจงอฟวยเตตูฉันคริสต์ฟานุนอภัยไงมีจูกันมูร์กาเลกันอะไรยังเลยโจลจักนักอินจนบอยป้าเยซูกันติไงนาเตอินกันครัวและกันลุงปุตและกันเสียเตียงเยซูคริสต์กันอุกเราครีชงอาปอลีอัตโอโลจีอมรูปขัดอสามบิกปขัดจูใจเดซีเตียจน in Christ ดิเซครีชงครีเฮเปกไลนักครีชงอาอิพุมนุนครีชงอาปิลนุนเสอตูจุจันตัมปียเห็นกันท้าโทนักดิ่งฟังลองกันทวกกันเยซูกันตัวจานมฮาร์นักเดียกันเน้นตุกจ้าจูฮาร์นักวันไตโคนักดิ่งเตียงลงเยซูคริสต์อิโมชันกันตีทิ้นลุงไหลเต็บนักตีลงกันดูจานลงอัสลาเยซูคริสต์ชงนุนทาร์กันตีมีจูอเบดนโกฮีอเบดนโกนี่นี่นะอาอุกติโลอเบดนโกฮีอัครัวนักเลอลุงพุทเลอาเซียซาเลอัคราวอนุนนักเตียงอินบอยเยซูคริสต์นี่อาอุกมีคาเซจู่คริสชงะนุนทาร์กันตีลังมังมีโอลนี่อชิมลังมังมีเช่จู่จ้าซูมตูซีนักเห็นปัจเจียนทกทานลังมังอาฮาเว
ยิสุคริสต์ชงอาเห็นกันนุนนักไอภูมิลังมังหาวจูปีน่าอับยาปีไงมีจูเทียงคาราวปัจเจียนคาราวนี่ช่วยมีนุนอสิหาวกันนี้มาพุ่นทุมีกันใครดังไงเต้คาราวรองอวดเดียวมีที่เป็นตุกฟ้าลองอวดเดียวที่เป็นตุกปาลองอวดเดียวที่เป็นตุกปวลคาอวดไหลกันมั่งสมัยเซโลซูมตูซีนักงาดิงจ้าจนอวดไหลอ่างะเราอะไรเจอ่างะเราเนี่ยยิสุคริสต์นักอินดะโกอะไรเจทิลกันต้องตุกจังเฮเบียกอินชงากันรักรักติกจงอาหินยิสุคริสต์นักอินหินดะโกกันมาทันวมนักและกันมาดิริยมนักอุตสากันเปียกขวามาจังเฮจู่ๆยิสุคริสต์นี่นั่นนุนนักอดีตลักินอ่านอุกโมอ่านอุกตักโมคริสต์ชงอาหินกันนุนนักกันนี่ภูมิตักโมที่ฮีบิฮัลโลออกท้าเราลายมีซูมตูตั้มปีนี้เชียงทาราวลำช่วยนักและเชียงทาราวกองกันชิมติกาเห็นเบียกอินชุงอีโจลจังโคนักและอะไรเจถือรีลงอาเห็นเชียงทาราวกองอาเห็นกันชิมตอนง่ายอาจุนนัดทาราวหมดทาราวเล่าก็ทาราวหมดทาราวเล่าเชียงทาราวกันไงมองไงเล่าตีตาฟุ่งไบเบิลจะประคัตตีลงกันไงจู่ๆโรมเดลเรียจางกวานักกันมุโคมีอาเซีปัจเจียนทาราวไงเล่ามีจู่ครีตาอันสโลจูเวบันตุกันครีตาอัสลาวมีจูปัจเจนทาราวอันไงเล่าจูจานิหินนาหินกัทาราวโมทาราวเล่าซูมตูกัสโมสลาวเตียนายตานักกาตานักจูยิสุคริสต์ลองอาสกาวเซปัจเจนลองอาสกาวเซกันนี่จูอะไรเจทิลคิกันวะตองถามตุกจุติกทิลประคัดอาราเปาเลอมันเดอุไลกันตีทิลประคัดอาราเดอุเปาเลอมันเดอุไลกันตีอดองนักใจดาอมันเดอุอดิกเดอุติมียกันดีร์เขาตีโลเบปติสครีฟบูกันซุมนักอามูรูประคัดอสิเมจูซุมตูเวลเตตลางบอยซีนักยิสุคริสต์กันตลางบอยงันบิกนี้กันนุนนักจะไอโออินไรท์ถอยนักไอเปกจังจะเห็นนังมาเลปัจเจียนค่ะนิฟตินเตอินปัจเจียนกลิ้นนักเลยอะปัจเจียนค่ะกลิ้งเตอินกันมุชินโคตรมารังในจน process อันเตปัจเจียนค่ะตามกลิ้งเตอินมุโคนักเลยอะกันปัญจวมาเอาทองเอ็นยิสุคริสต์ทองลองเอ็นเซยิสุคริสต์ทองลองเอ็นปัจเจียนกลิ้งเตอินกันมุโคนักค่ะปูลนี่เห็นแบบปีตุกอินอรัวสมัยสโลนนี่เห็นฉันครีฟามีตั้มปีโจยิสุคริสต์เราอินอัฐราวไอติมีกันตั้มปีฟอนยิสุคริสต์เราอินยิสุคริสต์นุนเราอินอภิยังทาร์มีอัฐราวมีไอติมีตั้มปีกันการติกาเห็นไงเช็ดออกง่ายกันเซ่ใจรวงะเบียกอินชงอาจนครีฟาเบียกนักมุยซ้ำกันจวงง่ายนาเตอินจักลางนุนะครีนุนกันจวงเขาตีเราจุจานิฟตินกันนุนนักซูมตูกันสีนักงาดิงจะเห็นปัจเจียนินกันเนทอกเขาปัจเจียนินไอทอกมีนุนนักจนยิสุคริสต์เจ้าหลานนักนุนอชวกียิสุคริสต์ชงานุนทาระชวกียิสุคริสต์ชงานุนทาระไงมีเลยยิสุคริสต์ชงาไอผู้มีนุนนักชงาจนปัจเจียนทาราวเรียนอัตวันทรงซาลเขาจุนี่อัลลังเตอร์มีจูซูมตูเวลเตหิตลางบอยกันสิดีใจรวงะนิฟตินนุนนักนานักมุนมาเตอินปัจเจียนขาไดรักอินนับเปิดไลโคจังอตูจูเอเวนเจลิสตัมปีเลพุงชิมตูเลโจนเปียกตูมูลกาลงอินตะโกทาราวโจมกันในทีมจังเฮกันมาเตอินเด็กเขียนักในบูเตนอัดลิงมีปัจเจียนเฮเปิดไลนักกันเซร์เขาตุกตีเราโยจู่ๆนี่หินชันิกันตอนมีฮาร์นักประคัตเสเวจู่ๆโดดมีนูเลปาอุเลนาวนาซูมตุนุนกันตีมีกันมานีกันลุงดูกันดิเรียมกันทัทโตนักเตียงลองซีลาเวนกันนุนนักชงอายิสุครีนี่อากันอุกทัวมานี่ฟตินเตอากันอุกชินแรงมังปัจเจียนข้าอเลียนนันตักมีเวลาไงมีโดดนักอินักขัดมีปัจเจียนข้ากันหุ่นเต็บครัวมามีนุนตูขาซีจุจ้าซูมตูซีนักเฮกันมาเลยอินกันตัวโคมีประคัดมันเลา
เมนงเลยกับเป็นกันตัวโคมีเตจูมีสวลกสีตีอิงหัลนักมีสวลกสีตีอิงหัลกันทีติกากันนุนนักให้ไกมาเตอินกายคอนโทรลเขาเราเวกายอกช่วยเขาเราตีอิงหัลนักสวลไงชีนักส่วนไงชีนักกันตีติกซงอากันป้า Reverend Dr. Stephen Shekel ชิลฟิอามีเตฮีท่าจางกายลักไงลายมีนี่ไงชีกันตีติกาเห็นประคัดคัดนี่อากันเต็มตัวนี่ประคัดคัดนี่อากันอุกติกาเห็นกันนี่ผู้ชุนนักกันไงเชียดนักโกลฮอลอินจุนวันเน่ผู้สวยชินอันตีโมลายฮอลอินจุนอาหารไงกับวันไทยเทียมเขาเรากันนี่ผู้ชุนนักเลยกันไงเชียดนักเลยกันตัวมีส่วนอาศัยเราแหละเปิลนักอาศัยเราแหละกล้ามกลิ่นเรานักพันโคเรานักที่บรรทุกชุงะไอซีเป้งมีนุ่นนักไงเชียสเราพุ่นดังกันชิมาจนกระสวลจังไกเฮกะเราเกาจังที่มีเตียงลงขังไงเชียสเราไงชีตักที่มีจูโอกาเปิลบักกันนุ่นนักฮิตินดิ่งอาศัยเราตีวันเองงัลจังกายปัจจัยเลยอิเมอร์จอลขังไงเชียเสกันนี้จูกันยังไงชีนักเฮผู้สวยชินลงอาตังจะจูโพลนี่อากันจนเปียกมีไงชีนักตักสโลจูจะอาดก็ครีฟ้าเฮใจเฮดากันโลกันนี่โลที่อาจนลายพุ่งทลุกอีมีพิลิกแข่งกลางเวลอินพุ่นคินกันโลกันนี่ทอกกันกันกัลจัวมาครีฟ้ากันสีนักกุมกุลโสมทุ่มโสมลีหุ่นสีกันมาและกันมาจูอาสาวตุกันกัลจังเอครีฟ้ากันสีนักเฮกันนี่เจนัดปะเกาเตียกันตีเลียวเตียกันไทยเราเกิดเตอินกันนี่ทอกหนักหุ่นมากันผ่านชานลังบังจูจ่าตะก็ไบเบิลโจนหนักเลยไบเบิลอินนุนอิสราเอลหนักอินครูเซเฮอวร์ชันพันหนักอรวงจุมาขับขัดเสแต่รวงครูเซตั้มปีโจนเปียกหนักกับกัลติกาซูมตูตั้มปีน่าอีกันชัมบาวบิกหนักจูเจเดซีเตียจนพิลิกแข่งกลางเวลข้ากันอวร์ตุกอาจารย์พันติกาครูเซกันให้กายเตเกาไหลทาราวจ้าจนกันโจมโคเกาไหลมีเบียชิมหนักเลยมีพวนหนักเลยมีโจนเปียกหนักลงอินกันทาราวโจมกันตีมิปัจเจียนินอิทกหนักนุนและจีสุครีนี่กันนุนหนักอุกหนักเลยปัจเจียนทาราวล้ำช่วยหนักที่อัตักนุนักกันเจ็บเราติกากันวายวนชัวกันวายวนติกาเลใจเดียกันดูตีอาจนอภิยังทาราวตีอาชิมคาเลกันตีฟอนหอยโลกันนิจวมอันกันโดนักเป้าและอันกันเฮียนักเป้ากันนี่ดอกดีอัตักเอ็นกันนุนนักนันนุนนักปุ่มปากเอ็นปัจเจียนเฮแดงแต่วันปีดไหลนักได้รักอินอีปีดไหลนักอตุเฮโนลกันไงเขาจูเฮาทองกันเสปัจเจียนเวลและปัจเจียนโดดนักทองกันเสจูจับปัจเจียนอินชมทอกจุงซาลเขาเสจูซูมตูซีนักเขาเสเขาอับยาปีบิกมีเสเขาชุมันเซโลจูอินอดงโมยิสุครีนี่จูบันตุกดีร์หุ่นเตลองอินดงเตอร์ข้ากันเสียงเราจูจ่าใจตินดาชิมยิสุครีนี่อามาอาซุมมีจูดามีนาคาเตกระโจนเปียกนาคานันซุลอาจุนนะเตมีรังฮอลอินจุนอันวันเล่มีอาโจนกับเบียอานันมุนาจุนพุ่นดังกันชิมาจุนกระโจนเปียกนาคานันมุนาจุนอากาซุลตูตักนันสลายอากาซุลตูตักอาสมีนานี่จุนเบียตักจุอันนั่นไลจูเบียตักนี่จุนอัลวัตเตอร์นาไลตีอาตีนี่เห็นโดดเมนูละเปล่าเลยนาวนะเซอร์ทาร์มีเซอร์เซียมมีทาร์ชัวมีนุนจูซูมตูซีนักเอ็นซูลตูซีนักเลยอะทังมีกันซีตูจูทำชัดนักลายน์ท่าจังเปียกนักเป็นสตาริเซลกันนาวปากันสมนาวปานี้ถ้าฝนสักลันเดียวเตียขันนี่หินจนนักชงะรักพันเขามีคริฟาบูและหอยกลมปอลคาไทยตระหนักกันวันตัวตาไหลติมตัวน้ำวันไงชงะฝานักเต้นกันทุดนักหุ่นคันกันวันเดียวเต้นอะไรนี่หินจนนักชงะกันอูนาวบูดังเดียวอินรักกันเตลปีมีกันเสียจนราซามดิลมุนินอีกาหักขาทูดีเลยจนนักชงะเราไอเตลเขามีนูลปานั้นเสียจน
นั่นทุดหนักมันเตียนั่นวันเดียวไหลอัฐุมีเป้าในคันลุงลบหนักกูจะไปกันดอกแบงเตียนหาไลฝานักเตียนกันต่างเลยกันปาเลนซีซงะกันนูเลนซีซงะจนHBA รำชงอาเซลามีซูมตูหอยกลมนั่นเสียจนดีไลกันเนลมตกกันเนลมตกเชียงเชนลมตั้มปีนั่นก็เดลปีโคจ่ากันเนลมตูโจ HBA รำชงขันวันเสวจังเสลอกาเห็นกันวันชิมไหลกันดีลเต็นหาไลZABC ชงเอ็นเจ้าข้าเป็นชงเอ็นเจ้าข้า area Baptist Churches in รักผ่านเขามี Bible Conference รักโจเขามีดีลักกันในลมตกตั้มปีกันในเตลเขาจนมีarea Baptist Churches MABC in มีเป็นเงินตั้มปีกันในเตลเขากันในลมตกชิงเชนบวนลง area Baptist Churches BABC in ดีลักสักขัดประคัดเสกันลมตกชิงเชนจนHakha Baptist Church HBC ลงเบียกอินกันในลมตกชิงเชนชุนจงบัพติชาเดนชุนจงบัพติชาเดนชุนจงเลยจังตั้มเปลี่ยนรักเขากันในลมตกชิงเชนคาร์สันบัพติชาเดนรักเขาเวียตั้มปีอันรักเขาในลมตกชิงเชนจนรวมวกันลาตูทุนอินอันตูครีฟาบุษงอัตูอินชงทุ่มปกในนกดีเวลาIBC อิมนูเอลบัพติชาเดนวันเดียวกับวันนี้เป็นนี่กูจะเอาการนั้นสิตั้มเปลี่ยนชูเขากันในโลกทุกชิงชันจนเบธเลเฮมบัพติชาดกาเลยเห็นกาเลยซองเห็นกาเลยซองเห็นกันในโลกทุกชิงชันไซออนบัพติชาดนี่เห็นจูไซออนลองเตะเป็นสิเขาเห็นในโลกทุกชิงชันจนlocal chat จงข้ากันวันเอาชินหายก็เห็นตีนัมบัพติชาตีนัมเมนมันนงปันนี้อันรักเขากันเลยล้มตกเชิงเชนเบเทลบัพติชาดินเบเทลมันดังคาดังเจียนทูกันเลยล้มตกเชิงเชนล็อกลงบัพติชาล็อกลงอินกันดูแลกันปาตั้มปีนั่นรักเขากันเลยล้มตกเชิงเชนจนHakha Baptist Church HBC ตั้มปีอันดักเขากันเลยล้มตุจนPeniel Baptist Church Peniel ส่งอันตั้มเทียมกันเลยล้มตุชิงเชนจนGalilee Baptist Churchมาดินคุยกันเรียบเรียกได้เลยกันเลยล้มตุชิงเชนชุนจุงลุงพุน Baptist Churchตั้มปีอันรักเขากันในโลกตุกเข่งขันจนโอลิฟบัพติชาดวันเสาร์เกาหนาอันนี้ที่มีลองเต้นสิเกาเพโอลิฟกันในโลกตุกอากาเป้บัพติชาดตั้มปีอันรักเขากันโลกตุกเข่งขันสร้างลิงเมมโมเรียลบัพติชาดตั้มตั้งรักเขาปัจจุบันกันในโลกตุกชิงชันนาซาเรตบัพติชาเดนนาซาเรตบัพติชาเดนกันดูแลกันป้ากันเสียตีตั้มปีนั้นรักเขากันในโลกตุกชิงชันจนไกไทยบ่าวบัพติชาเดนKBC ตั้มปีนั้นรักเขาในโลกตุกชิงชันรักผ่านเขามีนันดีหลักจงะลุงลำนักตั้มปีกันไงตูละสาตูดิงะอันนาวปะมงกันสวมจนเปียกนักอวันเปไลมินิตปังอวันกันงันเตลัยมาขันคริฟาบุไลเนโรลไอตดินกองขันทองทัดนักเตะขาอวันกันไงเตลัยติเตะขาวันชิมตากันดูมิเซละสาตูกันสวม น
Till dây dòng trong y và khắp nàng di sư Đừng đang salam cho na hi Arsan na katon chana Aga bọc trôi đông tôn cư Giê-xu Giê-xu chu cần na Giê-xu chu cần na Giê-xu chu cần na Hãy trong tim cha đã anh hãy biết sáng tư Giê-xu chỉ cần lưng na cha bất khát na lo đi băng và lấy chuẩn ở phía tắc trong yên yêu chúa là phôi mình sẽ lô Abraham bằng vang lên khi gió thiên tư chân rung nam hai Giê-xu anh chim về Giê-xu chu gần na Giê-xu chu gần na Giê-xu chu gần cần trong bất thiên riêng long hi cần chiếc nhang cần bôi câu lời ở chân lòng trong khơi ấy sự Maria Giê-xu chu gần na Giê-xu chu gần na Giê-xu chu gần na lên trong tim ta đã anh thấy biết sáng Giê-xu chỉ cần lưng na cha bất khát na Giê-xu cho gần na Giê-xu cho gần na Giê-xu cho gần na anh thấy biết sáng tư Giê-xu cho gần lưng na cha bất khát na với bạn xin bạn làm cho cuộc đời Rome dal lai ni Nikhatnak ko ule kanau na patien ni akan zang fa nak vel angan miruanga hen ama sina anung inpek chat mi rai thoi nak bentokin ipeu ariana ipumpeu pumpek long azalo chaulan tlak zong kha asi hau tia Rome dal lai ni changkhat kan real tika hen kan mit ni athang chol mi kan khruwa nak le kan chinlunga acham chol mi chu Rome dal lai ni changkhat kan real tika hen anung inpek chat mi rai thoi nak ti bantu chaulan mi rai thoi nak ti bantuk long kha achuang angai ngai te kan ti ko lowa chun
รวมเดลเลยนี่จางคัดหนักอีอมูรูและอาทกหนักจูกันมาเลยอินเป็กชัดหนักขันสโลอาทกหนักมาสบิกจูใจเดซีเตียจุนปัจเจียนเวลและปัจเจียนจางฟ้านักเสจูจะครีฟ้าซูมตูซีนักฮีปัจเจียนเวลและปัจเจียนจางฟ้านักกันไอทกตักโกจูเบียตักกันที่มีจูเสอามันมีสโซลงคาสโลโมค่ะนังซงน้ำมันเวกไอซงกำมันเวเลยโออามันมีไว้ไอดังเจียวเลยที่สโลอดิกบักมีเบียตักอสุมีคาเสปัจเจียนเวลินอาทกจูจากกันนุนนักฮีนิฟตินกันนุนนักฮีกันมาอินกันเนี่ยทกอาจนใจติกมันนักทรีฟัดลิงนุนักกันเกลเขาไหลแล้วปัจเจียนอินอิทกซุงซาลกันหาวเขาสมันเซโลปัจเจียนอินอาทกมีนุนจูคอยกาลยาดาอัทังเตียจุนอนุงอินเปกชันมีไรถอยนักเล่เจ้าลานอกกลากอสมินนุนักขันอวทังเวฮีปนี่ฮีลายมีครีฟ้าอาสูแรงบังเชลคัดนี่จนเบียกอินชงอีโจลจักนักเล่ทั้งทัศนปานักเปกเล่qui tharau ram ri then le ti long a khan kan buai cheu khan ni khoi ka lei long ada kan buai ti a chun jisu ne kan chon piak mi idot khasile kan idot pawa za biak in ka kal lem lo zonga apoi lo chin lung pya pi kan ti hoi angai ngai a chun ma kap ni ning hin arak kling lo pol ni akan chon piak mi ser thar mi sinak chu kap kling seกับกลิ่งเสชับเชลลงกับเชลลงข้าสลาวกับกลิ่งเสจูจ้าอาศัยเขาซูมตูซีนักจูปัจเจียนเวลเลจางฟ้านักอินไอทอกครีนูซูลตูซีนักจูปัจเจียนเวลชัมบุนอินมินุงไหลเปียกชันนักอินกันทอกเวดิงเสจูจ้าจัดลางนุนฟิล์มโจนนักนุนชเลชโชลนักนุนนาหินปัจเจียนไอเตอร์ชิมฮาวดินนักอาชีเราเล่อุกนักทะเลาดินนักเลยกันกัลปีเลี้ยวจงอ่ะปัจเจียนไอเตอร์ชิมฮาวกันมานี่อามันอดิกตีมีเป้าฮีอามันทูเราใจรวงอ่ะมีดังจ่าจงอ่ะอาร์อิเปิลเขาจูจ่าเห็นปัจเจียนอินเห็นชัมทอกจงซาลเขาเสปัจเจียนอินไอทอกมีจูใจติกมันอ่ะจุลตุนุนเลยกันทันชิมฮาวเวพี่เล็กแข่งกลางเวลนุนคาสิติเราจูจ้าจุลตุสีนักที่มีจูปัจเจียนเวลอินชัมอาบุนสมันเซโลอนุงอินเปกชัดมีไรถอยนักเปกชัดนักนุนเละเจ้าหลานกลางอาศมีนุนคาอเปจุลพุ่นดังกันชิมาจนอปันนี่นักครีนุจุลตัวอันทั้งจุลตูสีนักที่มีจุลตูที่มีอับยาฟังอัสุลลัมจูโจนอาศิลาวโกลฮอลกันเนลานาจนตะเบจูจ้าครีฟบูทาร์ตเตฮีตะเบโรสุอันเตจูใจเดซีเตียจนยิสุครีอาซูมียิสุครีบันทุกินอนุงมียิสุครีนุนอจองมีคาตะเบโรสุอันเตกันนี่ลายมีครีฟามีอาจนซูมตูกันตีติกาเบียกอินชุงชงช่างและกันมูโคเรามีและกันพักโคเรามีแต่ใส่กูจินและชินลงชุงอินอชวกมีกันเต็บมีชงช่างกันวบันมีลองคีครีฟานุนักันรัวง่ายอาจนครีฟานุนที่มีจูยิสุครีนุนอจองตูยิสุครีนุนอจองมีค่ะกันซีอปลีนักจูครีเตอศิลาวะครีลำกัลตูฮีเบียฟังฮีอับยาปีง่ายลำกัลตูเดลคัดจางรุกจางเรียดกันเรียลติกายิสุครีนี้เชียงทาราวนั้นจุงอัตลุนติกาโทนนักอินนันคัดลายเยรูซาเล็มสมาริยาเลวเลจุงควาซากิปากเตนั้นสิลายที่มีเตที่มีเบียฟังฮีพวกเลยอิฟยันนักลงสลาวชินลุงเต็บนักลงอัศฟอนเหลาจุนเบียกนักโจลจังนักอิเตลพุนลงจงคาสิฟอนเราเตที่มีเนี่ยใจดามูสักเตียจุนกับมูบักกะเต็บบักที่มีเตคาเซฮีเตที่มีเบียฟังให้ค่อยกาดาอันมันบิกเตียจุนแต่จะช่วยนักฮิทิลีอดิกเกาฮิทิลีอมานเกาเตียเต
เตอาคารมีพุนคาชิมดูมีเสจุนปนีนักเตที่มีจูกันชิมมีเบียเลกันนุนนักไอฟอนตีนักเสอปทุมนักจูเตที่มีจะฟังเนี่ยใจดาลังเตอร์ที่จนมาร์ตาที่มีที่เตียงซุ่มหลักสีนักเสสตีเวนนุนนักเตนาโปลนุนนักเตนาจูเป็นตุขาครีเตอันเสจูจะซูมตูกสีเตียกันเตียจุนครีเตกันเสเวฮาวนาอินครีเตอินนายทกอ่างเราปัจเจนินนาทกสงสารเวฮาวโมฮิโซนเตฮิกันเชลเราเดปีจูจะเห็นตูฉันอีมินวันบุญเกาสลบพุนดังปีอิเรลเลมเคพุนดังปีอิทันและใจเรลเราหนักขาสีเราเวนตูฉันอีกันมันตนมีจะฟังเตวันอิรานเกาสลบอเพียงเธอเดวมีโพลนี่อดายเดวมีข้านันนี่จูนันทีที่บรรทุกอดายเดวมีนี่เพียงเธอที่บรรทุกโพลอีอโจลจางเดวมีข้านันนี่จูที่เวียลุงโถนักลงที่บรรทุกง่ายจุนมาเวลเตข้าอาชัมปีจูปัจเจียนินอิทอกนักนุนและครินุจูตุสีนักเห็นชัมไอบุญบิกมีเสปัจเจียนอดดนักอเวลกันเจ้าโคนักและคำมีกันสีนักงาดิงจ้าจุนเจ้าหลานซุบนักที่มีโอ้บอยป้าไกมาเตียงกาอุกเขาเราจ้าเชียงคาราวินกันนุนนักเห็นนังมาในอุกเขากบอยปาจิสุครินังมาทองอินกันนุนนักเตะอาเชียงบอยปาจิสุคริกันนุนนักหุงก็อุกทอมาเกาตีมีน่าเจ้าหลานมีข้าจู่เจ้าหลานซุบนักเสจู่เจ้าหลานซุบนักอินซุลตุสีนักเลยอาจนใจดาหุ่นทั้งที่อาจนอนุมีซุบนักสิเราเลยนุนซุบนักอาศิเราเลยบ่าวชันซุบนักมีรางฮอลอินกันชิมาจน active faith อาศิเราเลย trusting faith บ่าวชันงำนักงัดฉันงำนักจูจ่าปูลนี่อติจูลุงระไทยกตันนักสิเสฮาร์นักกตันนักเชมนักกตันนักเลฮาร์นักพุนสกิบกตันติกอาหินครีรวงอากายลมกาวเตใจจ้ากระเดร์โทมาเห็นกระโทนอรักซีเตียอาชิมโคนักจูเจ้าหลานซุ่มนักลงอดีรเราบ่าวฉันซุ่มนักเลยอาคันอรักทังจ้าเสจูจ่าครีฟานุนอตูเลียวกันฮาร์จัวมาเลียวมีปัจเจียนนี้อากันกัลปีมีปัจเจียนนี้ควรอากันโคลนปีมีกันนุนนักเห็นเจ้าหลานซุบนักเห็นบ่าวฉันนุนซุบนักอาศิเราและอนุมีซุบนักเลยกัลจีดิงินกันสวมเขานะตูชนะอาลาหร์ไงมีจูมาฮิเซซุลตูสีนักและซุมตูสีนักจูตั้งกับฮาร์บันตุกเสอลูเลยฮีมันอังไงเดียวตีอุ้มเราปังปาร์เลยฮีมันอังไงเดียวตีอุ้มเรามาปนี่วันฝุ่นตมลงอ่ะมันอังไงมีเสจูจ่าซุมตูสีนักและซุลตูสีนักไอฝุ่นตมลงอ่ะวันเลยจงอ่ะมันไงมีกันชิมต้นลังมังมีวันเลยวันรำชุ่มคาร์วันรำกันตีลังมังมีนุนข้าเสฉะนั้นเสเราเอาไปนักจูกับคัดลองกันจันต้นเชี่ยวคัดนี้ปัจเจียนมินกันนี้พุทธุงนาเตอินกันมาดิเรียมนักกันมาลุมโทนักกันมาอิเซียกนักเลยลองอินปัจเจียนกันเป็นต้นยิสุครีนักอินเห็นอะไรเจทือรีให้กันบรรทุกต้นจูจ่าเห็นโจนเปียกนักตั้มปีนี้อันกันแคลร์ติกากันตีจนใจรวงอ่ะยิสุครีค่ะกันนุนนักชงอาบอยเราจูฮิตมปาละกันวันเฟียนทานเตลัยตูจันเลยชงอ่ะถ้าเรากันสมเข้าไงนาเตนจัดลางนุนะเชียงถ้าเรานี่อุกตีเรามีกันตั้งไงกันฮาร์ตุกบวยนักและฮาร์นักชงอ่ะกันเลียวเตียนุนอิชมเราอินมาจางหุยนักและมาเมียกนักจาลงอ่ะขวาสามีกันกัดชินลังวังจังเบียกนักมุยซ้ำจะกันจวงไงนาเตนครีมุยซ้ำกันจวงเราจนเชลคันดีใจตินดาเชลบางลงข้าอันจันตียจนเบียกนักใจอันเรียนเราเบียกนักทำเชื่อเบียกเอ็นกันเกลซงอาทูเรากันมาเตนมีฮาร์นักกันเปกเราปะวะอาซากันเสียกันเริ่มจัวมาอาซาอติมีซงกันหุ่นตั้มไงจังเสียซาเลยทัดนักตุนปัจเจียนเสนาปัจเจียนเลยกัลกันทีม
เชื่อขัดจูปัจเจียนจูกันงัลเก้านาเต็นเบียปียะเบียตะกะกันเชียเราฮีตีนุ่งไงรวมเดลขัดจางกุลจางขัดนักะปัจเจียนจูงัลจวนงัลเก้าสมันเซโลเปกออกดิ่งอุปัตนักอันเปดูเราอันล้มทรงอันล้มดูฝนเราอันครัวนักขาปักปลงอาจังนี้อันชินลุงกลองอันชินลุงจุกลองนี่นะอุมีจูกลองอาจุนใจมันเอาเราจะมุ่ยนักนักขัดเตกันนี่ร้ายง่ายง่ายห่าวจนที่มาอุเตกวดนี้เดลทุ่มจางลีจางงานักะเอฟเอสาครีฟบัวพาสตอร์อัตวันเลียวมีที่มาอุเตสินะโพลนี่ใจตินดาจากวดหอยรอยอมังเมียนุมลายมาดูเปาอินควาสาเมียนุมลายปัจเจียนนักอินงวมนักอดูเดียวเมียนุมลายจุลงโมอาเปอร์โฮเมียนุมโฟนลายกันเบียกนักข้าเลี้ยงลงอินอันนี้ไล่ไหลอาชุงอีอาทดนำนักเลยอาชุงอีเบียตักซีนักข้าอันดูโฟนไหลเราจุบันตุกมีข้ารักเชียลนะเดียดีนี่เห็นกันตันจั่วมามีกันตีรมุนเสยิสุคริสต์ของจุกันเฟียงไงจังกันเฟียนตุกอาเห็นไบเบิลจ้ามันเรียลกันดูทีเราไบเบิลกันเรียลเราเดวเป้าแลโจนเปียกหนักมันเราอลุชินลังมังกรายเบียกหนักกันเต้นง่ายนาเตอินเบียตักเต้นเราหนักเตนาฮีนิฟตินกันนุนหนักอชัวจูจ้าอาเห็นโจฮันทงทาเดเรียจางส้มทมินจางส้มทุ่มและจางนี่กระลักะท่าเตนอากันโจนเปียกมีจูครีฟ้ากันตีเก่าอาจุนซูมตูซีนักอินซูลตูซีนักเลยเห็นทางเลียนจวบมาเก่าหนาวเสจู่ๆเอฟิซาจะกวดนี้เซอร์ทาร์มีเซอร์เซียมมีเซอร์ชัวมีเตียอาชิมตนมีเสเอฟิซาจะกวดกันเจ้าติกาเห็นเอฟิซาเดลนี่จางขัดนักอินจางชากระลักเตียเห็นมินุ่งกันสินิงพุนทุมเตนอากันหูสักอปขัดนักจูใจเดซีเตียจุนนุนลุนสินิงเอฟิซาเดลนี่จางขัดนักอินจางทุ่มนักกันเรียลติกากันนุนลุนคาท่าเตนเฟียงเตนอากันลังอากันหูสักจู่ๆกันโจนเตลายดิงมีเสจนจางลีอินจางสรีกระลักเห็นนุนทาร์สินิงปัจเจียนอเวลเลอดดนักทองอินจุงจัลจะอัดเล่นนักชัมปีเลปัจเจียนนี้อาทิตมีชงอากันโสมนักอากันโกเอานักเตะขากันมุขมีเสจางเรียดินจางชากระลักจูซุมนักเอ็นจุลตุสีนักเลยากันทันเลียนเฮร์นักกองขาอากันโจนเปียกมีเสจู่จ้าเอฟิซาเดลนี่อับจะปีง่ายอีไบเบิลเชียงสังตั้มปีนี้อันที่ตนมีจูเอฟิซาฮีเดลนี่แหละเดลงาเดลรุกฮีอับจะปีง่ายมีนุนสีเตียเชี่ยวขจงนี้อันที่มีอตั้งบิกจางไหลคัดอินจางกุลจางนี่กระลักฮิจูครีชงะปุ่มคัดสีนักปักคัดสีนักและเทียงคลาราวลังช่วยนักทองเอ็นครีฟบูกันสีนักอลังเตอร์มีเสจู่จ้าเอฟิซาจะกวดนี่อลังเตอร์มีจูอปคัดนักเห็นล้านเลียวะใจตินดากันรักนุนล้านเลียวะใจตินดากันรักล้านเลียวที่มีจูครีซูมตูกันเสียหลานเตอีกันนุนดัดนี่นักจูซูมตูกันหุ่นซีติกาใจบรรทุกนุนดากันนุนดัดทุ่มนักจูซูมตูกันหุ่นซีดินัวตาใจบรรทุกนุนอินดากันกัลฮาวติกาอากันโจนเปียกมีเสดัดลีนักจูซูมตูจะมีเวลเตมุนคัตเตียกันฟุนตอมตีครีฟบูกันหุ่นจังจูครีฟบูจูปัจเจียนทาราวนี่ใจตินดากันช่วยที่มีเตค่ะอามุนมุสักมีเสจู่จ้าเอฟิซาจะกวดกองทรมปัลเตกันวันเจ้าไหลกันมากันจาเทียลมีชงเตียขันเอาจังเขาเอฟิซาจะกวดซีนิงเตฮีกันเจ้าเตกาปุ่มปากนุนจาจงอาชายครีฟบูชงคาร์เลครีฟาเรียนจงอามาเลดอเตอินอากันโจนเปียกมีข้าสิติข้ากันชิมจังอาเซียจุนเอฟิซาขวาโปลเลนิหินชันซีนิงเตกันวันจวนตาลายเอฟิซาขวาใจดารักจังนิหินชนะดาใจดากันตรงที่มีข้า
ช่วยกันวันทายตาลายกันวันเอฟชุนตาลายอัตลางปีอิงจุนอดิเครินกันกัลตีลายแล้วเอฟิซาขวาฮีกรีกนี้อันรักฮิบตุกนักมุนมาเซอัตลางปีอินกรีกฟิมเชียมนักกรีกนุนพุงกรีกซุงมวยเลยอามินทั้งตุกนักเลยจะฮอลเลยซองอินอฮิบตุกนักเซจูจามิรังนี้กรีกูโรมันวอร์ลตีอันตีกรีกนี้นุนพุงเลยเบียกนักเลยขรัวนักเลยฟิมเชียมนักเลยอฮิบอีโรมนี่หินอุกนักเลยอฮิบโรมนี่หินอุกนักเลยอฮิบโรมอุกนักนี่อฮิบติกาใจดาชวกที่จนเสียงประชางเบียกนัก Emperor worship ที่อันตีเสียงประชางลงฮีโบยอสีเสียงประชางลงฮีอุกตูอสีตีซุบนักเสสมันเซโลกันนี่ครีฟามีจ้าจุนจีสุลงให้กันโบยอสีจีสุครีลงให้กันเสียงประชางเสจูจ้าจีสุครีมุนมาจีสุครีเนียอาสาทูอินอารามีเป้าจุกันนี่จ้าโบยสโลอามินุงอาเซียอาทิรีอาเซียจีสุครีมุนมาคาอันรักจูอีอันรักลากาจุนจูกันนี่จ้าซุบนักดิกสิตีเราจีสุครีลงให้กันโบยจีสุครีลงให้กันเสียงประชางตีขาโอลนี่อดีรปีง่ายมีเสใจรงกันตีอาจุนหลานฉันครีฟบูโปลอันนุนนักอันเต็มตัวนักกันเจ้าติกาที่อนุง่ายมีจูจีสุครีจูโบยอาซีที่มีอันลังเตอร์มีจูเฮโรดโมอาซีลาวะเนรูโมอาซีลาวะเวสปาเชนโมโรมเป็นนักอุกตูโปลขานันนี่จะใจมันนันสโลนันนี่จะอดิกเรามีนันสีจีสุครีลงให้อดิกมีอาสีตีรักลังเตอร์นักจูจ่ามาฉันเลี้ยวอีจีสุจูโบยอาสีตีชิมงำฮีอันรัลทาตุกันนี่จูนิฟตินกันนุนนักจีสุจูโบยอาสีตีกันชิมงำเรากันนุนนักเห็นโบยพุนตัมปีกันในเซอร์ตอนจานจานาไพซาอโบยตนอาจารย์จานากันมาและกันมากันในอุกตนอาจารย์จานากันนุปีและกันวาและกันฟาและนี่อันกันอุกตนอาจารย์จานาโปงกำนี่อันกันคู่ชิลตนอตูเลียวดินเหล่านักนี่ฝากตุกอินอากันคู่ชิลเลียวเสจุบันตุกดินเหล่านักนี่ฝากตุกอินอากันคู่ชิลเลียวเห็นจีสูลงให้กันโบยจีสูลงให้กันเสียงประชางเตียกันเอางำเฮาเราว่าจนซูมตูจูลตูกันสีนักเดี๋ยวนักตั้มปีอมจนนุนพุงเลยอินอาโจไม่ตุกนักมุนมาอาศิติค่ะเฟียงเตอินกันมุขมีเสกรีกนุนพุงโรมนุนพุงจูดานุนพุงอาศิเราเลยมีพุนเจงเงเวลเตนุนพุงอาโจไม่ตุกนักขวาอาเสอปลีนักจูอาร์ติมิสเบียกอินอานักเสอาร์ติมิสที่มีจูนาวไงโคนักปัจเจียนนูค่ะเสอีกรีกอินจุนโรมอินจุนไดนาบันตุค่ะเสอีชิมดูมีจูบันตุกนูฟาชินเตอร์โคนักปัจเจียนนูอานักนี่ใจดาเอฟิซาควาฮิอัจจันเตอร์ที่อาจุนเบียกนักเลยสิปวาจีค่ะเสเบียกนักมินอิพุตจุงนาเตนสิปวาจีตัวนักตาชุนนักข้าจูปัจเจียนนูนี่นาวนังไงโคนักหาดิงจ้าตุเท้าวะโจโลมาตุเท้าข้ารายถอยตุวะเปนาที่บรรทุกเบียกนักข้าชเลชโชลนักเลเบียกนักข้าสิปวาจีตัวนักอันมันนี่เห็นชนะใจรวงอาดากันนี่จุครีฟ้าเบียกนักลงมุยซ้ำกันจวงครีมุยซ้ำกันจวงเล่าที่อาจุนเบียกนักที่สิปวาจีกันมังตนหลังมองกันมันตนหลังมังกันไทยบูอินสิเสไทยเราบูเตนอาคีเตนสิปวาจีกันตัวตนหลังมังเปนะเปอาจุนวันรำนักายลายที่บรรทุกนะซุมนักนี่เห็นนะเปกชันนักนี่เห็นปัจเจียนอารมณ์เตอร์ที่บรรทุกจูจ่าโจนเปียกนักอาชีเราเล่ค
ครูใส่แคมปิ้งที่บรรทุกเปดุสะไซเลมเลาอินหอยเจ้าอินภายสานากันให้เปกโจนากันให้โทอดอกนาก็อัดที่เต็นกันในชีรปะกูจูกันในชีรปะกูจูจุบันตุกเปกฉันนักฮะสีปัวจีตลุกเสง่ายปัจเจียนนี่อดูมีเปกฉันนักจุใจเดสีที่จุนซูมตุนุนและซูลตุนุนเฟกฟวนเต็นกันไงมีนุนเตคาบอยปาเนี่ยกันดูเปียกมีเสดอกนักเตียโลกีเบียกนักเสียเซลเบียกนักเอฟิซาขวาเห็นโลกีเบียกนักตั้มปีอารักมเวใจบรรทุกเฮดาอาโลเตียจุนสมาริอานูเลบอยจิสุครีที่ขอระอันนี้ต้นเลียวว่าบอยจิสุครีในสมาริอานูจุใจเต็นดารักตีโจฮันทองชาดัลลีนักขันนันนี่สมาริอามีจูนันเบียกมีนันยังฮัลโลเตกันนี่จูดามีจูกันฮัลกันบอยปาจิสุครีฮีชามอินสมาริอานูฮีโดดนักไงเราและจางฟ้านักไงเราอัติชามมีหมดสิงหาคำตูบอยปาอาศิเราและมีเวลเตจาอนุนไอซัมมีบอยจิสุกันตีเลียวะเจรวงอาดามีนูค่ะนันนิสมาริอามีปอลจูนันเบียกมีมันนันนี่ฮัลโหลที่อธิงาอรวงจูสมาริอาปอลเกเรซิมกลางอีปัจเจียนอันเบียกนักเห็นปัจเจียนมินจูอันนี้พุทธเกานาเตอินเกเรซิมกลางอ่ะใจดาอารักตัมที่จนเสียเซลเบียกนักยกตูปอลอารักตัมโตจูจ่าสมาริอาตัมปีนี่เห็นปัจเจียนมินอีพุทธจุงนาเตอินอันเบียกตักมีจูโลกีเบียกนักเสจูจ่าบอยจิสุครีนี่นันเบียกมีมันนันไงตักเราที่อธินักเสนี่เอฟิซาครีฟบูบันตุกินกันนี่สินอาตาสวลโมปัจเจียนมินจูอิตไลไงจุงเบียกอินจุงอาทางเทสุนปาร์นักจูเปกเขาไงจุงเบียกนักพุงลำและเบียกนักกัลมังเตฮิจูกันกลิ้นไงโฟนจุงนาเตอินปัจเจียนมินอิปุตจุงนาเตนกันมาดิเรียมนักนาอสิสวลโมกันมาลุงโทนักเมนจาลงอสิสวลโมกันมาลุงโทนักและกันมาดิเรียมนักอินบอยปะดูนักฮิวลัยอานักและอัตลินนักตัวอับยาปีเดวจุจ่าโดดมินูละเปาและนาวนาเอฟิซาครีฟบูเอฟิซาควาเฮนกรีกฮิปนักโรมฮิปนักนุนพุงเวลเตอิโจมวยนักอีฮิปนักอาร์เทมิสเบียกอินตีมีเบียกนักซีปัวซีฮิปนักเล่โลกีเบียกนักตั้มปีนี้อารักฮิปนาติกะเอฟิซาครีฟบูชงะตั้มปีบวยใบนักทรงอารักชวกจุจ่าเอฟิซาครีฟบูเอฟิซาขวาอีอันตันมีซีนิงเล่นิหินกันชันซีนิงเตวันเอฟชุนฮาวเอฟิซาครีฟบูอาศิลาวะเอฟิซาขวาชงอาเห็นใจบรรทุกดาตั้มที่อาจนอปคัดนักจนนอสติกจนเปียกนักศิลาวะนอสติกซุบนักเสจู่จานเลยะกันหุ่นเปะทานเตลายอปันนี้นักจูกันจากันเตียลเกามินุงซีนิงมินุงมูนิงที่เบียตักโนนเตนตุจานเลยกันเป็นจนไลเตียการว่าฉันไงมีเสมินุงซีนิงจานตั้มปียมินุงและมินุงกันเนี่ยมูติกาเห็นใจลองได้กันเนี่ยมูติอาจน the nature of human มินุงเกาเท่าซีนักลองคิดกันเนี่ยมูฉะนั้นสลบปัจเจียนนี่เกาเก็กซีนักเตอินใจตินดากันเสรีใจคิดามินุงกันตีที่มีเตหิกันเจ้าตุกทีเราแต่ฉันนักมินุงเตียกันวันตีบักอินใจดากันมูจลเตียฉันอัทุรมีอันโนมมีอัทาเรามีฉะนั้นสลบปัจเจียนนี่เห็นอากันเสรติกาเห็นกันตักปุ่มไอเตลกันครัวไอเตลีกันลุงชินไอเตลีกันคราวซองไอเตลชิจูจ้ามินุงมุนิงซองเฮกันหุ่นชิมเตลายจุนอปทุมนักจูนุนทาร์ชงะมาดูนิงอินดิเรียมนิงอินนุนนักฮีชวกตนจูจ่าเบียดทามชงะเอฟิซาครีฟาบูชงะจ่ากวดมีจูจิสุครีนี่
ลานเลียวอินนั้นกระโดดลุกอินเห็นนั้นกระโดดที่เราเตจู่ๆใจเดซีเตียจุนนุนนักทารชงอาจังมีนานี่จุนกันมาดูนิ่งอินและกันมาดิเรียมนิ่งอินปัจเจียนตันปัจเจียนเบียกซีตีเราอินปัจเจียนดูนักเลยตัวกันกัลฮาวติค่ะอากันลังเตอร์มีเซจู่ๆตูจานเลยอากันหุ่นเปทันดิ่งมีจูเอฟิซาขวาและเอฟิซาครีฟบัวเห็นนอสติกโจนเปียกนักอชวกนี่เห็นนอสติกโจนเปียกนักที่มีใจเดเซเอฟเอสาครีฟบูและเอฟเอสาขวาชงะมินุงอันนี้มูติกาเห็นใจตินดาอันนี้มูทาราวลงจันอีตักปุ่มจันตีเหลาที่เป็นโตมินุงมูนิงอปฐุมนักจูครีชงะนุนนักทารอังไงจังมีโปนี่เห็นกันดิเรียมนักเลกันมาดูนิงอินโมกันปั้นลายอาชีเราเลปัจเจียนดูนิงอินดักกันลายที่มีพุนทุมเตฮีเอฟเอสาครีฟบูนี่อันรักตนมีซีนิงลักบูเตอินนี่เห็นกันชนะกันตนมีเตคะเอฟชุดอินกันจองจีนอะไรจนนักฮิวิลินซีรีเซลชุนโจจ้าติมลำนักเลยอดังทองทาร์นักเฮร์จ้าฮิวิลินกันวันงอลตาลายกันชิมข้อมีนาซีประคัดและเชียวชงกันชิมข้อมีทามีมาจนกันดีลักจ่าบอยปานิทชวนกันเปียกเขาเสจิงเลยจนนะพัชนีลำกันช่วยตามทิ้งเต็นกันลิมเขาจนเปียกตูกันเสียเลยปัญหิจงสงะกันยล้อมพากันสักเปียกตูอันจงสงะลุงลบนักตั้มปีกันไงกันตีโรลจากขันถ้าจำนักคำเตลัยทองคริฟาบูไลเนไอดินนักมันมากของอวันกันชิมไลมาดีขันถ้าจำตูค่ะไม่เลยเต็นเรากันช่วยเปียกเตลัยจังฟ้านะเต็นตีโรลจากถ้ากันจำเปียกตูดิ้งกันปาสมีเรเวรันด็อกเตอร์ลาโอCACC อันเลี้ยวกันจีอัดลุนนิคันดิลโรลจะท่ากันจำเปียกเตลัยอีจันเลยโจสวิมลำปักคัดและเชลชิมมาอีกการคนนี้กันผ่านไลคริฟาลบูฝุ่งคัดสักนักกันไงเตลัยจนให้การเลยอัทูมินหายจงเลยทูมีเฮไทยเจียจงกันไลไทยริลองกันไลคาร์สันกอสเปลทีมอันเซ่ตุกุมHBA มิชชั่นเรียนตัวนักปุ่มเปกันเราไอ้โทมีนเสียดีลักอันวันเดียวเลยลุงลบนักกุดเลยนักแค่กันกุดกันออกแบบเปียกไปเต้นหาไรอันเอียนเอ็มเซคันทรีสองอดีตชีฮาวเตียอันกติวันเดียวดาวล้อแฮ่เดี๋ยวเสกันล้อตุกเชิงชันคริฟาบุเลยเนี่ยทองอันทันไรจนถ้าจำตัวข้ามไปอันรักจอกได้ไรกันชุนโจไทยโตกันไอหนักดึงกองทองกันเป็นแทนตาลายหุ่นขัดเตียโรลฮีไอเขาสิติกันดูน่าเอ็นกันไอเขาไหลแล้วกันโรลฮีอัทโทไลอรวงโจวกษาเซวกษาโจสิมิวโดนชุมจงะจนอินอีกันชุมจงะรำตังสิจงะอัทโทจ้าขันวกษาสิจ้ากันโรลฮีอัทโทดึงมีสิจ้าวุ้ยนี่ตัวกันไอเตียนอะไรที่ขากันนูละกันป้านั่นสินะนอลกันดุมินหาเซมอวิคัดนักไอดึงมีฮิกาอินฮิกาตลางคัดตลางนี่เฮกันสลายจนอินตังะอัทูมีอินตังะเห็นกันนูละกันป้ากุลสมทุ่มร้องอันทูอินตังอัทูมีและฮิกาเบลคอนีอัทูมีฮีปฐุมฮีเขาคัดนักกันไอหาลายแค่นี้และเชี่ยวอินกันไอหาลายเอ็มกันโรลที่โทกับไหลนายนสาวนั้นถูไหลแล้วปักขัดเตียงร้องกันถูไหลปักขัดจนอาแข็งลีนักชับนั่นดูสมาขันชับเราเตียนเขานี่นักไอดิ่งมีจ้าเตียนนั่นกันโถเปียกตีไรที่ข้ากันอินโนนฮะอีวอกซาสิจ้าวอกซาไอเรามีจ้าอาร์ซาติมตัวเปียกเซมอาร์ทีติมตัวเปียกเซอาร์ลูติมตัวเปียกเซอาร์ทุมติมตัวเปียกเซอาร์ซาอาร์ทีอาร์ลูจู่กันไอหนักดึงให้คันลีสลายให้กาเจ้าจะมูจูทางอาคินกันสวงหาลายอาคารคัดนักมนุงจานสมมาร้องอาคารนี่นักมนุงสมโรคอาคารทุ่มนักสมโรคอาคารลีนักอาคารมนุงสมลีเล่วอกษาไอเรามีอาร์เล่อาลูไอดึงวิจาอาคารกาอาคารนำบรรลุเตลัยติค่ะอาคารลีนักคิกาเลยเฟียงจะมาอาคารวอกษาไอเรามีค่ะนั่นกันลูกอยากเตลัยที่ข้านอลกันอินดุนฮา
ถ้าจำตัวนี้ถ้านักการจำเปียกถึงมีถ้าจำจากกันดูมีโจเฮกาดินไอ้นักหุ่นลำหาอากันทันตูลุมหัวทันเรียนตัวตูอันจะอาคันปะเทียนสินะลุงลบนักเบียกันชิมเปียกเตียวที่ข้าถ้าจำตูนั่นสินะถ้าจำจากกันดูมินหาเซลุงลมเตนโทเตนคริฟาบุนี้กันกิบตัวมีไทยโทชุนโจนันติลักกันไอเปียกรามูกันนิลมถ้าจำตูบ่อยคริมินกันสมถ้าจำหนาวเสอาการโดบิกตูบอยปากันปะเทียน HBA Bible Conference อันนี้ขัดหนักชุนทันโปรแกรมลงล้อมเตอินไตเลยกลวงเต็นลำนักกันรวยจ้าณชินะลบนักเบียกันชิมชุนหูกันจานซองนางมาเนกลามกลิ้งเตอินบอยปาจนนักเปจุลขอนาจานท่าจงนางมาเนกันสระเปียกเขาเตนจังฝาฮัลินทากันจำบอยปากันปะเทียนตูจานะอินเตกครีฟาบุซิมีอิมานูเอลเบปริเชสเนอันกันติมตัวเปียกมีชุนโจที่ละโรลนักมังดิ่งกันเสบอยปากันปะเทียนอิบันตุกินเลี้ยวเฮวนักตั้มปีละระเททบัดนักตั้มปีเฮโดดนักกันชุนโจอากันรมตูครีฟาบุจุงจงะนังมาทัศวนักอเลสสมใจตรงเกาเสติอันจัดทากันจำบอยปาจะลองสิเลาชุนโจเอนักดิ่งจะหุ่นมาอากันเปตูเล่บอยปากันปะเทียนอากันโดตูลุมหัวทานเรียนตวนตูนและตวนเขาในตูนาอันจุงจงลบนักตั้มปีกันในเยนังมานี่อันนุนนักทัศวจาเฮลำรวยเกานาที่อันจัดทากันจำบอยปากันปะเทียนครีฟ้าบูนิโดดนากินอันกันรบมีชุนโจติละโรลไอดิ่งตูประคัดเจียวกันจ่าจงตักษาทินลุงทาราวกันดำนักเละนังมาเฮเฟกชินินกันเปะไตนักติละโรละจันขอนักงาทัวกันชัวเปียกินนังมันกันมันปีเกาเตียอาการคำตัวบอยปาจิสุคริมินลองเบาชันอินนัสินะจางฟาเลนทากันจำกันปะเทียนอาเมนแล้วว่ากันทอกไหลตูเฮมินิตปัชชาอดูเอตูนายคริฟาบุเนอันกันทันบรรทุกขันอันโรลชวนมีอโทตุกขันแทนตูขาตั้มปีไอมีจงกันโอเมกะโทตุกขันกันไอเอกันไหลพุ่งคลุกะโปเตคิเมมิเตกูเตอันเข็นจังมาจากขันจันไหลเฮกันหางกันมิตรกูเล่านักดิ่งใจเห็นชาจงต่ำเดียวกันสาเตนหาไหลคริฟาเลบุนากันปาเลเดเชลคัดกันปาเลนฮาไบเบิลคอนเฟรนซ์นั้นสักต้นมีคริฟาเลบุนาเสียจนนับเบิลที่จงคารกันเปรี้ยวล้อในการกันช่วยตูนหาจงนี้ติมตัวนาดอกไงเจียไหลแต่น่าเห็นคาร์สันกอสเปลทีมเฮตูฮักฮักจงท้องชัดอันจะเจอปนีเฮต้นเล่าหนักเห็นจนอันทราโปรที่ง่ายออกเห็นฮาร์เดลจ่าเห็นตุแต่น่าเห็นคาฟุงนี้นี่น่าเห็นอันวันซาชิไลนาวเลเชเนนฟงนี้ฟงทุ่มแต่ขันลาจงตั้มปีสักนักไหลคาร์สันกอสเปลทีมเฮลาซาตูดิงะกันวันส้มหาไหลกันส่วนลันเดวตีนหาลันเดวขจำนักกันวันไงไม่ชัดไหลจันไหลกันจนนักเห็นชำทกขจำเห็นจนนูเห็นทาบิเกาเตียกันรัวจะจนในการเห็นกันพาสตอร์สุยนน HBC ช่องวินกันพาสตอร์โนพาสตอร์สุยนนเนี่ยกันชำทกนักขากันจำเปียกไหลกันจำเปียกดีติกะกุดแบงนักให้คาร์สันกอสเปลทีมขาลาซาดิงกันนักซ้อมตีนหาไหลอะไรปัจจุบันเรียกว่าขันนาจิประคัดและเชียวเห็นปัจนี่และเชียวเตียงขาการเห็นเรเวนด็อกเตอร์ตันบางโจนเปียกนักสลายประคัดและมันนิสมงาขันโจนนักคัดอวันอิดินตาไลและสักนักขาขันดอกไงเตลัยดูโจนขาดจำนักจานสลายกันจะปีเป็นเทียนสินทากันจำไล่วันละเวลาใจจงเบียลเตสารีอาสามีจงอดวดนักตามเตียงอินอาการเจ้าแค่จงจัลตูกันเบียกมีกันปะเทียนสินาลบนักเบียกันชิมนี่หินชุนหานกันโจนนักจงต้องนักเทียงทราวทนนักกันนักกันเตลปี
na chunga tampi kan lop chun hu zonga boipa kan pathian kan ton than changlai hi chunga nang ni na thiang tharau thon na en kan telpi lo chuti chun chim tu le ngai tun ha kan kalaka boipa dot nakin nang ni lam kan throi lo an kan chimi vialte zong hi kan ni kan thin lunga kan ni chen gen kho nang ha nang ni boipa kan pathian chucho kan pek pek kan nun na kan chan ku thiang kan chan pek na phapa jisu khrim pakha bau chan in na sinalung lomin tha kan cham kan biak ni kan pathian amen ข้ากันจำเพียกตุเสียมาจงอากันในโลเมตุจคาร์สันกอสเปลเตรียมคาร์ลาซาดิงกันสมท่าไรอันสักดีอินให้กันนูนี่ขันประคัดละสักหนักขันจานอันเปทันเตไลจูดีอินจนนะคะกันบัดเปเตนหาไรกุดเบกนักแค่คาร์สันกอสเปลเตรียมสมนาวเซ
la khan sak piak tu kharsan gospel team chunga kanilom tuk hring shan ne angai tu kan pa le jong kanilom tu anan van ngai dan he kharo har tuk hi si nan na ba khe atun ba khena tum ko ma kha kha hlangai kan ti mi chu se arari lai tu nai an sak mi hla kha HBC sia chan thong pu ni akan phu piak mi se tlau tu kan nan kan ngai piak ban tu kan nan sin an rok phak tika khan tampi pe kho HBA mission rian cha a pathian sunpal nak cha a tampi chowa pek linga an rok phan te lai e sian lo na ngai lo ten nan rok pek te ding jong kha ka mun ten som kan du min ha se tu cho pakhat la sa ding en kan nu nu kha boy crimin kan som request araye ahosinara tiju ka thailau sia phulen jongni kha tu na dekha ka chimle lunglom na tam pikange ka sading mi hi do tu kinge ti mi la sila
la za boi bani thla so kan pe bia ko seกันในลมตุกครึ่งชั้นที่วันตุกลาสักเขาดิ่งเห็น HBA นี่เด็กก็อันผสมก็เจอว่าค่ะ HBA ค่ะกันทิ้งให้เราตีนักที่สักก็ตัวนายขันไทยตลนักอรักรามีค่ะกันวันตัวไหนไอ้ข้อเห็นอันนี้จุกันตัวเต้นอะไรเตี้ย HBA ตรงนี้ไปชานักกันดอกไงมีอุ้มเอ๋มันจะเจอHakha New Eden Baptist Church HBC อันเสียไอ้คิมปักเตวันเดียวแต่ละหินอัฐตุกเตียกันดอกรวยสังฟ้านักเต้น New Eden กันนูละกันปาสตอร์เตนั้นทุดนักหุ่นนั้นวันเดียวนักลายอันดีลักกาเลยเข็นปฐุมปลีปังอาอันราเขาลุงลบนักพุทไปแปลงเฮาเซกันในโลกตกเชิงชันตูโจจอนเปียกตูกันสมนักจานสลายเสียดานนี้ประคัดเอ็มเป็นสมงาเตียงค่ะจานบรรลักนักสลายthlahmi Bible siang kan takai liwa kan sia chi do sian thang class arak si ma chun kan hoi pa kharak ngu sual arak ngu ma chun ya na ngu ti ati dak ta khan uni thau chol le ma chun kan sia chi ba na rak ti mi chu ngu ti minung na si cha ngu arak ti minung kan si chu kan ngu pa ko lai da ti ong tha khaตุนายขันใจรวงดาฮาร์นักที่กันจงอาจุนใจรวงดาฮาร์นักกันต้นตีขาปฐุมินกำลังตระดังตั้มปีสองโกไลเสเป็นสโลขาปฐุมขากำลังตระจังขับตุฮาร์นักกันจงอาจุนตีกาใจตินดากันเละไลเราจนรีสปอนใจตินดากันตัวไลที่มีขาหาวจะใจตินดากันตัวชัดไลปะกันนักขันกันสวยร่วงกันจงเห็นฮาร์นักที่มันตุกเตะบอลให้เที่ยวตัวเนี่ยเดียกันตีมีข้าเสียขับมันตุกันสวนร่วงสกาวตีนักกันจงที่อัตลงมีกันหุ่นสติกะกันมาส่งกันนุนนักอีพุนนักนะกันเป็นไงป้าเวสวนเสียกันชนไงชี้หาวมีค่ะกันไงชี้หาวก็ก็เห็นตัดชุนนักเดวิดเสียงพรางป่านุนนักขันกันหูเดวิดเสียงพรางป่าทรงนะครับอามินุงอาเรลนักกระปัลกะโลไม่กระเชียนใจเกรลโลไปสิตีขาเอาวันอีหูติกะจุนอ่างไงชีจูอ่างไงชีนักจูกระเชียนเอาวันหูเวติกะจุนกระทาริท่านอะไรที่มีค่ะท่าที่เราเป็นองค์ไหนทงสมสริเดียงหลงค่ะอันที่ตีขากันหูมิสิมาจะจนกันนุนนักข้าเป็นดูอีพรุ่นนักเต้นหากันนุนนักกันไงส่วนเสียจุนไงชีขาหาวก็วิจะไงชีกันดีมีฮีใจคิดสิงหาไงชีกันดีมีฮีเกี่ยมันนี่กันบาเบิลจ้าใครหูเวนิงไงชีที่มีส่วนลำฮีเหตุกระเทียลเวมีอุเมไงชีที่มีจูอัฐาเรามีนุนลุ่นค่ะกันบุตรยิมหูจูกันหุ่นกัลตากปะเทียนดูมีอัฐามีนุนทาริกันให้นุนขี้ไงชีนุนกันดีจุสกแต่ฉันนักเดวิดเสียงพระางปานี้อนุนลุ่นข้าวันอิจฉาติกะปะเทียนใจเรลโลวิอนุนข้าอามุติกะข้าเวลติกะไงชีปะเทียนดูนิ่งเต็นอามาติซาอุปเต็นกระดุงทันจังไรเดียนุนนักทาระอธินลงอรุณนักให้เชี่ยอตัวสนักอนุนนักให้มันมีข้าไงชีนักเดียกันที่มีจุดสกาวที่ข้าอาปะขันนักวันชิมตากระดูข้าโจตั้มปีชิมหาวเลี้ยมไหลเดียกรวดเล่าขัดยากันสริเซลอาปะที่นักที่ฮันนักที่กันจัวตรงมีกันทันเช่าโคนักฮาริงจ้าใช้บรรทุกเต็นถ้าชัวร์กันแบกเปียกเบมีอันนักสิ
ตีมีข้ากันชิมีอีข้าบรรทุกกันจงอีอภันติกะขันใจละหาวกันที่เสียจนกันเดียร์หุ่นข้าเฟะตระชินลังมาข้าวเขาอีมันตรงนี้เห็นฮาร์นักที่มีกันอวนเราง่ายฮาร์นักอาจจะปะปะเห็นกันลาวกันไอหาแค่ปวงกันทิ้นหน้าแค่หุ่งหากันทิ้นหุ่นกันทิ้นลุงกันทิ้นหุ่นมีดูข้ากันจุลเลยกันขันกันครูเทวตนสมัยสลบข้าบรรทุกจานักขันกันทิ้นหุ่นมีเต้นฮะฮีทิลกันตนมีกันดูเรามีทิลกันตนมีเต้นฮะข้าใครฮีทิ้นลุงพุทธข้าบจุลเลนเราวินกันนี้กันเดียร์หุ่นใจด่าสิที่ดูข้าไทยจูกันเดียร์หุ่นเตตัวจนเฟกเตรักเดียร์ข้าเห็นง่ายมีสิจูฮิตาชุดนักกลางมีจูโจเซฟนุนแหล่จนยิสุตุพออินนักนุนข้าคดีข้าตาชุดนักกลางมีสิอีโจเซฟพี่ประเทศอาโบชันบักมีสิดีข้าตัวเดียวกันชิมจังนี้อีจุบันตุกินอนุนักเห็นประเทศอาพวงเวประเทศตรงนี้ทั้งชั่วนักอเบกเวอีจูชัวจนอนุนักฮาร์นักสงเหตุตั้มปีตรงเวมาจะจนกันนุนักเห็นประเทศนี้อาการปีเดียวเห็นเสตันนี่รักดอกเวนักเน็กสักนักดูฟอดนักที่เป็นดูทางสงเหรักตนเดียวเวขารักสีขลียวจานเตียกันซุ่มนักอปูร์เราดิ่งจากขันอิราลินง่ายหากันนุนนักลำอภิเล่านักดิ่งจากขันกันนักอิราลินขาอาร์ฮาอีโจเซฟอนุนจูใจติกเมน่ะลำอภิเล่ามีบ้าสีตีขากันขัดเจียนสิโจเซฟคงกระเรลฟิตินเตะอดอกนักกระเรลจะกำมิดขีดลาบหัวดูอูเล่นหาจงนี้โดดนักอะไรไงหนิงเตนหาอับเละนักเตนะอัชัดหนิงเตนะกระสอบที่แกเห็นกำหูที่แกเห็นจูทิ้งลงพุทธีจัลอะไรมีนี่จนกันนุนนักไอหิบตกเกมิดขีดลาไปลังมังก็อ้วนตักมีเสียอีข้าประคัดนักโจเซฟนุนินกันโจนโคมีซุ่มนักเฟกปานุนนี้กันโจนโคมีจะได้สิ่งที่เสียจนมังอามันที่ข้ากันหุยโจเซฟจะมังอามันรวงฮาร์นักตงอูเล่นนี่อันหัวที่มีเดียนมีสินะอันสวาร์ป้าจงนี่อสิกมังงันเดียวน้ำมันจนฝากเดียวอินเข็นคำนั่งตงเกาไลอาสนานจิสุนี่อันเน็บเกาไลมังนักยาจนฮาร์นักนทัวร์เกาไลจูฮาร์นักจนปะเทียนเน็บนักเล่รัวชันนักอะไรไลจนมังนักยาจนเที่ยงคราวนี้อันปีฝนไลอีข้าก็เห็นคนนักตรมีสีอีโจเซฟนี่จนมังอะไรมีข้าปักหินกันนักตรจังขโมอีมังข้ามังอะไรมีเด็กข้ามักข้ามังเด็กขันอันนี้จะอดีรอีกันนุนนักปะเทียนนี่นิขัดจุดทิลเลียนงันตัวเดลัยอีข้าอาซุเป็นไงอาเล็กชีเป็นอีกันลังตรก็ต้องมีจูกันนี่เจียวต้องให้มังอามันเข้ากันสิจูมังอามันอันมันข้าดิ่งมีจูชุนมังกันสิชุนมังกันไงเขาเจียวเป่าซูมดูสิมีนับเป่าเอชุนมังกันไงหาวจูกันชุนมังจูเฟกตินกันใส่หาวกันมังมันมีข้าอังันเดียวเป่าจุนถูกฟอดในอินนักอังันเดียวเขาไล่ดอกนักข้าอังันเดียวเขาไล่เสม็นสลบขาน้ำมังข้าอัลตากลวินนุ่มเสียจุนเที่ยงเช้าทรงในอันปีไรน้ำมังข้านี่ขัดตามอธิงเตโกไลจะจนซูมตูนหาเป่าฮีชุนมังกันไงเจียวหาวหอยนี่อันไอเจียวไปไอเวหอยอันนุ่งเจียวไปนุ่นเวโซขินกันออกสโลกินมีดีมีชุนมังกันไงเจียวหาวอะไรนี่ประเทศเรียนตัวตูชิมมินาจูชุนมังจูกันไงบักหาวมีข้าสีที่ข้าบักนักชิมก็ดูจนปัญหานักจานชาอาหารกุมนี่นัวจูเซอร์ปานีมังเละอธิยมข้าฟาโรสินะชิมเปียกกุมไลสรีอาเซียสละจวรสีกุมไลทุมนัวอียิปต์พรามมินิสเตอร์จังการคุณหลังตรีอีจานชาหักทงอินชงฮันเจียจุสารปานินที่กระสวนเรานักกงเตนะจงเจียว่าก็ชิมเปียกจังงาเราฟาโรสินะหินเตียที่ตลอดทุเรนเราได้ที่ดูขันอาหารเขาเจ้าที่จนปะเทียนนี่อาจารย์อภันที่เราอธิจ่าสลายอธิเบยปะเทียนนี่อาจารย์อภันโอ้คนที่ติดกันจนฟาโรค่ะมังอะไรตาริจูเล็ดตูริงะจนทงอินชงขัน
หุ่นชัวสกูตีขากันหวยจนกุมไลสรีอสิเลียวขันสัลละอันดักซัวร์ขาสิอันนี้อาตินมิจูสังพิสนาเดนที่เราหุ่นจังตักมิจูสัลลิบซัวร์ขาสิจูสัลลันซัวร์chungจูกุมไลทุ่มอาราวิเซเวนเซโลกุมไลทุ่มหุ่นกินตัวขันจนอียิปต์พระมีเสียงพรางฟาโรห์ช่างดูพระมินิสตราที่ยังขันหุ่นอิชัวที่ขากันบุคคลสิจะจนโจเซฟนุนนักเห็นจันทาหากอาจารย์อภัตติกาขันจุนประเทศนี้อาจอยสันนักเด็กข้ากันหุ่นบุคคลกันสิจะจนจันทากันหานักเห็นกันลงจะกันทลายกันลงอารันตุกออกให้รักสลบประเทศนี้ใส่ได้ตัวหลายประเทศนี้อาจารย์ฮัลกูที่เด็กค่ะกันนี่ตรงนี้ฮัลเวย์จุดเดียวข้าเทียมข้ารักเขาเสียค่ะโจเซฟนุนนักกันโจนมีสิปฐมนักจุประเทศที่ข้าเสียชีใจทุกินโปรตุฟาร์นุปีนี้อารมณ์สวยเล่นจงอาดูเราบอยปานุปีจงให้สวลจูบอยปาจงสวลลองเซลวินประเทศสินจงสวลนักกตัวเดียอารัวเดียกตีจะจนสวลนักประเทศที่สักค่ะเสียชีประเทศอจินักค่ะประเทศที่สักอุปัตนักเปกนักค่ะบอยปาโปรตุฟาร์จงจงขันอลังตารีบอยปาโปรตุฟาร์อนุปีจงจงขันอลังตารีนิ่งจังเลวนเรียนอดวนเลวตีขากันหูปลีนักฮาร์ตันเลียวจานะอินโคนักอะไรเดียกันทีฮาร์นักอตงเบานาอินโคนักอะไรฮาร์นักฮีอันหูบีกันตนมีสิเลวตีขาเฟียงอินโคนักไทยตายเดลัยตีอังฮัลจูจ้าฮาร์นักฮีกันรัลสิเลวไตนักลำอากันหูสักตูสิเดวเดียตีขาสุเมยงกีชูเนี่ยชิมีเบียก็หุ่นลากเนี่ยสิฮาร์นักฮีกันรัลสิเลวไตนักลำอากันหูสักตูตัวสิเดียโจเซฟนี่หินอนุนักท่าเต็นรักเฟียงฮิกาหินไบเบิลเสียงกันตักกายเดียวเห็นอตุกันเจียสปาตโกนฮะเห็นกันตักกายจีนหายกันหอยป้าเรเวนมังบงเลียนกันที่มีหิจุปานี่รักชิมมีเบียกันนี่รักชกไงมีจู Satan is my best friend รักที่เสียดันจะก็หอยทบิกซีเดียรักที่จะจุดนาทีเดียกันรักที่เสียดันนี่อากาศถูกฟอดเดียวหินตะก็ซุกนักอัฐังเดียวซุกนักกันนึกถึงเป็นลิงเดียร์มันอากาศเชี่ยเดียวจูเสียดันนี่ก็ถูกฟอดละเสียหรอกระทั่งฮัลโหลรักกันดีจูอภิเดชตัวที่ยังเด็กกับพิลคอโลจะปูปะแค่เราโกนาเดนเบตักไงสงพารักสิอามาสงจะอารวดเวไบเบิลเบียนอารักมุขเวมีเด็กรักสิกันนี่จะเสียดันนี่ถูกฟอดอะไรกันดีถูกเกอากันถูกฟอดไปเด็กกันรู้จักเรื่องมังมาค่ะอันนี้จูนักรักสิเราโจเซฟทรงเห็นมันขารักสลาวฮาร์นักอัตนเลียวจานี่อินโคนักดูขารักไงติกาจูอินโคนักเดจูอัฐังเด็บชินเดลังมังอัฐังเด็บชินเดลังมังจุนปังนักไงเทียมนักเลยเร็มท่านนักนุนไงโจเซฟนุนนักไงเทียมนักเลยอีเร็มนักฮีเบปีบิกสิเอาเลขาเตยรุลชัมโคสิก็บัวไงเทียมไทยอามาตัวนี้เร็มฮาค่ะไงเทียมหนักเลยเริ่มหนักนุ่นไงที่ดีกันกันอูนั่นนี่ลมป้าที่อันกันดีมีเป็นข้ากันนี่สุกันเละดักมักนาใจที่กระดาไตรุลก็ทำเตลัยอูนั่นเอาจงพินามาขัดทิ้งลงปุดกันไงมีดังชิ้นนี่จนปาสรสงกันสิปะโคเมนิโมใจที่ด่าที่ขจานกันหักจมูกใจที่ด่ากันเละเวทีลายถึงนาเดนโจเซฟนุนตัวจนขัดที่อันดีมีค่ะใจที่ก็หินด่าก็อูเล่จงตัวหินโดดนักตลักตระโคที่ลายที่ดูค่ะจานักหักเลยนะอีจะจนเอาอูเล่ตัวนี้ขันอะไรเดียกันที่เสียจนข้ากันนาวป้าเนื้อจงว่ากันรักตัวสนักกันเปิดตุกกันง่ายเทียมเขาเด็กหินปนโอลดิ้งเหี้ยสิเซมเซโลเอาอูเล่นี่โนลโลวินอามาตัวนี้ขันนันนาวโฟกัสฮีฮิดินนันรักกระสวรมีค่ะปัจเจียนรำรวดสินั่นมาแล้วก็พาอินสุขคาร์คำตัวดิ้งจ้าฮิกามุนรักกับพันตระสิรักกับจวลฮาลอฮิทิเลอาจังฮาลอดีดูกินอันลุงทัดนักตุนเบียชิมี
อามาตัวนี้เริ่มเด็กหนักเยดูค่ะอาบัชิมไทยอามาตัวนี้อาเริ่มท่าดีค่ะกันบุกถ้าจนโจเซฟนุนฮีวอรุมตักดีอาปัสสัลตักมีอาศัยที่ข้ากันบุปรุกนักไตนักชงอาซุ่มตากินอนงอีจิปรมาแรงสางอินเกาหนาอินปะเทียนอภิลโลอารัมปีเลอาซุ่มมีอภิลโลจูจ้าบอยปานีโจเซฟจูปีอีไตนักอามูเดียเจเนซิสดัลสมทุนดัลกัวจางหินจางเดียกันหูมีสิอีบอยปานีปีเวบันตุกินสร้างปีอาจอยสันเซเว่นโซโลสร้างปีอาจอยสันในพระมินิสตราเตียงอภัดหูซงกันอันนุนนักกันเจ้าทันติกาอันนี้จูซุมตาเต็นประเทศสิงคันแบงอาปอลโลโลอาวังทานโลอาเรียนสิกูมีเดเรียนข้าทวนกูฟาโรเสียงพระปานีทวนโตอาแบกมีเดข้าทวนกูจิตเดจนประเทศที่จะบูเดกันทวนแบงจันทำเปียจนกันนี่จงอิรารินหามิจูประเทศนี้หุ่นกันจอยซานเดเดอุติกาไก่มาที่มีนาข้าหงทันเบสยากันจนเสดันอาร์กิโลมเวขัดที่อารมณ์โลนักหาดิงจากกันรารินกันหาวงะไงตีกันสีจะจนไก่มาที่มันตุกสร้างได้ว่ากันทุนติกากันไก่มาที่มีที่กินกันที่ลงพุทธดาวส่วนทันนะครับมีไก่ก็ชิมเที่ยวตนจูเสดันตันชินนี่อากันไตเทียนกันที่ตัวนี้เสดันข้ากันวุ้นไตจังกูอาศัยนั้นข้ากันไตจังมีปาระกันเสดันนี่พุ่นดังแต่เห็นเอาวุ้นกันเนื้อทานนี่ไก่มาทิ้งลงที่มีทิ้งลงพุทธนะคะเอาวุ้นกันเชื่อเปียกทานนี่มาหากันตาทานนี่เสดันตันชินนี่เอาวุ้นกันไตเย่เห็นกติเที่ยวตนมีเสียเสดันตันชินนี่ไตเราดิ่งเจเด็กค่ะคดีข้ากันราริงหาลายปัสรีนักจูอปรังข้าปัจเจียนสุนปาร์นักจ่าอมันปัจเจียนเนี่ยสุนปาร์นักกันสุนปาร์นักกันลังตรโคนักดิ่งจ่าปรังอาการแปลกเชียวจูกันปรังจูปัจเจียนสุนปาร์นักลังตรนักดิ่งจ่ากันหันดิ่งข้าเสโจเซฟจูอปรังอาศมีจุมตากินนุนมังเละเทียมนักที่เป็นดุปอลข้าปัจเจียนสุนปาร์นักจ่าอมันกะทีโจเซฟอันนักเห็นจุมตาเตนุนปัจเจียนเฟลเดอีไลจนมังนาเวเลที่มันถูกเตียนหักข้าขบวนข้าอันนี้ปัจเจียนนี้อเบกเปมีพลังสิข้าพลังอเบกมีข้าท่าเต็นปัจเจียนสุมปาลิงกันนักจ่าอภันนี้จุดจุดนกกันไบเบิลจ่าส่งลงโจชุนตาเห็นโจเซฟอันนุนที่กันชิมลังมังโคนักจ่าสิจูประเทศที่จะบูเดนดุนักอมันแรงอัปรังข้าประเทศดูนิ่งเตะอมันรวงขันนินยาเห็นซุกที่จกชุดหลักอาจารย์นักสิจะจนกันนี่เจ้าทรงที่ปรังที่ประเทศนี้อาการเป๊ะดิเจ้าจูกันปรังจูประเทศที่จะบูเดนนิ่งจังเตะมันนี่อาบัประเทศสุนปาลิงกันนักจ่าบัมันดิ่งข้าประเทศนี้อาการดูเปียกมีสิเขาเจ้าปปรังกันไงก็จูกันปรังเตจูถ้าเดินอีเฟียนหาวิฮัลหาวิคดีถ้าได้กันพันเสียจนประเทศสุนปาลิกันนักดิ่งจากกันอาศัยก็เลยจุดที่สิเรากันมามินทันนักเดินหาดูกันพันส่วนทานเสียจนเสตันชินนี่กันอาการไตไล่จากกันคดีใครรารินทันกันเท้าที่เขาเป็นชิมตากระดูอตุจูจานคดีกันเป็นอินดินตาไล่สักนักเห็นใจกันบางตาไล่กาเลยอันวันอิมันติงคริฟาลบูขันดีลักกันนกสาเตนฮาลายตูโจคาร์สันกอสเปลทีมภาษาดิงคันอันวันซ้อมทันฮาลายอันมาอันสักดีอินไอกาเห็นกันนาวปามุงนิคันประคัดละสักนักอินอันเปตีไลเนี่ยล้อมดดเต้นจันมันดิงกันในซ้อมนะ
สับอยากตัวอาผมจัวกันในลมตุกเชิงชันกันนูเลยจะนันมาเหสูลบ้างเหสูลก็นะอะไรไอ้ใจวันนูบุปผากันในรารินฮาวเตียเอกาเห็นรารินนักกันในเป็ดนะกันในลมตุกเชิงชันคาร์สันกอสเปลทีมกันฟ้าเลยจัวกันในลมตัวคาร์สันกอสเปลทีมมันรักสักมีหลักค่ะ IBC กันพาสตอร์ป้าเจ้าเลียนพงนี้อากันพวกเบียกเมซี่ที่ต้องขาวันชิมกันดูจนนักกันวันเป้ก็ไล่เสียตานอวันดีติกตัวเองกันดีลักมันขัดเตนครีฟ้าระบุขากันรักษาเตนหาลายกันในลมดูเหตุการณ์โซ่ปัญหาเห็นไปโจนเปียกหนักๆเห็นสักล้อเต็มสลดทันได้ว่าที่มิดเอาเด็กเป็นการทุกคนหายจะเที่ยวกันท่าข้าบีนักเห็นยิสุตุกพอดอินนักอินกันโจนมีกองคนชิมตาทันไหลกันบ่อยไปสุขีเรียนตัววันอีทอกเห็นเช้านี่เสตันนี่ประตูออกดิ้งใจทัศเสรามาคันกัลบีตีขากันหัวอีจวนจนขุดเชียทราวที่มีละเสตันที่มีละขุดเชียที่มีไปฟังกันหูลังมังขุดเชียนี่ขันอัดหัวอดีอโปอัดทำจิกจักหัวขันขุดเชียนี่ที่มีจูลุงค่ะฮิช่างเรียกว่าจันเตอร์ล้อคิมเดินไอกงวัดเดี๋ยวขันอดีติกากันบ่อยไปสุครีนี่อะไรมีจูมินุงฮิโรลองอินอนุงเขาเล่าเสมัยสลบปะเทียนนี่ชิมมีเบียร์ปุ๊บจูอนุนักสลายเดี๋ยวดีค่ะเดี๋ยวดีฮิกาเห็นอโปอัตามตุกเขาอดูตุกเวเขาเสมัยเสลเสตันนี่ขุดเชียนี่รัวนักเชื่อมีค่ะรัวนักทายขึ้นเขาอาสนาเตนอาเฟียนตุกรวงจากขันเสตันรัวนักเชื่อนิ่งกัลดิงสโลอามาชิมมีไงดิงสโลตีค่ะอาเฟียนตุกรวงขันข้ารักไอ้เป็นที่นักจนเบียกันปาร์พเล็กขันอากายปีนังมาจูปะเทียนทปานเสียจนวันยาขินวงสวงตัวใจจ้าเตียจะเที่ยงนี้ไปปะเทียนนี้นังมากงอวันจงมีขนมแปลกอะไรอันนี้อันกุดินอันอินจอยไลในเคจูลุงนักของไลแล้วอธิคาเตียขันที่เสมัยสโลกันบ่อยไปสุครีนี่อะไรมีจูบ่อยปานปะเทียนจูเน็กสักละอธิเวกตาเดียอธิเวอยากปาร์พลักจวนนี่ตักเคอีคนเราดิ่งที่เป็นตุกโปลขันปะเทียนเน็กสักดิ่งขันเซตันนี่ขันขุดเชียนี่ขันอธินาเตนบ่อยปานปะเทียนจูเป็นเน็กสักละโลเดียไบเบิลนี่อธิเดียขันอธิอดูละอปฐุมนาก็จนข้านคุกนาบิลลีต่างสังประกาศขันอากายปีนักคุกนาบิลลีนักเบียกอาจุนฮิเวลเตฮีการแบกดีไลเดี๋ยวขันอดีจูอาเจ้าตรมีจูควรรำเวลเดข้าจุดตรดีอาเจ้าตรดีควรรำมีอารมณ์นักเวลเตสุนบาลิงกันนักเวลเดข้าอาเจ้าตรดีข้าไว้ขัดเตนักเบียกเสียจุนฮิเวลเตฮีการแบกดีไลเดี๋ยวขันขุดเชียนี่ขันอดีเสมัยเซโลจิสุนีอะไรมีจูเซตันบักลจังจะเที่ยงนี้ไปบ่อยปานปะเทียนจูไปเบียโลอามาเรียนลองประดวนเตียดีคาเตียขันอดีกันบ่อยไปสุครีนีหินฮีวันเลยสุนปาลิงกันหนักเลยฮิลริเวียเตฮีใจเป็นอันสีเหลาเสียค่ะอันนี้จะอาเฟียนตุกจากขันคดีเซตันนี่ขุดเชียนี่อตุกพอดหนักโอลค่ะอาซุกหนักปะเทียนปาปะเทียนอันนี้เป็นใจหนักอัชันชินลังมังหนักจ่าตัวเห็นไอ้พันนี้จะจุนนินเนียเห็นกันนิจงนี้ดูฟอร์กันอินติกาอีจกชุดออกดิ้งเตียงเห็นจิสุนี้ฮีดูฟอร์นักเวลเตนายรักกันเตยเปียกที่ขาการกันหุโคมิเซกันบ่ไปสุครีนี้ดูฟอร์อินนักจงเห็นอัตยินักกันหุมิจูเจริสิกันที่เสียจุนเจเหรักตาจุนที่เสียจุนมูปีฮีปานาจวงที่เชียฟักเดียวอจวนะฟักเดียวอัฐานะเห็นฟักเดียวจุงสางเดียวอจวนโคบันทุกคนคิดสิกันบ่อยไปสุครีจูตุกฟอดนักนักสักนักฟักเดียวอัฐุนะ
ฝักเดวินอจงละกายเดียวที่ข้ากันบ่อยไปสุขรินุ่นหนักเห็นกันหูมีสิอีจมันโดนโจเซฟนุ่นหนักชุงซองอาคันใจบรรทุกเท็กซักหนักและตุกฟอนหนักเป็นนี่คันอัตย์เราอีจูเวลเต็นหาเท็กซักหนักและตุกฟอนหนักฮาร์หนักเวลเต็นหาจูจงสร้างได้ว่าอาโลจินชินหนักตัวคันอามันที่ข้ากันหูมีสิจะจนกันจงอีฮาร์หนักหงทุนที่กันเห็นอาเป็นที่หนักอีกันชิมดูมีจูข้ากันฮาร์หนักข้ากันโรรัลหนักจ้าสิเราข้าประเทศอาการโจยสันชินหนักจ้าตัวกินอารักษเทวดอนที่ข้าประเทศนักกลักตรมีข้าสิยาปฐุมนักจูประเทศสุนปาร์นักลักนักดิ่งจ้าอินชีเป็นอาหาวประเทศสุนปาร์ลิงนักลักตรนักจ้าแต่ขันกันที่มีขันฮีประเทศสุนปาร์นักลักนักหาดิ่งจ้าจนอินชีเป็นกระขาวกันจูอาทุ่งมีกองอาขันใจเป็นเละเราเด่นอินตัวชีข้าเดนิเอลและโฮยันทาโพลีอันนุนจงอาศัยที่ข้าการกำลังตรีครีฟ้ากันนุนนักกันจงอาทุ่งมีฮัดนักนาเลเซตันเรียนตัวนักฮีเดนิเอลและโฮยันปฐุมนาบรรทุกอินกันอินชีเลรุลอัฐยมโลมีทิลรีบรรทุกอินชีเฮรจานจงเวเขาเวจบจงอาจงอาทุ่งมีเท็กซักฮัดนักเยลเตจูเสียรัวตัวรินอินตัวบรรทุกินกันอินตัวชีเฮรจานเวจบทรงข้าบรรทุกเทียมข้าสีเสียรัวตัวรินเห็นกันลายพุงทุกกันลายยาเตกุนชารีเสียขี้รำลักยันจนนักินรัวสุรกินมันจะรัวลักก็จะดีมาขันเดียร์เขาจะได้ปักจะอันตัวเขาการดังภาษาเล่นเลยไปอีดอร์เล่นสำคัญพังรัวแล้วเสียเหอีจุดที่ปักจะอินชีเขาอันตัวชีเขาข้าเป็นตุกพุนขันกันจุกอัตลงมีฮัดหนักหายฮีอาจารย์จ้าจนอินตัวชีเฮรจานข้ากันมานี่รีสปอนว่าตัวเลี้ยมเราขึ้นโมกันมานี่เวลรุ่นเลี้ยมเราขึ้นอินบักอินนี้ตัวบักตัวรีโอยปานี่ใจดิอภิวชวตระเด็กเขาเสอินฮะบักฮะเฮรจานฮีจานตั้มอยู่มีจู่ๆเดนิเอลและหอยและปฐุมนานุนหนักสองกันหูจนจบนุนหนักสองกันหูจู่เดจู่คนหลังตรดูมีข้าศึกฮีก็เห็นประเทศพาเลจ้าฮันนักฮีต้นลังมังสีจู่กองโรมดัลเรียจังกุเลจังเรียนจังกุเลจังกว่ากันเจ้าตานหาลายทันกตีจำให้พวกกุลนักฮะไม่โรมดัลเรียจังกุเลจังเรียนอินจังกุเลจังกว่ากันซาติกันนุนเรียนทินหาลายประเทศนี้เห็นอามาอโดมินหาจาเลอามานี่อาทิตมีนิงอินอโกมินหาจาชุนใจจงเยลเตหีอาชาเลยอาสารพิยกอุนหาตีขากันฮัลประเทศนี้อาทิมเจียมินหาจูอาฟปาบันตุขาอันสีนักลายอดังเตนอาไทยดันนาจู่อูนาวรัวตัมปีลักอาฟปาจูอาอุปาบิกอาศีนักฮาจาอาศีฮัลโหลกันฮาจานี้กันรัวชันนักจูอาชัดนักอินครัวนักรำอบุนีศิลวินประเทศนี้เวลาฮีเอาดีอากันโดดกูดีตัวรำอบุเน่เด่นวิลเลียมบาร์เคลย์นี่ศิลปิอาเดียมิเตจุดเดียวคุณชิมดูทันสิกันนุนนักเห็นฮาร์กันต้นจานะกันรัวชันนักจูอาทัดนักเลยนครัวนักอาคันรำอบุญมีสิที่อาชาเลยคิลอาสกูยินเรื่องอะไรที่กันประตูมีกิบขาฮีอาชาเลยรัวดิ่งสิที่ขินบรัวมีรำอบุญมีสลาวกันนี่คือฟามินากันนุนนักกันซุ่มนักกันจนประเทศนี้เวลาที่อดดที่เขาอีกันมาส่งกันโดดเขาที่ตัวกันซุ่มนักทำกันบุญตัดดิ่งกันเสียดีกันสิโกรธกันชิมเสียจนก็มีนัวดะที่มีอะไรกันซุ่มนักทำบุญตัดดิ่งแค่สลบกันซุ่มนักทำบุญนักหาดิ่งตัวจูประเทศนี้เห็นเวลาที่อุปดีกันมาส่งกันโดดที่มีตัวกันซุ่มนักทำตัวข้าบุญตัดดิ่งมาขัดตัวคนหลังตัดดูมีเสียอีกาเห็น
รวมดลเดจังกุลจังเรียนอินจังกุลจังกัวชงใจโมเบฟังเตะข้าหุ่นชาร์มีปฐมอุมีอีอปะขัดนักจูอาตินมีนิงินอโกมีท่าที่ข้ากันบุอีฮีที่มีฮีปะเทียนิครัวฮาร์ตินมีมาสตาร์เพลนอากันไงเปียกตีกันหุโคซูมตุนหาจูปะเทียนนี้ใจดาอากันติมตัวเปียกนี้จูอาศีตีอาจุนอาฟปาบันตุกันสินักหาจาสิจูตินมีอพันโคนักหาจาจุนปะเทียนนี้ใจเป้าฮีกันจงอาทุนตรนักโนลอ่อนเขาปะเทียนจูอปัลเบลลูมีอาศีกันมาตูฮีกันปัลเทวโทนอย่าเห็นกะทีอีอาตินมีนิงอโกมีท่าที่ที่ก็เห็นใจดาอากันติดเปียกมีเซตติจุสิติค่ะรัวเนี่ยเบียอีหละหาวิอีจู่อากันติดเปียกมีจู่อาฟปาบันตุกันเบสินักหาดิงจ้าที่ข้าฮิกาหินก็หุ่นลังตามนี้ค่ะสิอีอาฟปาบันตุกันสิโคนักหาดิงจ้าฮีปะเทียนนี่เบบีเตียอรัวมีสิเบบีเตียอรัวบิกมีจู่อาฟปาจิสุบันตุกันสิโคเวนักหาดิงจ้าค่ะสิจู่มรังฮอลจุนมาสตาร์เพลนเตียก็ให้ที่เขาเวมาสตาร์เพลนเตียก็ที่มีจู่ที่อาฟปาบันตุเบสิโคนักหาดิงจ้าค่ะสิอีจู่อาฟปาบันตุกันสิโคนักหาดิงจ้าจุนอาจารย์จานจุนขชัวซงอากันแบกรวยไม่เขาอาจารย์จานจุนอากันชิมฟินปะเขาอาจารย์จานจุนหัดหนักนะซงอากันตัวตรปะขบเยลตีนักค่ะใจดังรวงสิเราอินอาฟปาบันตุกิกันบ่ายชั่วโคนักหาดิงจ้าโซสารปานีนามเตช่วงลักษณะอดูจุนขานามเตขอารมณ์ซงไม่อยากขันอวโรเขาอาลักฐานีอเดนเลนเขาอาจารย์จะอัตันนาตันอริยมนาอริยมขนาดอพุนอตัวหอยนุชนอหลอกอบุญนี้พันธานามเดียอชวบรรทุกหินกันนิจงอฟปาบรรทุกกันสิโคนักอาดิงจ่าหินกันจงหินอพุนฮีปะเทียนตุนตรเสียนี้อีฮาร์นักทรงฮีอาจารย์จุนตุนตรจานทรงหุ่นเขาจู่กันสวลแทงรวงขันสโลอฟปาบรรทุกกันสิโคนักอาดิงจ่าขันขัดขันเรียนรักดวนเบียดูข้าสิที่ข้าเห็นคนหลังตรกดูอีใจจงเวียลเตที่ที่ที่เห็นใจจงเวียลเตที่มีอาเตลมีจูกันทัดนักบอลลองสิเราอินกันปัลนักกันสวลนักและกันอีคนเด่นนักกันโจดนักเลยบากันไงนักอีเทนนักและกันโดดมีหานี่อันกันที่ตักนักสงอาเตลดีที่บรรทุกอัฐาเรามีชงหินอัฐามีอัชวกตนการวรีตลางไปลำจงอินจิสุอธินักสงฮีไงเช็ดออกไงอสีก็บุอาสุงลอยตุกมีกันนี่ขับนักจ่าอักเสบใจจงเวียลเตฮีที่มีชงหินทัดนักสงอาเตลบรรทุกอินทัดลงนักสงฮีอาเตลเบเทียวตัวอาเชียวขัดดินเฟลอดุตุกมีทาโพลฮีปะเทียนนี้หินอากันเมกจานจงเบเทียวทนจุอีชั่วส่วนลักฐานอันกันตัวนุนนักเห็นอันนี้ต้องส่วนนักอักตัวเบโกเดี๋ยวเวทีออกดิ้งจากหินส่วนนักกันพันตรจานพาจงจูเวียลเตียนเขาจะจ่ายสิกันหอยสินะปะเทียนสินะโดยดอร์นุนกันไงโคนักหาดิ้งจานหาคุณดอกส่วนปัญนักสุนัขกันตะตักจานคุณเบโกกันดูเราโรโรกันตักจานจะเป็นทุกหินกันสุ่มเบาสุดหลักนักเดินหาสงฮีอาจารย์จ้าเดินจุดอามาให้เทคตันนักอามากันขัดชินนักอามาโดนนักกันเฟียนชินนักจ้าเดินหาหินสุ่มเบาสุดหลักนักเดินหาสงฮีอารักันตุนตรจานสงฮีอีเจ้าจุดใจจงเวียเตะที่มีช่วยหินอัฐารินองฮาสีเราหินทัดเราหนักเตะสงฮีเป็นเทียนนี้อารักันกูดีค่ะเดี๋ยวจะลังตรกดูเซเว่นเซโลมินุงกันชวกนี่ขบวนค่ะเฟียนโคดีจอกเสร็จแล้วไทยโซเบียนันฮัลเตส่วนเสียจนแต่เฟียนโคดีจอกได้แล้วนั่นมาถึงโซฮัลนั่นฮัลเตโคเมนยังมาข้าขันมินุงชวกตัวนี้เห็นฮัลโคดีจอกตัวขรักเสร็จแล้วที่ค่ะวันชิมโดยทานกันดูอัฐาเลนอาสารบียกงหาใจจงเวียลเตอตุยกันทีมีอัฐาเฮทะโลเฮขเวียลเตค่ะอัฐาเลนอาสารบียกงหาที่ขันอดีมินุงมิดินอัฐาเรากันหูมีเพ่นข้าอัฐาอินอารักวัวจังต
ta chu naka chang reu kan sartika chang vut soda chi de than thing rang chiti ti bun tu pol kan choi kan reu tika a tho tuk mi chang reu chuak semen se lo kha chang rewa atel mi pol kha an ma te long in kan eya chun a tho lo tuk lai chu cha na san tlai lo nak na chu suan nak le na that lo nak dial te kha pathian tu pe lo an cho di lai a tha mi a chok la te hi kun nak tar i chang reu an kan dak theu to mi khi soda zong atel soda kha ama te long paliak me no a chel pa kan chel lo chu mu ji te long na hin ga i chun su lo kan chel lai lo a chang but bi lo kan bai bar su lo kan murvel de rang li ko lai chu i than thing rang long zong khin ei loi ma kan chun si chu tu chu zong kan ngai di comment chu mu i semen se lo khabia te an ma te long in ei a tholo mi pol kha hun cho chun hoi nu chun a tho tak mi chang rewa khan ong chok ko i cha chun kan nun nak hen a tholo we a tha lo we kan ti mi bial de na kha kan hun cho mai a khan chun nun chan sia za do ka thian sum pa ling kan nak tha khin a ba chan ki chan tam bi ko we di kha ka hin hun lang tar ka du mi se a tha ni ti nak chu an silo kan nun nak i a chang mi that lo nak hi thil thlo chu asna in pathian ni chun chu chung chun a tha mi chho tar kha atim jisu chho ke naka nu pali kha ring sor tua ani tel tamar rahab rut le besba an se tamar chu naw poidinga apa alem soi tu se rahab chu hlo hlang nu se rut chu juda nu asalo na in phung ning lawin juda pa awa besba chu uraya nupi ase awa chung in david siang prang he asual mi nu ase phundang chun awa athat tua achang hi pathian phale cha a asi zapi cha chun aselo kati i mathai thong tha chunga khan mathai thong tha dal kha chunga khan zo lo jisu christ chua ke nak min zin kha min lis kha khanan ulai kha khat atel mi tha nu pali anu chu nu pali chu tamar le rahab le rut le besba de khanan si i rahab i awa ani tibuntuk rut tibuntuk tamar tibuntuk polkha atel ve kan bible cha chung khan hin ha pali de hi an min hung lang ve jisu chua ke nak kong ki min list chunga khan i hin ha an nun chan sia za te jong he kan hun zo tika soi ok chan rakum ve thiam ko kha hi kan soi ok hung mi chu tamar nun hina hi apa kha naw ka ngai khona kharing cha tia i biring a som tu nu sumo i rahab song hi hlo hlang nu rak si rahab kha hlo hlang nu sina te in hi mingya thai bo alut tar tu kha rak si i khanu zong kha jisu chua ke na tuan bia chuang khan amin tel ve si rut zong hi ani hi chu juda mi phuna selo na te in juda pa kha ning chang lawin awa mi sie te khan bible cha chok kan mu mi si besba zong hi uraya nupi si ko bu khan david ha du hi an phaupian kan de lai chu an phaupian ni chuti bak chun naw na kan poi semen selo pathian kha naw te zong kha atha piak than tha hoi nu tua khan fa ngai thani solomon siang prang pa kha pathian ni abek than hati zong kha kan mu mi si i cha chun kan boi bai su khi chua ke na kong zong hin khalbun du khan tam tin lo nak te pol chung khan jisu khri tha ong chua ko ti kha kan lang tar min kha si ni semen selo hibun du thil achan tu hi chu pathian pha le zoom tu min ha cha tu khan arak si cha chun zoom tu min ha kan nun da ka hin ke chu ko zoom chang cha kan nun chan ka sia za hi athiang tuk lai kading fel tuk lai ti kan ruwa chung po chu kan taw kan ko lai kan ruwa ning bun tu khan thila kan lang mang lai lo nan nun na khan na ruwa lo ning pi khin na chu sul na pal sul na len mang ko lai hi thil ka tu than hoi chang hi thil ka chung ma thung than hoi chang ti kha na bun i thai fitin te kha na lunga arat haw than mi chu o hi ruwa ga hin pe pathian vel ti mi pathian ngai thiam nak ti mi chu kar her peng chu imi kha bu i phian kha cha chun zoom tu kan si thung jong hin pathian ni ngai thiam peng ding kha kan her peng i
ประเทียนเวลที่มีเด็กค่ะกันตะข้าวเป็นที่ข้าการคุณหลังตักกระดุยข้ากันจานนักชั่วมาจากคนชิมชั่วมาทันไลยิสุอาเรามีนุ่นนักจะใจขราสีที่ข้าคดีข้ารัวเป็นยิสุนุ่นเด็กค่ะอีโจนเป็นนุ่นเด็กค่ะข้าอีโจนดูนักทิ้งลุงเด็กค่ะกันไงเป็นเด็กค่ะจะชูประเทียนยากันดูเปียกมีสิซูมตูจูมันอะไรมีลุงวาร์กันสิจูจ้ามันโคมีกันสีนักหลายสูบุลเล็กเฟียลินอาการเริ่มต้นกันลงคนตุกจนสูบุลงันปีนอาการเดินอาศัยมีหาอาการตุกจนฝากปีนอาการเดินอาศัยมีอาเพศอาจนสวีเดนนักสูบุลฟาเดนอาการเดินนี่เข็ดเฟียลฟาเดนอาการคอยจูจ้าจิสุกันโลนักหาจ้าเล่กันจงอาประเทียนสุมปาร์นักอลักนักหาสารเสียมแรงมังกันสกูที่เด็กฮะการเห็นคุณหลังตารมีสิฮิจูตั้มปีเฟียนหาวที่เล็มลายแต่กระวดเราอีกันนุนนักเห็นซูมดูกันสีจังหูจงเห็นที่ประเทศสุนปาร์ลิงันนักกันหลังตารโคโรมีกับตั้มตุกกันไม่ลงสีนักตั้มตุกอาเตริเทียวทนเขาเป็นตุกเตียนหาบุลค่ะประเทศนี้เท่านาเสท้าวนาเสอีกอาการดูอาการสารเสียมแบงมาสุดๆเขาเป็นตัวพี่ตัวบอลกันที่กันทิ้งลงพุทธกันลงที่ที่อาฟงเดวไทยที่เป็นตัวบอลนักสู้สบุลินฝากเดวตุกแอบมีแต่ละสงข้ากันทิ้งลงพุทธข้าอาการตุกโกกันหนักสงข้าอาการตุกจานข้าจานต่ำอยู่ซูมตุกก็สังเตียตีนหุยชิบง่ายลงท้ายกันตุกเสียจุนกันทิ้งลงชงเงินเทียงสราวินโอเนมเดนอาการชิมอาการโจมเปียกกันไงเราเสียจนฝากเดียวส่งอาการเบ็ดเขากันไงเราชินจนฝากเดียวมันดันอาการดัดเขาเขาเป็นตุกเวียลเตียนหางค่ะอามาจิสุเป็นตุกกันสีโคนักหาดิงจ่าขันอารักสีจุดจิสุกันโลนักหาดิงจ่าหินอาการสารเสียมซุ่มจัลจู่ชัวจนเสดันนินโครัลขาอาการติบเดซุ่มจัลเลยกันจงเห็นเรียนยาดวนเบเป็กเขาอีสิมันเซโลกันขัดดิ่งแอบนิจูนี่ฟิตินเตะจิสุกันโลนักหาดิงจ่าสารเสียมซุ่มจัลกันสีจู่อาการสารเสียมนักอรวงจู่จิสุคริสต์นี่ขันป้าสุนปาเลงันนักอลังตารบันตุกินกันนี่จงเฮป้าเบทียนสุนปาเลงันนักลังตารนักหาดิงจ่าจิสุบันตุกินสารเสียมกันสิเวเร็บเป็นกันสิเวเขาดีค่ะการลังตารกดูอีอตัวนักกันชิมทานเสียจนกันจงว่าฮาร์นักทิลปักขัดองค์จุนติกะทิลปักขัดกันเร็มโลโลมีองค์ติกะกันเช็คหาวฮาริมิจูปักขัดนักฮิก็สวยปะรวงอ่ะประเทศนี้ชิมทรินักกระดูนักเสมอที่มีค่ะปักขัดจนอาปันที่นักจูฮีรวงอ่ะเห็นฮิเตฮิประเทศนี้โจยสันอากระดูนักหาดิงจ่าใช้บรรทุกินอากาศระเบียบเนี่ยเสมอที่มีเลยจนปฐมนักจูฮีก็ต้นมีเตฮิdirect back in ประเทศสุนปาลิงันนักอลังนักหาดิงจ่าก็ต้นมีเสมอจุดที่เสียจนเสียรัวตัวบักสงเงินตัวรกวีประเทศเรียนตัวนักหาตัวแหกโมดินหักขารัวแบงขาหาวีขากันต้นฟินเตค่ะบอยปานี่ประเทศนี้อัฟปาจิสุบันตุกสีโคนักหาดิงจ่าอากาศระเสียมแบงจุดที่อากาศระเสียมจู่ประเทศสุนปาลิงันนักกลักตระโคเวนักหาดิงจ่าสีติเตค่ะจู่กันนุนนักเซโลจุดที่จู่อินุนปินหาวสีเดียตุจานเลยจานะชิมกระดูมีสีไทยง่ายตุกันซาเดียทารุประเทศนี้ส่วนนักกันเตะกบเซกันในลมทุกครั้งจนอยากตูจงอ่ะไงตูนั่นดีหลักจงกันในลมเบียกันชงทุ่มมีจะเอามันนั่นงูเราเตะกันในร้อนให้อินตังทีวีเจ้าตูโพลขัดจุนั่นงูปะดีรัวเตะกันในร้อนหากันในหุ่นหาเราจ้าตูจกันดีหลักกันดีไหลคริฟาลบูถ้าช่วยตูช่วยหนักหนักกันนักสันหาละจูดีอินประคัดละซาค่ะอนุในขณะสับเปียกทันละจนหนักครับเบติละคริฟาลบูนัมบาร์ซอมทุ่มเลปังอาขันสันทลาย
เสียจนจนนักชงะกันลุดชันกองนาลายเอฟิซาครีฟาบูเลเอฟิซาจะกวดกองเตตูซานไลน์กันชิมปาไลเอฟิซาครีฟาบูเลเอฟิซาขัวอาหินใจเป็นตุกรัวนักเลซุ่มนักเลนุนนักโพลดาตีเตจงคาตูซานไลน์กันหุ่นชิมไลเอฟิซาจะกวดทีไบเบิลชิลฟิอาเทียมตั้มปีจงนี้อันอวร์ไงมีเลท่าจางอันหลักไงมีเอเซตาชุนนักReformation อีกันป้าประคัดสิมีจอห์นแคลวินที่มีทรงในหินปอลจะกวดตาอวร์บิกเจมอาเชียมีสิจูปีน่าโคลริชที่มีทรงในใจตินดาตีเตียชุนมินุงเทียลมีละกะเห็นอาเชียงบิกมีจะกวดสิเตียตีจุลองสรีเราอินโรบินสันทรงในใจตินดารักตีเตียชุนปอลจะกวดเยลเตนาอีเสียงประชางลุชินเตียรักตีจูปีน่าวิลเลียมเบิร์คลีย์นี่ใจตินดาอันเบตเตียชุนปอลจะกวดเวลเตนาอีเสียงประชางนูเตียตีฉันทราอาลาร์ไงมีเอเวนเจลิคอลกันป่าสิมีกันที่ตักจังมีจอห์นสโตดนี่ใจตินดาชิมเตียชุนจอห์นสโตดนี่ใจตินดาชิมเตียชุนจะเรียลตูตั้มปีขาซุ่มนักอภันปีตูจะเรียลตูตั้มปีเอฟเอซ่าจะกวดอาเรลตูโพลค่าอาเรลมีโพลค่าซุ่มนักอภันเปอภันปีตูเล่ทิลท่าตัวดิ่งอาเซอร์เซียมตูทองท่าซีเตียเอฟเอซ่าเฮอันดักตีอาสนาเตอินเอฟเอซ่าครีฟบูเล่เอฟเอซ่าขวาหินอารักลวงดีเวลาอารักลวงดีเลาใจจากกันเตียจนตูจิงกันชุมจังคากรีโกโรมันเวิลด์เตียกันเตกรีกนุนพุงกรีกฟิมโจมนักกรีกครัวนักนี่อหิบตุกนักมุนมาสีโรมเป็นนักเสียงประชางเบียกนักเตนานี่อหิบตุกนักมุนมาอสิปินาโลกีเบียกนักอตัมนักเล่เบียกนักมินอิปุตอีสิปวาจีตัวนักมุนเล่ชุนินนุนพุงตั้มปีอาโจนักมุนมาอสิติค่ะเฟียงเตียนกันฮัลจุจ้ากันจะกลับ number กุลกวานักเตค่ะกันจะพิเศษกันหุ่นเรียลทีดิน่าไรจะกลับ number กุลกวานักตังโซนเตนเอฟิซาขวาจูที่มีเตค่ะรังนนเดียวอินกันหุ่นเรียลทีน่าไรกันมาซองกันเป็นอิฟเฟียนนักติงจ้ากันเรียลทีน่าไรเอฟิซาขวาจูกรีกโรมจูดามีนาปินอาอดังดังเบียกนักนุนพุงเละนุนเสียอาโจทุบดีจ้าครีฟบูชุงซงอาโจนเปียกนักมันเหลาเตนาครัวเปียลนักเตนานุนจันเสียจานิงจังเหลาอินมันนักเตนาอารักชวกเทวจู่ๆเอฟิซาขวาครีฟบูสินลองอาอสโลโพลชันครีฟาตัมปีนีอันตันเวมีอสีจูจ้าโพลนี้ปุ่มปากอินสิเซครีฟบูหัวอินสิเซทองท้าสมบุญอินเร็บนักจ้าโนลนักจ้าราลินนักจ้าเร็บนักจ้าที่บรรทุกอากวดนักจูอสิจูจ้าโพลจะกวดโพลกันเรลติกาเห็นครีฟบูเลอันขวาเห็นบวยนักโมอิเรมเหลานักโมโจนเปียกนักดิกเหลาโมอสีเหลาประคัดคัดจูซุงซาลจูจ้าโพลนี่เห็นติงเชียมมามเตอินเลอันตนมีฮาร์นักโพลพีสินนักงาดิงจ้าทะเปกนักโนลนักซีกนักที่บรรทุกโมโกรินจะกวดเตนักจุกันเรียลติกาซีกนักอตัมไงกาลตีดัลทุมจังทุมนักเตนักกันหุ่นเรียลติกายาฮิตุกโลมามินนันชุดตีเตนัชิมใจรวงอาติยาจุนอันนักควาลรัมมุนเลมานี่หินเบียตัมตุกอชิมเวตาชุนนักกันนี่หาคาฮิครีฟากันจันนักกันสีนักกุมซาเลงอสิกาวนาเตอินกันนุนกันนิสัมนักฮิตัวมันกุมซาเลงครีฟามุยสัมกันจวงง่ายๆโมนี่จานะเสียมาจีดร.เซียงจีเฮบียกันรัวอีอาชิมมีเตียกลุงอากต้องไงมีเตอมเลยอาชิมมีจูอาตูเลียวครีฟาบูตัมปีจูกุมขัดชงาโปรแกรมกันสวยอีกันไงมีบัดเจ็ตที่กันมาจากกันตัวกันไอกันมัน
จุติกาใจดัชวกเดียจนกันมาปีลงกันคิมอีอดองนักอดิกเทียรินโจนเปียกนักตั้มตุกอรักลุติกาประคัดเลยประคัดกันยมูนักดีเรียมทีแล้วอังไงไงอาจารย์ครีฟาบูตีมีจูกันมูมีภายสากันมูมีโชวาเวียลเตฮีกันมาคิมอีปปัวนักดิงจาซีลาวินรำทาร์จาซุมเหล่าตูตั้มปีนาจากกันมันออกดิงเซจุติกากันลุงข้าซุมเหล่าตูโปลนาครีซุมตุเลซุลตูอันซีนักงากันลุงเอาติกาครีฟาบูข้างันดำจูอาชิมมีเตนี่เห็นกันนุนนักเฮอากต้องไงมีเตเซจูเวบันตุกอินกันนักควาลรัมควารัวนักนุนพุงดีรมุนจักลางนุนตีบันตุกนี่เห็นเบียชิมง่ายจักลางอะดินเหล่านักอคัดตุกนักเห็นนายเฟลเตอร์เขางะเรากันบอยยิสุคริสต์ลำอัสลากันบอยปายิสุคริสต์จูพายลัดไม่ซงะอามาซีนิงเตค่ะชิมซุงซาเขากันนี้จูกันปองะดินเหล่านักเลยตุกฟอร์นักเงินปีชงะกันเลี้ยวเขาซงะกันเสียและกันควักและกันครัวกันลุงพุทธิกันนี่ไม่มิลตันจู่บอยยิสุคริสต์ลำอัสลาจู่จะเอฟิซากงกันชิมติกาเห็นอัดลวงดิไหลเรามูอัดลวงดิไหลเราจนเปียกนักมันเราเตนาครัวเปียนักเตนาอัตมเปียลุดเวเขานี่เห็นกันนี่ลายมีโพสงกันตรงไงมีโกรปลาจนเปียกนักประคัดอรักลุดโออัฐาบิกเตียกันนี่กันนี่ทั้งพกอีกันนี่สิบลาวิโกรปลาทางอาทารุกอรักเจ้านัวกันมาบวนกันมาบิงากันตลาดทันโกรปลาจนเปียกนักประคัดอรักลุดทานี่โอมาเฮียทาเดียวเตียกันตีโกรปลากันมาบิงากันตลาดทันจูบันตุกจูยิสุคริสต์ลำอัสลาจูจานหินเนียเอฟิซาครีฟาบูกงเอฟิซาจักวัดกงกันชิมติกาเห็นใจดาอันดักตัวนี้อันปองกะมะใจดาจังตีเฮกันไทยง่ายดิ่งเสจูจากันนี่แบปติสครีฟาบูนี่เห็นไบเบิลฮีมาดูนักและมาลุงโทนักจากกันมังเลาอปคัดนักอปันนี่นักอับยาฟังลองซองอินกันมังฟอนเลาแบปติสครีฟาบูนี่ไบเบิลกันเรียลติกาใจดาอากันโจนเปียกที่มีอสุลลัมขากันเจ้าชีตนลังมังจูจ้าครีฟาบูประคัดสินะโปลนี่จ้าอควติกาฮีครีฟาบูนี่เห็นใจดาอันตันเซตที่มีขากันเจ้าลังมังหาวจูจ้าจังฟ้านักเตอินหินนี้ฮิกามุนะไบเบิลปัจเจียนเบียโจนดิ่งอารามีนาเลออนไลน์นักกันเจ้ามีเลไบเบิลอจงมีกันดีลักเตอินมีมูร์กาอินอชวกมีเบียลองอินกันคาราวฮิโจมเราเชกันมาชิมนี่เห็นไบเบิลจ้าฮิเรลเวตัวเอาเสไบเบิลจ้ากันนี่ไกลเวลาไบเบิลจ้ากันเรลเวลาวจนกันครีฟาบัวใจตกอินทางพกนักกันตัวเขาซงะคารุกคสริลงอักขางเขาเลยจูจ้าเห็นฮีเอฟิซาจักวัดกันเรลติกะเอฟิซาจักวัดนูเลยะใจดาติเฮกันไทยเฮร์นักจุเสอีเอฟิซาขัวกันเจ้าติกะเห็นสีหนึ่งตั้มปีไอโจจะอาเห็นดีรมุนเฟกเหล่านักเตนาจนเปียกนักดิกเหล่าเตนาตั้มปีอชวกจูเวบันตุกินโปลชันบันตุกินกันนี้ชันซงอากันตนจวมาเวตูเลียวเห็นครีฟานุนกงอาเห็นครีฟาเบียกนักมุยสำลองกันจวงไงครีมุยสำกันจวงเตเราเบียกอินชุงอาจนกันลบเกล้าไงนาเตนจัดกลางนุนักครีมุยสำกันลบเกล้าเขาทีเราค่ะตาชุดนักเบียเตลงวันสิเซโลปัจเจียนเบียกนี้ทางทัดนี้เซอร์ปินีกันหุ่นพันติกาโอ้นี่เห็นจูปัจเจียนเบียกจานสีทางทัดจานสีจูจ่าเบียกอินชุงกับพันบักอินทุดันก็หอยละโพลข้ากับชนนาลาเลอดีบักอินโปรแกรมทอกไลเตียเบียกอินชุงกับทูลาเลโปรแกรมไอทอกอินอดงเตียงบักเห็นก็ครัวนักไววันเตอร์ลาวินก็ลงชินไววันเตอร์ลาวินไกมากระตักปุ่มทรงเหตุท่าเตอินบุลจินประคัดนูประคัดอากาลมีอากาลุงชินกายพุ่มไหลมีพลานจำติกทรงขวารักรวดเล็มเราอินอันขจำมีเตคากายโชนเวลานาซีปัดนี้ชุงตัลฮิจูกันนุนนักอดีลักกายพุ่มไหลเตียติมีไงบูอินปะใจจัดดาเบียกอินกันปันตอน
bakas kau chol chang khâu đeo mi nè chol chang khâu lâu đeo mi kan soi chol chang khâu đeo lâu mi nè chol chang mi kan soi aning le chang metat ti mi anilan aning le chang longa kan buai angai ngai achun biak in chunga tham chat sun par nak ape khâu ngai mi pol zong hi pathian tham chat nak la music longa kan buai i program chung tak kan ni pe chang lai kan tia chun kan ngu jung zal ve ko apoi tak chulo mo aslo isoi len ding aslem lo aruang chu kan ni jeu zong kan se ve ko biak in chunga kan thui krifa la bu kan sak mana da ko boy pa tham chat tua u angan mi pa thian tia kan ka in chun kan sak leng mang ko na ten kan khruwa nak le kan chin lung biak in leng arak phan chu zai ronga kan thacham na ki mual angai lo aruang bik chu thacham tu nu thacham tu pa io in kha akan cham piak mi ni achim mi bia adu ko kan lung thin kan nim lo chu ta slow mai angai tu in kan dak ngai asilo le achim mi kha achim liau te khwa kan dak ruat cheu kha chu aruat khau tuk lem lo mi kha chu kan ngu za pi cha thacham liau hiang mut anuam tuk liau chan se zomano kan ni ne thil me te tia kan rak ti mi hi pol cha chut angan pi se kan rak buai len mi atu liau shok sang kan buai mi poli angai ngai a chun abya pi dep lo mi pola khin tok kan buai chu cha ka chim theu mi chu lai mi khri fa tam pi chu ning za nak dinga kan ning azak lawi ning za lo nak dinga chun kan ning azak chu sikau lo mo zatlang nun na din fel nak mi cha thil chatua nak nun isam nak boy Jesu Krika o kanun nak hin raka uk chin lang mang setia nun itoy dor nak le nun ithum nak ma viel ngai lo tung i aleng lei a hin chun biak nak lei atat ngai mi te kan lo ter ning za ok dinga kan ning azak lawi ning za lo nak dinga hin kan ning azak chan tam pi chu kan tong chu ma liao mi se asia chun kan ton mi a zai pol da pol a ton mi le pol valai chan le ni hin kan chana kan ton mi zai pol da tia chun apakhat na ka gnostic ro anak ase gnostic ro anak kan ti mi chu zai da si tia chun greek be fang gnostic or gnosticism ti mi chu greek be fang an arami ase i asulam chu ngal nak ti se ngal nak ya pakhat na ka gnosticism ni akal pi mi chu kham nak chu mi cheu cha longa si ti se kham nak ti mi chu mi a cheu cha longa asi a lai che in thu mi angal khau mi pol cha longa se hini hin tu chana zaida akan buai no tia chun pathian dot nak le pathian kham nak hi aman ni ri akhia chang mi pol cha long a ti mi kha chon piak nak tampira phundang kan chima chun khau khi pathian ni hin mi akham nak nga ding cha hin alan kan ten arak irua chia chang arak limit chang chu cha hin ta chun naka abet na ko hi zai tukman inactive in ko selo nun ipum ko selo pathian ni a ka tin piak chang mi a ka tel lo a chun zai tukman in pathian kham nak dot nak ka chau kholo chu ru nak pakhat adang ruan nak pakhat chu zaida si tia chun pathian chu athian tuk cha hin pathian chu athian tuk cha hin minung sina a shom kholo minung sining ai shom kholo Jesu Christ hi apum tak in valaya khwa sa lo tinak se at huam tham pi longin khwa araksa asana te in pol ni zaitin da chu konga chun achim tia chun Jesu chu pathian sinak angai ko na in minung kan sual chen nak le athian nak shom ding cha kan sina minung pum shim shimin nun akan shom ti khati te khan cholong mo selo efisa khwa a ummi Jesu Christ nuzul tu Zohan thong thacha ok atial tu Zohan zong ni zaitin da ti Johan dal khat chang lai li na ka bia chu minunga hun change
กันมาละกะขวารักษาเตจูจ่าบอยจีสุครีฮีอัตักปุ่มบักอินเลอามาอาซีนิงบักอินวะเลยจุงอารักตุมีกันมานุนอารักกันชมจูจ่าตะโกจันตั้มเปียกันเปิลตนมีจูครีฟานิปัจเจียนกันเบียกันทั้งชัดติกาเห็นปัจเจียนิวานากันเชียวลายกันอุมิโมบอยปาโอราโลราบายโลตีมีสมชมเอาชมพุนคินกันรัวซุงซาลเจดาอาคัตเตียชุนเบียกหนักดังนี้พยาสินเตอันนี้ตัวอีอันปัจเจียนไอลมหนักงาดิงจาเลอันมาวันทัดหนักเจ้าหนักงาดิงจานี่ฟตินเตปัจเจียนเจกันตีไลลุงหุยหนักงาดิงจาอันเป็กชันมีไอโลจูกันนี่คริฟาซุบหนักจุบันตุกอัสโลปัจเจียนสีนักอังไงเกามีค่าใจมันเราอาศัยมีนังมาเลกมาสีนิงบักขตโกอารักเอชอมีกันมานุนชอบออกอัตลักเรามีตโกกันนุนอาชมจูจะปัจเจียนจูกันสินบักอาอิมานูเอลปัจเจียนเสจูกันเต็บเราจูกันเต็บเราวันโจลจางเดียวเปล่าเลยคาราวเดียวฮาร์เดียวเปล่าเลยคาราวเราเดียวที่คินตโกกันนี่แทกันนี่ไทยดังจังจูอัสโลนาเจ้ากาเตจงอาบอยปานียนปีโคเขานาอีนักเลนาชุมไอนักเลนาตราไอชามนักเลนานุนนายซ้ำนักจงอาบอยปาเป็นเขาอปทุมนักจูใจเดซีเตียจุนนอสติกรัวนักนี่เห็นอชัวปีมีพุนนี่เอามีอปขัดนักจูปุ่มเล่คาราวจูใจติมันอินไอเปต้นโคเรามีอาชีจาเห็นคาราวลวดอับปีเดียวถ้าเราลวดนักจะปุ่มนี้ใจเป้าตัวจงอาปอยเราจุนนี้จุนปุ่มสะดุนักได้ขันนักขาชัวเตอร์ฮิกันตองจัวมามีเสไปจูคำกระเจ้าจังคำนักกังไงจังจูคำนักกังไงมีจูกัดเราจาลงอาสีกระตักปุ่มอีกระดูเป้าอินกระตัวอะไรเบียกอินชุงอาจุนเปียงทาร์ไงตุงนาเตอินจักลางนุนาเซียร์ไงตีบันทุกฟีร์ตีบันทุกตักปุ่มโรเรลนักริดหายซีเตนามันตีบันตุชัวจูนอสติกโจนเปียกหนักซุ่มหนักเองหุ่นชัวมีเสนี่นังละไกซองถ้าเราเดี๋ยวลงปะเปียกตีบันตุขัดลมปาละกันวันเจ้าทานเตลัยเมนุงกงอ่ะจูเอฟเอสซักคริฟาบูซงนี่อันดักตนอัปนี่นักจูวลัยละปุ่มจูปัจเจียนเฮไอรัลกาจ้าปัจเจียนจะปุ่มเชมนักตัวเฮร์อันตีปัจเจียนเฮนในเตอินอุมดูมีโพลจุใจดาอันตัวเตียจนขัวเลรัมอินชุงคาร์อันชัวตักอีชับลักะอันอันปุ่มอันเชมจนเปียกนักกัลตัวน่าเห็นครีฟบัวกันบวยตนมีจุใจดาซีเตียจนกันเจ้ากาเลกันเตปีเลกันอีนักขานมันน่าเห็นกันขจำหัวฮีตุกตีเราพุ่งขึ้นกันรัวเบียกอินาทานจะมีเบียกอินซงอาปัจเจียนนี้กันปีตุกรัวเราเอตีอันขันสายตูจูใจดาลาร์จังเตียจนเบทัลสีเราเล่ทาราวรำรีอันเทนอีทาราวรำรีจงชุ่งลงขจำอโปจังง่ายจนจูเวลเตฮีลุงโทนักอินไอทกส่วนละจนจิกนงง่ายตัวนายก็ชิมจังค่ะปัจเจียนจูทาราวินนาเจ้ากาเตมันอาดก็นาซีนิงเตอันชอบโคจูมาขัดเต็บเลมเราอินกันมาเลยดิเรียมนักลงเตียนอีโกเลยอดงนักเห็นคอยกาดิกันแบบพันเตลัยอตูเตียงเฮจูเบทัลช่องช่างเห็นจุนกันวันงลปะรำอบุยจาโมไม่เลยใจดิกันพันเตลัยเบียกอินชุงอีปัจเจียนเบียกทำชัดนักทรงใจตินปุงสันนักกันแบบพันเตลัยจูจาหินซุมตูครีฟานูละปาอุลนาวนากันนุนนักฮีปัจเจียนินอิทอกอุสโลจีสุครีชงอินนิมุสโลปัจเจียนคาราวตูเนหินรักันอุกเกาเสอดังอะไรเจทูริฮิโกลตุกติลาวเสอะไรเจอินกันโกลาจันนอสติกพุนกันเลาชลไลตูจันจุนทั้งชันนักลายท่าจามเปียกนักจานสตาริไล
กันช้าคุกคานไม่นงเลยอินเทยเทียมากันเป็นอีกันบุกโคโลจาจานตำพีกันพุยไฟต้นแต่ชัวนากันเฮจางจงอาสงสัยลานางากันตนตาโอ้ฮาเรสงตุลุนลำโยนสิเซโล就给马老你更好，这就能家完全那阿西路，阿根地家跟端米，要谁中阿会快乐，阿可看米那些甜甜的心。Sâm xuân ở thôn nắng hoa khá lắm đời rồi san ở đuôi trà sra chiên đầy khá tu dòng khá cần biết và thiên đã si ắt rao thiêu bếp mình đình lệ mình thân đơ à cần tu trà đâu tu ra liền à cần khá yên về đó cho cây má lòng đi càng hơn trên cho nắng cha và trên nắng á sẽ lâu ở căn ti cha căn tuần đi thiên dây dòng ở vui vai đầu ở khúc hát mi ngã xưa thiềm thiềm na ramzar bin lay a kamiram kanan si an ban zum tu kan nun lam luan zong hi ramzara a kan troi ton kimun na mana a kan pe ama a ding ti lo tum cho pathia a si sia a la si se lo cho cây má lòng đi càng hơn chỉ chưa nắng cha van trên nắng á sẽ lâu ở căn ti cha căn tuần mình chiều dày dòng ở vui vai đầu ở khúc hát mi ngã xưa thiềm thiềm oxy sana giọt lệ pha lệ sông rất na ami phèo trong bóng căn tuần chân mò dung thu vui vai lâu in ai dinh qua đây lái khi ngạc lâu ở nạc lấy ra cho xua là trong bu in mà chia thiềm chiều oxy sẽ lo nhận ra cả tim mình cho cây má lòng đi càng hơn chỉ cho nắng cha van trên nắng á sẽ lâu ở căn ti cha căn tuần mình chiều dày dòng à vui vai đầu ở khúc hát mi ngã xưa thiềm thiềm oxy sẽ lo nắng ra cả tim mình cho cây má lòng đi càng hơn chỉ cho nắng cha van
dây dòng vui vai đầu khó khăn mình ngã riêng tiệm riêng xin khó khăn mình ngã riêng tiệm riêng xin với bạn xung quanh đang trong cuộc sống apan ni nak minung sining tunai gnostic muning ni hin zaida avan thlen non chang tia chun minung le minung kanin muning hi se bia van i hal taw selo zai khida minung kanti zai sat khida minung kanti lan lieu e kan rak ruwa na ka chun minung ti mi chu athur mi anom mi sual fa semi ti long kha kan rak chim ton lang bang angai ngai te kan tia chun minung sham a thok nak te khi van zau ta man ulo pathian kut ne se chu pathian mui sam keng se chu pathian hi aman tuk ruanga minung asar lo mo a har tuk ruang zonga khan asar mi slem lo zai tluk in da pathian vela ngai hi zai tluk in da dot nak angai ti mi akhan angat chan mi se kol holin kan chima chun kan minung hi pathian i aphi khan kan salo aphi khan ite cho van kau se ti mi aphi khan salo atak kan se khoi ka handa kan mu kho tia chun pathian ni minung asar tika hen ama mui sam keng te in asar pina tharawa pek i nun na tho pek chu cha minung hi a thok a chun pathian mui sam keng pathian I o in valai zau khet tu ase seman se lo du thim nak freedom of will ti mi pathian ni aser mi chunga atal ve mi chu zaida si ti achun apek mi chu du thim nak kasko chu du thim nak ruanga hin sual nak lai tua khan ai thiali pathian kha achitak chu tik a chu minung asinak vial te chu sual fa a ai changri chu thian a hau pathian thian na kha a her than maka chu kan mu ning khase chu hai chia ka usalo atu kan bihal nak chu asikun ne achun pathian ni minung hi kau kek sining a zaitin da akan ser zai set khida minung kan ti kan takpum pilong himo minung ase kan khorua nak pilong himo minung ase slow la tharau long da tharau long abya bibik kan tia chun zairunga pathian ni tharau long en ara kan sar ko lo mo kan takpum abya bibik kan tia chun zairunga da pathian ni tharau kan pek nga anna ruwa nak abya bibik kan tia chun zairunga da pathian ni hin chin lung na le tak pum lo in kan thuak pi lo kan kan circle lo pathian ni thil a seratika a remtika tin mi ngai bu te la sulam ngai bu te in ara kan sermi se i minung konga hin the constitution of man and ti minung konga hin mu ning phun ni phun thum au me kan bible he anai niam deu mi phun ni long kha ka hun chim lai apakhat nak se dichotomy anti minung ti mi chu kan tak pum le kan tharau I fon mi I thuam mi kha minung tia kan ti anti chu bible cha zonga tak mi asi ka zong hen karak lang tar mi kha si mathai thong tha dal sha chang kul chang riat korin kwat khat dal ruk lai kwa kul chunga kan mu kho a cheu ni asri lo minung ti mi chu tak sa chil lung tharau he a fon mi a thuam mi asi chu minung kan ti tia anti atlang pin chun theslon kwat khat dal nga kulathum na kha an lak ton hi pan ni hi zai kan ti lai ani al ton lang mang mi se atlang pi in dichotomy ti mi
มินุงจูตักปุ่มเล็ดฮาราวไอฝนเก้าเตียอัตลางปีนเจ้าหลังมีฮี evangelical ครีฟาเดียวอันเซตักซาเลทินลุงฮาราวที่มีจูอัตลางปีนอักลมีครีฟาบูตัมเดียวคาสีกันนี่ลายมีทรงจันตัมเปียทากันจำติกะขันบอยปากันครีฟาบูฮีตักซาทินลุงฮาราวดำนากันเปเก้าเตียกันติตอนอาศัยนาเต็นไบเบิลนี่ใจตินดากันชนเปียดิวทรอนอมีได้รุกจางานักกันเรียลติกามาไทยกุลนี่กุลสรีสมทุมเปสรีกันเรียลติกามากาทงชาเลยนี่สมทุมลูกาทงชาเดชากุลสรีกันเรียลติกาเห็นมินุงจูใจอินดาไอทวมเตียจนลุงชินรัวนักทาจังเตียดิวทรอนอมีนี่อมังมาไทยนี่ลุงชินรัวนักนุนนักเตียอมังเอมากาทงชานี่จนไอซับชานี่ลุงชินนุนนักเลรัวนักทาจังที่อามันนี่ลูกกาทองไทยเห็นอ่านในบิกเสฮิปโปลฮีไอเทนเทคมีสโลโมอาเทนเทคมีสโลฮิลองฮีอับยาปีบิกฮิกาลองฮิมันอังไงบิกตีนักสโลมินุงที่อากันโซติกาฮิเวลเตฮิอาเตลชีตีนักเสจุจ้าเอเวนเจลิคัลตัมปีนี่อันรัวมีจุดใจเดซีที่อาจุนตักปุ่มเล็ดฮาราวกันตีติกาจูตักปุ่มชงอาจุนใจดาไอเตลชีติอาจนมาท้ายทงท้าอีกันมูมีดงนักเตนุนนักที่มีโซลที่เสนุนนักมาก็จะตั้มปีกับชิมตีไหลแล้วกันบวยดีสุดละและเฟียงเดียวอินทรีเฟียเฮาส์เลยเดี๋ยวนักทรงเงินรักช่วงทานเตสโลกันจานอดีตส่วนไหลจ้าอัตลางปีลงเงินกันหุ่นชิมไหลมินุงที่มีจูกันตักปุ่มกันครัวกันชินลุงเล่กันทราวินอาทวมมีสิฮิเวลเตฮิมุนขตาอาฟนมีสิจูจัดทราวจาลงที่ข้าสลาวลุงทินจาลงที่ข้าสิฟนลาวตักปุ่มเชียนนักลงที่ข้าสิฟนลาวอะไรเจอลุดหลังมังให้กาโซนะเชลกันนี่จนตักปุ่มเชียนลงฮีเชียนซิมนักอันรัวเชลกันนี่จนทราวเชียนลงข้าอาซาติยาอันรัวสมันเซโลปอลนี่อาการโจรเปียกมีจูกันนุนนักอดีลักบักเสตาชนนักะได้เขาทมีกันตีมีมินุงจูตักปุ่มเล็กฮาราวไอฟุนตีมีตักปุ่มนี่อโซชีมีจูเจดซีตีอาจูตักปุ่มชงะมูโคเรามีนุนนักจูนุนนักะจนเจดาอาเตอรีตีอาจูกันครัวนักเล็กกันลุงพุทธเสมูโคสลาวนาเตนมีอาศัยจนไบเบิลจะให้ใจตินดาเบียฟังเตนอากันชิมติกากันวันเจ้าตานาไลจังฟ้านักเตนจัดลับ number โสมทุมเลปขัดนักเตค่ะกันวันเจ้าตีนาไลอาเรลินกันเรลาหินกันเฟียงเดวเมนไลที่อักรัวจังฟ้านักเตนกันเรลตีนาไลเตอปขัดนักตักปุ่มกงเตให้วันเจ้าตานาเสกันเรลตีนาไลจังฟ้านักเตนตักปุ่มจูมินุงนุนนักตักซาลังเตอร์นักอาศัยอาชัวกาอินอาชาลาวมีอาสลาวมาเตหิกันรายริงง่ายๆเฮากันนี่ตักปุ่มทำนาจูเตียตักปุ่มกงไอเบตักเรามีกันตำไงเหรอจูจ่าหินกันฉันอตอยชินหลังมั้งกับปาอาชีลายอาได้รีเตอเทียลมีจูใจเดซีเตียจุนกันเอาเลี้ยวอีกรักทนเลี้ยวอาหินจูเลซาเลจุกมอมเตนให้รักมังพระนิงโลกระจัวพีอารักทางไอปัจเจียนกระไทนูปัจเจียนกระไทปัจเจียนเฮกันกันนากายชมมีอวันกลายเดียวจ่าหินสาวเดียวปีกันนุนนักกับมังเขาเกางาเตียไดเรียรักเจียลจูจ่าหินตักปุ่มทรงอับยาปีง่ายๆฮิโมกันนี่ตักปุ่มเดปีตุกลาวเห็นกันรัวจูจังนันดำนักที่บรรทุกกันฉันเหตุตัวชินหลังมังตักปุ่มให้อับยาปีเวเขามีอาศัยนาเตอินกันเป็นเราดิ่งมีจูใจเดซีที่จนติดสาที่มีรางหัวจนแฟลชปุ่มสะดุนักอาศัยเราและติดสาที่มีเห็นจนโจอกอัฐาเราตักปุ่มที่มีเห็นที่สาที่มีนี่เห็นมินุงกันสีนิงอัตลูจังมีส่วนนักอัตัวมีข้าอัชิมดูมีอสิโตเนจุนี่จุดปัจเจียนอดาว
จูเลียวว่าปุ่มจูเซียซาเลยอัตลามีอาศัยคาราวนี้ปัจเจียนคาราวนี้อัแคนโคมีดิวมันลงกันพันก็ชิมดูมีจูใจเดซีที่จนปุ่มสะดุนักที่บรรทุกเละที่ซาที่มีจูเฟลชที่อันมันมีจูปัจเจียนอุกนักและปัจเจียนช่วยนักค่ะดูลวินมาดูนักและมาดิเรียมนักและมาดูนักนุนตัวอินกันนุนนักให้กันกัลปีติกาอัชวกมีทิลเซจุนนี้จุนใจดาอัชวกปีแรงมังที่จุน moral corruption อังง่ายจุนอุกนักจัดลางนุนเบียกนักนุนทรงอาหินฮิตั้มตุกเตกันมุตนมีเซ moral corruption กันนุนเสียโรคเรลนักอะไรอย่างไรจุนมิทาเตกันเราง่ายนาเต็นกันนุนเสียไอโรคนักจูใจเดซีที่จุนกันตักปุ่มรวงอะซีลาวินกันตักปุ่มและกันนุนนักและกันคาราวข้าที่สะดุนักและปุ่มสะดุนักตูนี้กันมาดูนักตูนี้อุกจ่าเซอวันเฟียงเขาเรียกว่าปันนี้นักจูไบเบิลจากกันหูมีจุนนุนนักอีกรีกเดียฟังอินไซเคที่อันมังเอตูชันฮอลอินจุน psychology กันที่มีปอล mental health กันที่มีปอลฮิปอลฮิเซอีอันนี้ทรงชวกป้าจุนินเฟียงทรงไกเฟียงป้าเรามีประคัดจูไว้คัดกันหอยปากข้าฟอนกระชอนเอข้าโกยตูจูตูตันจู IBC อันอุปมติวซีเตียกระชอบอากาเลมีจูตูตันเฮจูกามันเดียวเราเอกายปุ่มเขาไหลเราที่อธิปัจเจียนเบียกทางชัดนักนี้เตนาจูนายมันเดียวดิ่งไปสิจูที่อากติกับปุ่มอากาลโคเรามานะชุงไหลเบียบีเตจังฟ้านักเต้นมาให้ไหลเบียฟังอาเห็นชุงไหลที่อากันติมีคิดใจโซนเตคิดากันโซดุนักเสผมเขาเสกันบุยไปละง่ายจุนปัจเจียนนี้เห็นอาการเซอร์ติกา the constitution of man มินุงฮิใจตินดาอาการเซอร์สัตติมีเตอิฟยังเลมเราอีเฮร์มีอาการอิฟยังเราอีเฮร์สายเรามีกันบันโคเรามีโพลแต่นาแค่คาราวเรียนจนอาการวรวติกาอภัยตักปัจเจียนคาราวจูกันมานี่รีขี้ดิ่งสลาวจูจ้าตะโกบอยซิสุครีเนี่ยเชียงคาราวขันนั้นจุงอัดลุนติกาเตียเตมินุงนี่กันโซนติกาอารามีพุนเล่มินุงนี่กันดูนักเป้าข้ารีเควสให้ตัวไออากันกัลปีตูสลาวกันนุนบักข้าอุกตูเนมตูเจ้าขันตูกิลเวนตูฟิล์มชิมตูข้าสิจูจูจ้าเห็นนุนนักที่มีไบเบิลจานี่อับจะฟังเต็นอลังเตอร์มีเอามีประคัดนักจูใจเดซีที่จุนโทสีละวะนุนนักซ้ำจูจำมีรังนี่เห็นอันมันเดียวมีจู body soul and spirit ที่อันเตแต่ปุ่มนุนนักคราวที่อันเตฮิวิลเตฮิกันวันเจ้าที่ก็เห็นไอคัดนนเขากันนี่ข้าเรานักจูใจเดซีที่จุนกันเทนเชลที่รวงอาคันกันนี่คัดที่เราเบียโทนุนนัก soul ที่มีนุนนักซ้ำอาศัยปันนี้นักจูชุงไหลนุนกันที่มีคำว่าข้าศึกจังนุนนักที่มีจูชุงไหลนุนนี่เห็นใจดาชิมดูจากฟ้านักเต้นกันหุ่นเรียลที่เขาหน้าไหลอเมรังจาเบลเตจูกันล้นตักไหลชุงไหลนุนที่มีเตะใจดาสิงหากันเรียลที่หน้าไหลตักปุ่มบันตุกอินอลังมีอัสลาวนาอินตักปุ่มชัมอัสมีชินลุงรัวนักลุงดูนักปุ่มปากสีนักเล่ปุ่มปากสีนักมาค่ะไล่จากไอ้มาไล่ชันเบาสิ identity ค่ะจันนักโมสิจันกันที่ไล่จู identity สิจัน individuality ปุ่มปากสีนักเสจูจ่าชุ่งไล่รวมดัลไล่นี่จังนี่นักฮีวไล่กันนิ่งอินกันละมังเวทีเราอัศนาเตอินชุงไลอินปัจเจียนนี้นั้นชิลลงตุขาอดีนักอินแข็งนาเสติอดีนะชุงไลที่มีอชิมดูมีจูอปคัดนักกันชิลลงไอเตลกันครัวนักไอเตลกันลุงดูไอเตลปุ่มปากกัน identity อเบตเนโกที่มีปาและปุ่มปากชินักไกมาปุ่มปากอดีหลักไอเตลกันนี่จะชุงไลแค่นักกันตีติกาเห็นลุงชิลลงอุตสาหกันเปียกจูตาชุนนักครีฟาลาบูลากันสักติกา
บอยปาทังชาตินลากสาลายเตียกันตีกันวันเล่นลังมังนักอรวงจุเจดสีเตียจุนกันมูรกาเลกันชินลุมลงตัวกันมังจูอังไงนายจุนบอยปาทังชาตินลากสาลายกันตีเลี้ยวเตียหินกันมูรกานี่อับจะฟังเตค่ะอัดชิมบันตุกอินกันชิลลุงเตนี่อัมิวสิกค่ะอโดยีกันครัวนักนี่กันสักมีและโอเตค่ะอรัวติกาตะโกสุลละมังไงจูจ้าเห็นกันเปิลตัวมี mental issue ที่มี mental illness ที่มีอาชุดมีลงอันสโลจูอาชุดมีลงอันสโลนังมาบรรทุกไกมาบรรทุกทรงหิ mental เลยอินลุงทินทวกเลยอินอาโจเขามีกันสิเวใจติกานักขรัวนักตัลเลมเราอินนักชินลุงลงเตอุชานะเปกตุกจานะอาศิเราเลยนักชินลุงเลยนักเสียตัลเราอินนักขรัวอภินตุกจานะจู่ๆ overthinking อันติโมสีเลยอินชิน mental health คีสิบอยเตนี่อันกันจนเปียกเนียเจ้ามันจู่ๆชุ่มเลยนุนที่มีชุ่มเลยนุนกันที่มีง่ายง่ายจนกันชินลุงลงสโลกันครัวนักทรงไอตาลีกันชินลุงทรงไอตาลีกันลุงดูนักเลยกัน identity กันสิจันทรงไอตาลีกันปุ่มปักสีนักทรงไอตาลีจู่ๆรวมดันเลยนี่จังนี่นะคะปัจเจียนนี่ชุ่มเลยอินปัจเจียนนี่นั่นชินลุงข้าอดีนักอินแข่งนาเสอดีติกาเฮนนัดชินลุงปีนักครัวนักปีลงอสลาวนั่นนุนนักดีหลักตุกาชิมดูมีเสฮิคาโซนเตหิมินุงกันเดียมูนักเห็นกันชันเบาไงเขารัวจะเป่าเบียตากันกะทิตนมีจูกันปาเลตั้มปีเฮเกลัยทวกลองกันมังเงกันนูเลตั้มปีเฮอร์ลัยทวกลองให้กันมังตอนใจรวงอาเตียจนเกลัยทวกอังันเดียวมีเลอเลียนเดียวมีจูมีรางฮอลินลอจิกตมาโพเลนเซอดิกโมดิกเล่าที่มีค่ะอันมิดมุกุตต้องลงในอซุมมีโพเลนเซฟิล์มเทียมจนนักเลยอินจุน science กันที่มีตัว BSc และ BA เทียกันฉันมีแค่ง่ายจนคลวกให้ไอเปกลายมีเซ BSc ที่มีจู Bachelor of Science SCA อันนี้จูมิดมุกุตต้องบักอินจักเล็ดนักเตนาดดเล็ดนักเตนาอันตัวดีนุยอดิกเก้าเทียบียอันเขียนหูลงอ่ะทิลดิกเซอร์เลยจูเจเดซีเทียจน emotional เซ emotional ที่มีจูฮีชินลุงเลยอุตสาเปกเดียวอันนี้จูใจด้าอันดูเทียจนคันซาอันดูตุก feeling อันดู feeling อันดูเดียวถ้าฉันนักมินุงปนิลำอันกัลตีเอประคัดข้าเกอายลีอัตลูเกลัยทวกปานี่ใจตินดาเจ้าไลแต่ฉันคอยนักเกนายอิลมากันนี้จงกันนี้อิลปะเจียวลังมังเวเขานัทาเขาไลสิจูไม่ดังจงอันนี้อิลเวเขาขี้ชับไหลออกอะไรเจฮาวเราที่พุ่นกระเสอะไรทวกโปลนี่จนก็คอยใจตินคอยนักเกเตไว้พิงโมตีค่ะอันนี้จูใจเดซีแต่ฉัน emotional feeling ขนาดกันจังง่ายจนฮีปันนี่ฮีใจรวงอาดาไอเทนลังมังเตียจนรำอุกนักอัดเรารวงเลย education system ที่มีปิญญาจีอัดเรารวงอาเสเจ้ามนุษย์กันครีฟบูเจียวอีตัวเลี้ยงเสียงอินเตอร์เทคิวเจ้ามนุษย์หรอมูจูอากายมีโปลีง่ายจนจะฟุ้งเลยเทรันที่บรรทุกต้องดิ่งอสลาวจูอันอร์เลยคลวกเลยอันเกเลยคลวกไอร่วงเต้นฉันโคนักมาดิ่งจ้าอาจารย์จานาลาอันซาลายอาจารย์จานาคันเจตอันเด็กลายอาจารย์จานาคินทิ้งตันเตอันนี้พุทธลายอาจารย์จานามูวี่อันเจ้าลายจนกันนี่มันเราตุกเอกันฟาเลยรักันเปียกดีนักทรงสลาวโมมูจูกันมูนักเฮมาคันไอดังจูจ้ากันฟาเลยทรงเสียกันอูเลยกันมาทิรเวลโปทรงโมอร์เลยทวกอดูเดียวมีเลเกเลยทวกอดูเดียวมีกันอร์เลยทวกอท้องเดียวมีนี่จนใจดันตีเตียจนเบียกนักเลยจนอันนี้คลิปข่าวเกเลยทวกตมาโปลจนเบียกอินชุงอันลูบักอินอันกุเตอันนี้ไปไล่เต้บักอินอันเจ้าแปลงลาละสักจงอันซาเลมไล่เราอร์เลยทวกโปลนี่จนใจดันตัวเตียจนล้วนตุกินอันกัลปีหอยข้าจงมัน
ง่ายง่ายจุนตีชินลุงเลยซีนิงกงกันชิมติกาเห็นกันไล่ไปฟังสงะกันพาเลโปเลกับวันฮัลปะต้นไหนชินลุงเลยลุงชินไอคัดโมกันตีโอลุงชินจูฟลามเลยเดี๋ยวนี้อันมันมีเสอาคัดเกาตีกเสและอดีตเคลียร์อินไปฟังกันไหนเราน่าเต้นกันเฮดโฟนชุงเลยตีปะว่าใจดากันมูจลตีอาจุนอลามเขามีแล้วอตูลเขามีแล้วจุนินใจกันตีเลยเบียกนักเลยไอเป้เขามีลงแค่ชุงเลยไอแข่งมีกันรัวอาซาเราโมไบเบิลจานกันจนเปียกมีเตียจุนปฐุมนักจุใจจะซีเตียจนไม่ที่มีริรวมดัลเลยนี่จังนี่นักคันอสิเทียมเทียมลายฮอลอินจนชุงเลยอินปัจเจียนนี่นั้นลุงชินขาอดีนักอินแข่งนาเซเตียอตินาเตอินมีร่างไบเบิลจุน renewing of your mind อเต mind คงฮีไปลายเบียฟังสงกันในตุกเราอัตลางปีนลุงชินลุงเตียกันมันต้นอีเป็นยาละจนเปียกนักฮีกระรักไงเลียวะกปาวันชาปาค่ะรัวนักเตอวันชั่วเอกอวร์ไงและจุนินกันหอยซิมีเสียพิจารณ์เรียนทางตรงนี้จะเจียนักเตะรักมันตัวนี้อาเคนไงเตียกรัวมีจูไม่จะน่าเห็นลุงทวกที่มีตาชุนนักลุงทวกลุงที่มีจุดชิ้นลุงสินิงทวกที่มีจุดเดซิตจนกันครัวนะฮีปันนี่ไอฟุนตอมมีขัดโกไม่เตียกันติจูลายมีจุกันดันเป็นริสโลไม่กันดันเป็นริกันฟ้าและกันโดตุกเกานาเตอินอันจะขวัญทากันรถอยากเราที่บรรทุกสลองไหมล้วนตุกอินกันโดที่บรรทุกหามาปวดขสิจูจ่าจีสุครีกันไงจีสุครีกันเจ้าที่มีนัดลวกจ่าลงอ่ะสลาวโอ้อามานอดิกเกาโอ้เฮลตานักอินกันลวดไล่วันรำกายนักอสีตีเตียงลงขสลาวจนกันชินลุงจ่าลงเสียฝนเราโอ้บอยปาจุดท่าตัวกันนุนนักเตะบอยปาเตียฮีกันอิโมชันเตียงลงสิฝนเราจูเวียลเตไอฟอนดีตูมิเสจูจ้า psychology ฮี psychology เตียมิรังในอันติมีฮีอาลานเรียกว่าจน the study of soul เตียอันดักเตมินุงนุนนักของโจนนักอันเตสมันเซโล scienceเวลาจงฟิล์มนักเอาหุ่นทำเช่าติกอาดงนักมินุงเรียนตัวนักขบปีเดียววันเชียสิติกาอันหุ่นเล่ทานมีจู the study of mind อันเต mind จงข้าอดีตคลีรินอันดดเล็ดโคเราจ้าใจดาอันเข็นจังที่จนตูชนะจน the study of behavior อันเตอัดลิ้นเราจู psychology introduction to psychology class ที่บรรทุกสงะตั้มปีกันมุขมิเสชิมดูมีจูใจเดสีเตียจนอามูรู้ตักจูใจเดสีเตียจนกันนุนนักขัสเขานุนนักที่มีใจดาไอเตลเตียจนขรัวนักไอเตลชินลุงไอเตลอีกันเสียซงไอเตลชีตาชนนักหินฮิกาหินกัน GS นำจุใจมันนั่นสิลาวะใจมันนัดสันนัดตายลาวะเตียกตีมีค่ะ direct in คอยกาโซนาดาอวเคนจลลายมีนี่กันที่ลายดึงมีจุชินลุงกันที่หอยกอลาจูสโลไม่ชินลุงกัน warning ชินลุงกัน war ตุกรวงอาเห็นซุ่มนักเลยลุงบรรทุกกันเดจังอาชีมีโมคิด war เลยคิดสิลสโลโพลนี่อาการโจนเปียกเมียกันจานอดีตเด้งมากับลักตาโคลาโมกับดีตาโคลาฮิคาโซนเตียเห็นเบียดทะเลากับชิมมีค่ะ GSEค่อยกาโซนดาอวเคนเตียจุนอัดทัวกับอวเคนมาซาอัดทัวกับอวเคนนี่ขวารวดโอ้อเบ็ดนักูนี่เห็น HBA Bible Conference เรียกว่าฮิติหินอากาตีอีเตียอารัวอีเบียปีตุกอารัวอาจุนค่อยกาดาอวจามเตียจุนชินลงอาจามสักลงไหมขาลังครอบอาจังจูอาชินลงอาจามมีขาจานอารัวอาจุนค่อยกาดาอวลังเตียจุนกันเสียอวลังโจเบ็ดนักูนี่มาเลี้ยวค่ะมีมายมัวอากาเพาอเตอนัวจนไก่มาให้ชนเบียกที่บรรทุกโมไก่มาให้ในนิยมเต็มที่บรรทุกอาเชียลจะจูเสียอวลังจูจากกันฟนูกันฟปาลเตฮี
อันเซียอินกันเร็มทลุกอินเฮนชุงเลยอินกันเร็มขับเดปีโตทองท้ากันหูนักคิดีลายมีนี่ทองท้ากันเจ้าลันนักคิเชียวขัดเดียดวกเชียวขัดเดียชินลุงเชียวขัดเดียยาซาสลาวอดีลักเต็นฟุนตมนุนนักชุมากันกะลาวจู่ตูตันเตมินุงซีนิงกองเตฮีกันในรัวง่ายดิ่งมีสิอปลีนักจุปุ่มปักสิลวันนุนนักจู่กันชิมจังกับชิมตีไหลแล้วอัตลางปีอินนุนนักที่มีนี่ชุงเลยซีนิงตักปุ่มลุงทรวกเชียนลุงทราวซีนิงคาหัวตักปุ่มที่นักล้นอินทราวเลยดีมุนอังไงนักลังเตอร์เบียขี้นักเลนุนเซียดูชิมนักชมเสฟอนอภิยังทาร์ตุกกองนาเตนใจรวงอาดาอาเซียเชียตุกสกลไม่กันต้องมีสิจูกันตั้งง่ายมีสิเบียกอินาจุนอัฐราวตุกิโดดนักกงอัฐราวตุกนาเต็นอินชุงอาโดดนักไงทีเราจูมินุงกันนุนนักชุงอาครีทองทานี่อากันเจียมีอาเชวบางลงอันกันเจียตระจาเสอปทุมนักจูทาราวที่มีปัจเจียนนี่อากันเซอร์ชิมชิมากันมินุงสีนักอาเห็นทาราวอากันเปกจูจ้าทาราวอังไงมีกันสีที่กจูกันไทยลังมังมีข้าสีกชิมที่ไหลแล้วอดองนักเตียนุนทาร์ชุงอามาดูนิงอินเลดิเรียมนิงอินนุนนักเอฟิซาครีฟบูชุงอันดักตันเวมิจูเจรวงอาดับยักหามาคันอาลานเลียวบรรทุกอินนากระโดทีละเวอตีเตียชนจันตัมปียกันมาลุงดูเลกันมาดิเรียมนักเลกันมาลุงโทนักเตียงลงอินปัจเจียนกันบันตนลังมังสิปัจเจียนนี่มินุงอโกลลังมังมีซีนิงแลมินุงนี่ปัจเจียนกันโกลลังมังมีซีนิงกับขัดลองเฮดีร์ปีอ่างเราจีนักเสเจรวงปัจเจียนนี่อากันโดตุกจ้าอามานี่อทอกอันนุนอากันชอมจู่จ้าเมนุงนุนแลปัจเจียนซีนิงอาฟอนติกาจู่ปัจเจียนฟ้าครีเราเจ้าห้อยเชียงทาราวนี่ช่วยมีนุนเตียกันติมีเสไทยจิงเลยกันเปกชาเตลัยกันดีลักจ่าบอยปานยัทชวนกันเปกจากเขาเสอันนี้ลมตุกเชิงชันปัจจัยนี้ลำอาการช่วยในขัดนัก Bible Conference ตามทิ้งเต็นกันลิมเขากันโจนเปียกตูกันเสียเตปันฮีจงบอยปานิมังชินฮาเซโลลาอาการสักเปียกตูกันฟ้าเล่กันหนาวแลมปันนี้จงจงอาบอยปานิชวนนักเปชินกงฮาเซติขาลุงลมนักวันชิมกันดูมีอาศัยไทยจิงจงจันเคลเตอินกันดอกผักเจียวหนักไหลกันในสมนะไทยจิง devotion akanช่วยตูดิงเฮพาสตอร์ฟิดีทรงยังเล่นโอลิมปักจิตชาดินรักสเตลัยนาซีปะกัวผักโคเจียวกันในส่วนเต็นฮาไลไทยจิงเฮคริฟาบุเนชุนโจอัทูสเปเชียลินอันกันติมตัวเปียกมีอุเมจะสัตว์หัวอาศัยจนจันไหลอัตุบันตุกโจนหนักอดีอาหินมันค่าเตียจันเรียชมหนักจงเตลัยตีข้าทองทากันในทันมีท่าสิกันในรวมทุกเชิงชั้นไทยจิงโปรแกรมไต่ตูดิงเฮกันมาจุงชงเงินกันเห็นซีเซคทรีเสียมาเสียงและกันเอ็นเซคทรีในไทยจิงค่ากันถวยเวทีไลอีกกันดกหนักกันดีละกันเดียลเตนฮาไลอีถ้าชั่วทางทัดหนักละกันสลายอีเรเวนเจลโนลMABC กันป่าถ้าชั่วเปกหนักอินในเห็นกันโจนหนักกันดอกดองเทลเตนฮาไลกันดีลักมันคัดเตียเดียลหาเซโทษกันเป็นตัวอาฟาซิสุเมตาบานังไกเลบานี้ชุนิกาเตอามาเป็นเทียนเบียงไงเขาดึงอินจานทาจานส่งแลกันเปดูกันเป็นเทียนมินทางทาโกเซ
นี่จานสงอาสุงลอยเต็มไปเทียนเบียกันจวนเปียกตูกันเสียเตไปเทียนฟ้าไม่นงเป็นหิจงอาเสะสุงลอยเต็นชุนิคลาเตไปเทียนเบียอัฐายไงตูกันอิจุมตูเวียลเตกันดีหลักจงอาเสะนี่จานสงไอ้บรรทุกเห็นกันจารีอัฐายอชวงขิงตูอิมานูเอคริฟาบุอันดีหลักจงอาเสะอามันจงจานมีกันปาไปเทียนเนี่ยกันโดดนักกันบ่อยไปยิสุครีวิลไงสร้างฝานักเลยเที่ยงคราวลุงได้นั่งนักอมพีนักเลยลำเพลนักจะอดูจงใจเตียงดงที่ลนหุ่นชามจิงเกาเส